ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสะธัมมสารถีสัทธาเตวะมนุษสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคระมุตตมังมาแล้วเนอเสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงบ้านพ่อหลวงมาถึงเฮือนมาถึงในเรือนมาถึงมุ้งถึงสุดมาถึงครัวไฟมาถึงห้องน้ำ
มาถึงให้ถึงสวนมาถึงในรถในลามาถึงในกาดในลีมาถึงกุฏิตีตั้นผู้ฟังทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังรายการธรรมะเพื่อประชาชนมาแล้วท่านทั้งหลายที่จะอัดเทปไว้ก็อัดไว้เนอะวันนี้จะได้นำเอาของคว่ำมาไงท่านทั้งหลายได้พอได้ฟังเพื่อประดับสติปัญญาบารมีที่ได้สร้างสรรค์ไว้ในอดีตมาเมินแล้วกำลังจะทำต่อไปในเวลานี้เพื่อชีวิตของเราเที่ยงตรงเที่ยงธรรมบ่หักเหไปในทางที่ผิดจะได้นำเอาเรื่องคนเหมือนกับดอกบัวสีเหลากับเฮือนสามน้ำสี่มาบรรยายให้ท่านทั้งหลายฟังเพราะเมื่อตะวานี้มีคนโทรศัพท์เพิ่นบอกให้ตุลุงว่าขอให้อธิบายเรื่องเฮือนสามน้ำสี่นี่ชัดเจนแถมน้อยตะวานี้เวลามันน้อยตั้งใจฟังดีๆเนอะจะได้นำเอาเรื่องคนเปรียบเหมือนกับดอกบัวมาเล่าให้ฟังต่อไปพยายามฟังทีๆหน่อยอย่าไปฟังเหมือนกับเราฟังเพลงในก็ฟังแล้วถึงชั่วโมงแล้วก่อนเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วตามในพุทธประวัติกล่าวไว้ว่านึกถึงธรรมะที่ได้กระทำป้อมเปงมาในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้สมบุกสมบันทุกข์ยากลำบากทำที่ได้หูมานี้ยากแก่คนธรรมดาสามัญเจือหมู่เฮานี้จะปฏิบัติได้พระองค์จึงจะปฏิบัติให้ไผจะสั่งสอนให้ไผแล้วเพราะว่ากลัวคนจะปฏิบัติบ่ได้เวลานั้นท้าวสหัมบดีพรหมได้มาอาราธนาพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ที่คล้องค้างอยู่ในอกขวัฏสงสารนี้คนที่พญาหม้อก็มีคนพญาปหายปดีก็มีคนพญาปึกก็มีคนที่จมอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างบันนึกถึงศาสนาก็มีเปรียบเหมือนดอกบัวสีเหลาดอกบัวเหล่านึ่งต้นน้ำมาแล้วยังบ่บานเตื้อรอท่าแสงตะวันแสงพระอาทิตย์ส่องเมื่อใดดอกบัวดอกนั้นจะบานทันทีเหมือนกับคนที่มีกิเลสเบาบางแล้วแต่ว่าเสาะหาที่มันบ่ถูกต้องเหมือนกับขะแจมีลูกเป็นปุ๊กแต่ว่าเอาซุกเข้าไปบิดเข้าไปมันยังบ่ออกพอได้ลูกของมันแท้ๆเบอร์ของมันแท้ๆมันจะไขได้ทันทีเหมือนกับคนเฮาที่มีสติปัญญาแก่กล้าพอได้ฟังธรรมที่มันถูกต้องก็จะรู้ทันทีเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะเพิ่นว่าอุคติตัญญูพอรู้ยกหัวข้อขึ้นแสดงพระองค์ก็รู้แล้วและเหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาอยู่กับวัดกวาบางองค์บ่ได้สั่งได้สอนอย่างพอหันปฏิปทาน้อยเดียวก็เอาไปทำได้แล้วอันนี้เรียกว่าอุคติตัญญูรู้ธรรมยกหัวข้อขึ้นแสดงเหมือนกับดอกบัวที่ขึ้นพ้นน้ำแล้ว
ได้รับแสงสว่างจากพระอาทิตย์ก็จะบานทันที อันนี้เรียกว่าดอกบัวครั้งแรกใบแรกเหล่าแรกบ่ต้องสั่งสอนตัวใดก็หูเรื่องอย่างที่สองเหมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำยังบ่โป้นน้ำเตื้อพอโป้นน้ำมาตะวันส่องก็จะบานทันทีอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าวิปัสจิตัญญูครั้งแรกบ่หูเรื่องครั้งที่สองเจนจะหูเรื่องเหมือนกับดอกบัวเหมือนกับมันสมองของคนครั้งแรกยังงงอยู่ครั้งที่สองบ่งงแล้วหูทันทีละเหมือนกับบัพปะพัทธิยมหานามะอัสสชิในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในโลกนี้ก็ยังมีอยู่คนชนิดนั้นพอได้รับคำแนะนำสองเตื้อก็หูแล้วได้อ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ฝรั่งเสาะหาคนที่มีมันสมองเกี่ยวกับที่ไปเหยียบโลกผิวพระจันทร์เสาะหาแต่เนอมาได้คนไทยนี่มีด็อกเตอร์คนไทยนี่สามารถทำสำเร็จได้คือเอายานน้อยๆลงเข้าสู่ผิวพระจันทร์มันบ่ฮักมันบ่กูดมันบ่เอ็นบ่เอียงครั้งแรกบ่สำเร็จครั้งที่สองก็สำเร็จอันนี้คือคนเฮาเป็นอย่างนี้อุคติตัญญูวิปัสจิตัญญูอันนี้อุปมาเหมือนบุคคลที่สองบุคคลที่สามเหมือนดอกบัวอยู่กลางน้ำวันนี้ยังบ่บานเตื้อวันพุกยังบ่บานเตื้อวันเฮมันจะโป้นน้ำมาก็ได้รับแสงพระอาทิตย์ก็จะบานอันนี้เรียกว่านัยยะพอแนะนำได้บ่รู้เรื่องก็เข้าใจเหมือนดอกบัวที่อยู่กลางน้ำอันที่สามเรียกว่าปะทะปรมะเหมือนกับดอกบัวที่จมอยู่ในขี้เปอะเป็นรูปดอกบัวออกมาแล้วแต่ยังบ่โป้นขี้เปอะเตื้ออันนี้เปิ้นบอกว่าเหมือนกับคนเปิ้นว่าจะฟังหูบ่ฟังหูเหมือนดอกบัวอยู่เปอะเหมือนดอกบัวจำพวกนี้อาจบานก็ได้บานก็ได้เพราะว่าจะเป็นอาหารของสัตว์น้ำเหมือนกับคนต่างๆในโลกนี้ที่เฮาจะให้มันเหมือนใจเฮาลูกของเฮาผู้เหมือนใจเฮาบางทีก็อาจจะมีอนาคตสดใสบางทีมีอนาคตบ่สดใสสักคำบ่ฟังกำป้อบ่ฟังกำแม่บ่ฟังกำโปอุ้ยแม่อุ้ยหูหนาตาเหมือนไปฟังกำเปื้อนกำฝูงบุญถือว่าเปื้อนฝูงนี่เป็นคนดีมิเศษแนะนำไปในทางที่บดีแอวเมื่อคืนกินเหล้าเมายาซื้อรถเครื่องฮือก็เอาไปหายขายเอาไปหายมีสปะสเปดทำให้พ่อแม่เครียดเกิดนักจะฆ่าก็เสียดายจะขายก็มีไปซื้ออันนี้เรียกว่าปัทถปรมะเหมือนกับดอกบัวสุดท้ายบานก็ได้บ่บานก็ได้อันนี้อุปมาเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยตัดสินใจรับนิมนต์เทศนาธรรมพ่อออกแม่ออกที่มีลูกเหมือนกับคนสุดท้ายนี้ขอเงือปากันปงตกเนี่ยก่อนอย่าไปกึดมานักอย่าไปยูคกขึ้นดอยขึ้นได้น้อยเดียวลงอย่าเป็นวาสองวาอย่าไปเครียดกับมันเนี่ยการไปติ๊กบอกแล้วแล้วมันบอกฟังมันไปฟังเปื้อนฝูงมันพุ่นบอกว่าลูกไผ่หลานไผ่ขอให้กึดเอาอย่างดอกบัวนี่เนอะจะไปเลื่อเหมือนเปิ้นเหมือนต้านมันบ่ได้แล้วปูนพออายุมันนักขึ้นมา21 22 24 25มันจะหูคนเดียวมันถ้ามันยังบ่หูเตื้อก็ยกว่าเป็นดอกบัวเนี่ย
สตางค์ก็เสี่ยงยังบ่พอทำมือเขาเกียดตัวแถมเสียอย่างเดียวพอละอย่างอื่นบ่มันเสียอนาคตเป็นเรื่องของมันเฮาไปจะอยู่กับมันกุ้มเท่าเต่าตายอันนี้เปรียบเหมือนคนเหมือนดอกบัวสีเหล่าอันที่ว่าเฮือนสามน้ำสี่นั้นก็คือว่าในสมัยโบราณลูกของเราเป็นไม่ยิงจะไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวพ่อแม่เพิ่นสั่งสอนเฮียก่อนสอนเฮียก่อนสั่งเฮียก่อนบ่เหมือนบ่เดียวบ่มีไผสั่งใส่สอนลูกเต้าเหียเลยใครได้ก็เอากันแล้วปะกันร้านอาหารร้านคาราโอเกะเอามาอยู่บ้านเหียแล้วเป็นเจ้าเฮาจะว่าหรือไผเพราะสังคมมันเหลวแหลกมาเยอะคนเฮานิยมวัตถุบ่นิยมศีลบ่นิยมทาน แล้วคนที่จะเอาแม่ยิงจำพวกนี้มาทำพันธุ์เอามาเพาะเอาลูกเอาเต้าแถมลูกเต้าก็จะเป็นเยอะอย่างแม่มันเนี่ยกินเหล้าเหลือปดใจก่อนตัณหาราคะมีหันหมดอันว่าเฮือนสามนั้นเป็นว่า1เฮือนอยู่2เฮือนต่อไฟ3เรือนผมอันนี้เปิ้นบอกให้ลูกเปิ้นไหวน้อยลาเฮ้ยถ้าไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวจะไปละเฮือน3น้ำ4เนอะเฮือนอยู่นั้นเฮือนที่เฮาอาศัยตึงวันเฮ้มันกวาดมันเพ้วอย่าไปเฮ้มันสกปรกโสมมตังบนก็มีก้าใส่ไงกำปุ้งตังลุ่มเหี้ยเบอผ้าประจายหุผ้าไม่เยงหุเอารวมกันนั่นแล้วไผ่ห้องไผ่เป็นห้องไผ่บ่ฮู้สุนสารอุ่นอ่านกันเป็นคนมักง่ายกระจกตี้ส่องถึงวันกระจกหน้าต่างบัดเจ็ดบัดหูอย่างสักอย่างอยู่ไปกินไปตึงวันเพื่อนตึงมีวันปิดวันเสาร์วันอาทิตย์เอาเวลาไปแอวเลอะเหลืองปลาลูกปลาเต้าไปตำปุ้นห้านสรรพสินค้าพุ่นที่ห้านใหญ่ๆปุ้นจำมือละอ่อนจ่ายสตางค์จ่ายเงินเลือกเอาของซึ่งมันบ่เหมาะสมละอ่อนจะย่ามหมู่นี้ได้ระวังจวนลูกจวนเต้าเพี้ยวพัดห่อเฮือนเดือนดาวไว้ดีๆอันใดไว้สูงอันใดไว้ต่ำอันนี้เปิ้นว่าเฮือนอยู่ที่อาศัยสลีที่นอนเอาไปตากผ้าปูที่นอนเอาไปซักเสื้อหมอนนุนเป็น6 วัน7 วันบ่ซักเหม็นกลิ่นน้ำลายอยู่หันตึงบ่เพี้ยวบ่พัดผ้าลบผ้าสลีผ้าปูที่นอนอันนี้เงินอยู่จะต้องสะอาดต้องเป็นเวลาเลยมันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นของคนนี่มันเหลือกินอย่างก่อนถ้าเฮาบ่พัดบ่ถูอันนี้คนเฒ่าเพิ่นจะสอนลูกไม่ยิงที่ไปอยู่กับพ่อจายเฮือนอยู่สะอาดเฮากำลังหาอยู่บ่มีคนใจเถื่อแล้วพยายามอย่าไปเอาแรงงานต่างด้าวมาอยู่กับบ้านกับจองไว้ใจบ่ได้โคตรขกุลมันอยู่บ้านไหนเมืองไหนบ่ฮู้ถ้าเอามาใจอย่างอื่นแป้งข้าวต้มขนมแป้งสินค้าต่างๆนี่พอจะอู้ได้เอาเข้าไปในห่อในเฮือนยุ่งแล้วดังสื่อพิมพ์ลงเอามาอยู่10 กว่าวันไว้อกไว้ใจมันเพชรพลอยสายสร้อยสายคออยู่ที่ไหนหูหมดกองเจ้านายออกบ้านไปลักของเปิ้นไปอย่างหมดไป
อยู่ที่ไหนบ่ฮู้หมู่นี้จะไปไว้ใจทางจะไปวางใจคนจะโจรใจเองแรงงานต่างด้าวนี่สำคัญมากปากหวานก้นส้มอย่าไปเอามาใจถ้าจะใจก็ใจหมู่ที่มันมีหลักมีฐานขนาดหมู่แรงงานเปิ้นส่งขึ้นมาแล้วยังเอาอยู่ที่เมืองฝางเป็นตัวเจ้าแต่มาอยู่กับครูบาเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นคนไตใหญ่เหมือนกันครูบาก็เผลอบางทีเปิ้นเอาอย่างมาตานเอาของมาตานบ่แบ่งให้มันได้สตางค์มาก็นับให้มันหันเมื่อค่ำมาเอามีดปาดครูบาปาดคอเมื่อเจ้ามาเลือดห้ามสตางค์ครูบาหายแสบหมดตุต่างด้าวที่มาอยู่โดยก็หายแสบอย่าไว้ใจหนตางละอ่อนลูกเมืองเป้ามาขายครัวฝนตกเมื่อคืนก็ยังบูมมาอยู่หัวปุ๊ดตกลงมาตึงรถตึงคนตายตึงผัวตึงเมียไว้ใจหนตางลงไปนึกว่าบ่เป็นอย่างคอสะพานมันปุดลอยจมตึงผัวตึงเมียเกยหิเกยหางหน้าที่จะตายเสี่ยงเขตเสี่ยงกรรมมาตายสักคำอันนี้เรียกว่าเฮือนอยู่สองเฮือนเต่าไฟถ้วยจ้อนกินถ้วยใดเฮือล้างถ้วยนั้นอย่าเอาไปแจ้ไว้มันเกิดเชื้อโรค2 วัน 3 วันก็แจ้อยู่ฮะนะพอต้องการถ้วยมาฝั่งล้างฝั่งเจ็ดมันกำลังใหม่ๆอยู่เชื้อโรคยังมาตายเด้อคนโบราณเปิ้นสอนลูกสอนเต้าว่าจานเป็นถ้วยเป็นจ้อนเฮือรีบล้างเนี่ยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าฟังว่าสมัยตะก่อนบ่มีผงซักผ้าบ่มีน้ำยาล้างถ้วยล้างจ้อนเปิ้นเอาน้ำอุ่นนี่น้ำฮ้อนนี่ล้างถ้วยล้างจ้อนมันฆ่าเชื้อโรคล้างน้ำบาดาลก่อนเอาเปลือกบวบเขาถูถ้วยเสร็จแล้วก็เอารวมกันต้มน้ำเดือดบุกเอาเข้าหดถ้วยแล้วเอาตากอันนี้เรียกว่าเฮือนเต่าไฟหลัวก็เก็บมาไว้เมื่อยามค่ำบ่ต้องไปลุโบะหลัวเมื่อเจ้าคำเต่าไฟต้มบัดนี้โบะหลัวคำเต่าไฟมันคืดโบราณเป็นว่าเฮามาพอนี่มันคืดแต่โบะหลัวคำแน่แม่เต่าไฟแต่ก่อนนี้บ่ใจมีเต่าอังโลบ่ใจมีเต่าไฟฟ้าเจือบเดียวให้เข้ามันแน่นลงมานานขึ้นเพิ่นสอนกันไว้จะอีเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยจักแค่จักเกี้ยไว้เมื่อเจ้าเมื่อยามค่ำวันพุกมาจะได้ใจมันสะดวกสบายแต่ก่อนไปยังมุ่นไฟไว้แถมก่อนมาเจ้ามาเป่าแล้วก็มันลุกขึ้นมาเอาเกี้ยก็ยัดกันเดียวได้ไฟละอันนี้เรียกว่าเฮือนเต่าไฟคกกาเขียงกาใจมันแล้วล้างให้มันสะอาดอย่าไปเอาขำไว้หั่นขูดเอามีดเขาขูดหน้าเขียงล้างเป็นสะอาดเรียบร้อยอันนี้เป็นกรรมโบราณเปิ้นสั่งเปิ้นสอนไว้เนอะบาดใจตุลุงนำมาว่าหือไผกระทบกระเทือนไผถ้ามันเป็นเจ้าอี้ก็หือปรับนิสัยตัวเก่าแฮะหือทำให้มันสะอาดสะอ้านน่ากินน่าใจมีตัวเจ้าตนหนึ่งเนี่ยตำมาฟังว่าไปซื้อกินอย่างก็ได้เอามือยุ่มหอมป้อมใบหอมเขาใส่มะรุนแล้วก็คันตั้งลุ่มเอามือเก่าขยันตั้งลุ่มมีก็หอมป้อมใบหอมไป
ปิ้นเล่าให้ฟังว่าตั้งวันนั้นมาบ่ไปซื้อกินทำซ้ำเพราะมันแห้ลำไปมือเพิกเดียวมือข้างเดียวเอายุ่มหอมป้อมไม่หอมก็ยุ่มเอาเก่าตั้งลุ่มก็เก่าตั้งลุ่มมีกระหอมป้อมไม่หอมมันแห้ลำไปเกยหันเกยหูอันนี้หันแตะเวลาจะล้างคกเปียเอาเตียวโมนึงมาล้างคกล้างก็เอาเทคำฮะนะคำแม่ต่อไฟฮะนะโอ้ฮะใบฮะบอดล้างคกก็จะไปล้างกาดตังในมันล้างตังนอกมันแถมเอาฟองน้ำเข้าถูให้มันสะอาดสะอ้านแกนคกก็ล้างตึงแกนล้างตึงที่เฮากำมันบ่มื่นเจริญจะเกิดนะมันจับมือดีต่ำก็ง่ายอันนี้เปิ้นบะเก่าบะแก่เปิ้นว่าไว้อันนี้ห้องว่าเฮือนสามเฮือนอยู่กับเฮือนเต่าไฟบ่ได้มากระทบกระเทือนจิตใจไผมันสอนกันแบบรากหญ้าบัดเดียวทำซ้ำหายมันมีเชื้อโรคมีมลภาวะพยายามพิจารณาพอกอยดีๆบ่ได้มากระทบกระเทือนจิตใจไผพ่อแม่เป็นจะสอนลูกเป็นจะยะหม้อเข้าเตาไฟน้ำโมนึ่งก็มันเปลี่ยนอย่าไปเอาแท่งบ่อยกำก็แท่งน้ำโมนึ่งขี้คานเปลี่ยนขี้คานล้างมันบ่สะอาดสะอ้านล้างโมนึ่งก็ล้างตึงปากมันเพะหมดนี่หมายถึงหม้อน้ำหม้อนึ่งดินเตียวหม้อนึ่งก็ซักมันอย่าพ่องจะไปฮื้อมันดำบริกขกิกตะกอนนี่เปิ้นเอาผ้ามหาบดีเนี่ยมาแป่งเตียวหม้อนึ่งให้เข้านี่ก็ล้างตึงนอกล้างตึงในที่เกยไปหั่นนั้นจะเป็นหม้ออลูมิเนียมกว่าจ้างล้างก็ตังในหม้อนึ่งให้เข้าตังนอกมาล้างปล่อยมันดำขลึงตึงอยู่หั่นบัดเดียวนี่เปิ้นอนามัยกันล้างตึงนอกล้างตึงในล้างหม้ออลูมิเนียมก็ล้างตึงนอกตึงในบอกว่าหม้อนึ่งให้เข้าบัดเดียวนี้หลัวบ่ใครใจกันแล้วไปใจทานใจไฟฟ้าอันนี้ห้องว่าเฮือนอยู่แล้วก็เฮือนไฟก็เฮือนเต่าไฟนั่นเองขี้เต้าหน้าเต่าไฟมันเอาไปขว้างถ้าบอย่างอันแมวจังไปขี้เขาใส่เมนกับออกกับเฮือนขี้เต้านั้นเป็นด่างอันหนึ่งเอาขว้างต่ำเกาไม้เป็นปุ๋ยของไม้จัดดีเอาไปขว้างต่ำนั้นในสมัยตะกอนนั้นเปิ้นเคาะเอามาแจ้น้ำเป็นน้ำด่างเอามาสระผมเอามาล้างหัวตัวแถมเอาน้ำด่างขี้เต้าโอ้ได้ประโยชน์บ่ได้เอาขว้างบ่ได้เอาน้ำด่างขี้เต้ามาใส่ล้างหัวแล้วก็เอาลงแจ้น้ำไว้เงินเอาน้ำที่สะอาดเอามาดำหัวสระผมกินเหม็นกินคาวในผมมันจะหายกินส้มบูดมันจะหายอันนี้เรียกว่าเฮือนอยู่กับเฮือนไฟกับเฮือนผมบนหัวเนี่ยมันสะมันเก้ามันดำหัวบ่อยๆผมนี่มันมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลายิ่งเอาน้ำมูกน้ำมันอย่างเข้าใส่มันหอมเหมือนใหม่ๆเหมือนเข้าเหม็นลองสังเกตพอคนที่ตัดผมในสมัยตะกอนนี้เปิ้นบ่ใจตัดผมรับจ้างอย่างมาเดียวมีร้านบาร์เบอร์อย่างมาเดียวไผมีมีดยับกับหวีเอาไปจูคนตัดผมรับจ้างนี่ลองสังเกตพอตาบ่ค่อยดี
พอเท่าแก่มาสัก50-60ตามัวเพแล้ว เพราะว่ากฎของผมในหัวคนเนี่ยมันบ่เหมือนกันเหม็นส้มเหม็นบูดก็มีเหม็นข้าวจะใดก็มีมันไปกระทบกับแก่นตาทำให้ตามัวถ้าบ่เจื้อลองสังเกตเพราะหมอที่ตัดผมบ่อยๆนะตัดผมรับจ้างยังบ่แก่ต่อใดหมอก50ปลายเข้า60ก็ตามัวละเพราะกฎของผมแต่ละคนมันเหมือนกันเข้าแก่นตาบ่ใจว่าผมเข้าตากฎของผมนั่นนะเปิ้นจึงสั่งจึงสอนลูกกงเปิ้นว่าเฮือนผมเนี่ยฮื้อสะอาดจะไปให้มันมีกลิ่นเหม็นมันสกปรกเมื่อมันเหม็นแล้วปอดจายจังเบื่อเหม็นส้มเหม็นบูดผมไม่ยิงอันนี้เปิ้นสอนให้ลูกของเปิ้นว่าฮื้อมีเฮือน3เนื้อลูกเน้อคือเฮือนอยู่เฮือนไฟเฮือนผมอันนี้เปิ้นจะสอนลูกเปิ้นจะเมื่อตะวาตุลุงพอจะจบแล้วมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าฮือตุลุงเล่าเฮือน3น้ำ4ให้ฟังว่าไปเวลามันเกินไปเห็นแล้วเกิน6 โมงเกินไปเห็นแล้ววันพูกจะเอาน้ำ4มาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายแถมกับมนุษย์มนุษย์โสมนุษย์นิเตโวมนุษย์ติรฉาโนมนุษย์เปโตวันพูกจะมาเล่าให้ฟังแถมกรรมวันนี้เวลามันน้อยขอประชาสัมพันธ์มายังญาติโยมทั้งหลายเนอะครูบาเจ้าพรชัยเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดพระบาทสีห้อยแม่ริมป้อเปิ้นถึงแก่กรรมเวลานี้ตั้งศพบำเพ็ญอยู่ที่วัดปะเหวสันกำแพงไผ่หูจักเปิ้นเคยไปไหว้ไปสาเปิ้นก็ขอเจอเนอะตะวานิตุลุงไปหอมเปิ้นไปทำบุญกับเปิ้นคนหลายไปเนอะแล้วก็วันเสาร์เปิ้นจะทำบุญนิมนต์ทุเจ้าเต้าอายุของเปิ้น67กับ60อย่างหูเปิ้นจะนิมนต์เจ้าคุณในจังหวัดเชียงใหม่เอาไปหมดแล้วพระครูแต่บางที่บางต่างเปิ้นนิมนต์ไว้หมดวันเสาร์หน้านี่เปิ้นจะทำบุญแล้วจะยกศพไปบำเพ็ญที่ปุ้นวัดพระบาทสีห้อยปุ้นวันเสาร์ขอประกาศให้ท่านทั้งหลายฟังเนอะ2ที่วัดวังทานสถานที่ปฏิบัติธรรมของนานาชาติพ่อสมบุญแม่บัวชมกันทปาเปิ้นสละตี้แล้วยังมาปองหาเงินหาทองช่วยกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมที่พักแต่ละปีแต่ละเดือนนั้นฝรั่งมันมาปฏิบัติธรรมปากันยินดียินบานที่มีสถานปฏิบัติธรรมแม้จะต่างชาติต่างศาสนาเปิ้นมาหันพุทธศาสนานี่เป็นความจริงพอได้นั่งสมาธิแล้วมีใจมีความสุขบางคนก็บริจาคช่วยสร้างหั่นสร้างนี่ตัวแถมที่เป็นลูกเศรษฐีแล้ววัดแสนฝางเปิ้นจัดตาลน้ำเพิงน้ำอ้อยเดือน12เปงนี่เนอะไปไข่ตาลน้ำเพิงน้ำอ้อยไปที่วัดแสนฝางตำบลจังม่อยอำเภอเมืองวัดพระนอนขอนม่วงเปิ้นจะดาสลากวันที่6วันที่7เปิ้นจะกินกล้วยสลากวัดพระธาตุดอยสุเทพขอประกาศให้พี่น้องที่อยู่ไกลๆปากันมาทำบุญสลากโดยวัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์ให้ลูกศิษย์มาโทรมาบอกว่าขอให้ตุลุงประกาศเพราะว่าเสียงที่ตุลุงออกนี่มันไปหลายบ้านหลายเมืองวิทยุก็ขายดิบขายดีฟังรายการที่ตุลุงออกขอยินดียินบานกับเจ้าพี่ตาน้องทั้งหลายเนอะ
วัดพระนอนวัดดอยสุเทพแล้วก็วัดยางปวงไผ่มีตองเหลืองตองแดงเอาไปหอมเปิ้นเปิ้นจะล่อหัวพระพุทธรูปเพราะว่าพระพุทธรูปวัดยางปวงวัดกาดก้อมประตูหายาหัวพระพุทธรูปเปิ้นเอาไปไว้พิพิธภัณฑ์แล้วคุณประกรณ์บูรณะประกรณ์พร้อมกับมูลนิธิพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเปิ้นจะแปลงหัวเข้าใส่พระพุทธรูปวัดยางปวงวัดกาดก้อมไผ่มีตองเหลืองตองแดงไอ้หยังเอาไปหอมกันเปิ้นจะรอเดือนนี้เพิ่งก่อนถ้าไปวัดยางปวงบ่ได้คือเอามาที่วัดตุลุงเพะวัดโสพนารามไผ่เอามาหอมจะจดชื่อไว้และประกาศวิทยุแล้วจะได้เอาไปหอมเปิ้นวัดยางปวงก็ได้วัดอินทขินก็ได้วัดเจ็ดลินก็ได้วัดเจดีย์ป่องก็ได้เอาไปหอมเปิ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ได้แล้ววัดเหล่านี้จะได้เอาไปรวมคือวัดยางปวงขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้ฮู้แล้วก็นอกจากนั้นวัดโสพนารามที่ตุลุงอยู่ปีนี้มีพระมีเนนสอบได้บาลีได้มหาปรริญญาได้นักธรรมตรีโทเอกแล้วก็ได้อภิธรรมถึงเจ้าบ้านถึงทุเจ้าจะฉลองวันที่16เดือนเนี้ยเดือนตุลาบุก่อนเดือนกันยาเนี่ยวันพุธวันหือเนี่ยไผใครมีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพฮื้อรางวัลกับพระกำเนินก็ขอเจอกี่บาทก็ได้ที่กรรมการเฮาได้ประชุมกันว่าตั้งแต่500ขึ้นไปพอออกไม่ออกไผมีต่อใดจะมาหอมก็ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหอมฮื้อรางวัลแก่นักศึกษาเฮียนธรรมะธรรมโมเพื่อฝากฝังไว้กับจิตกับใจบ่มีไข้ไผ่ไข้เหลียวแลเรื่องนี้เราอ่อนเฮียนธรรมะธรรมโมตู้ลุงหันว่ามันสำคัญมากโลกนี้ถ้าเอาบ่สร้างคนแล้วไปสร้างก้าวัสดุแล้วดีปั่นใดมันก็หาความหมายอันดีๆบ่ได้ลูกไผ่ยังบ่ลูกลูกเหีย6 โมงป่ายแล้วเกือบ7 โมงแล้วจะต้องไปเงียเวียกเงียการอยู่จะต้องไปเงียเวียกเงียการอยู่พอออกตีโทรมาหาตู้ลุงว่าขออธิบายเฮือน3 น้ำ 4เวลามันน้อยไปยังแถมน้ำ 4อย่างจะได้อธิบายวันพุธวันนี้ไผ่ยังบ่ลุกเห็นขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายทราบวัดวังทานวันที่20 กันยาเปิ้นจัดตานอาคารต่างๆปฏิบัติธรรมไผอยู่ใกล้ๆก็ขอเชิญไปร่วมวัดแสนฝางตาน้ำเพิ่งตาน้ำอ้อยฮัลโหลเอาก้อยโทรมาทำไมเปิ้นติดฟังเปิ้นบอกตุลุงว่าถ้ามันโออามันดังวูว่าตุลุงขันใจปิดละก่อนเพราะว่ามันรำคาญเปิ้นอะโหลไม่สาตามปัญหาครับมักคะคนเจ้าลบหลู่ผู้ที่มีบุญคุณกับตนจะใช้ธรรมะไปอย่างแก้ครับกับคนที่อิจฉาริษยาหันต้นได้ดีบ่ได้ต้องขอให้ต้นใช้ธรรมะไปอย่างแก้กับไว้กาครับไผ่ตอบได้ตอบมาเห็นข้อแรกนี่บ่ได้ยินทีข้อที่2ได้ยินทีไผ่ตอบได้ตอบมาว่าความอิจฉาริษยาคนอื่นใจทำอะไรอย่างมาแก้ท
ลโหล ฮัลโหลเจ้าตุ้ลุง อันจะถามตุ้ลุงว่าเจ้าตุ้ว่าแสนฟางอะค่ะตุ้วันจะตานน้ำพึ่งน้ำอ้อยอะค่ะไปตานก่อนในกอกได้กะเอาไปปอกไปหอมเพิ่นได้เนาะน้ำพึ่งไปพูดเปิ้ลนี้เลยกะเจ้าเอาไปถวายเนาะเพิ่นจะตานได้200 ปีมาแล้วเจ้าเอาน้ำพึ่งพูดเปิ้ลนี่เลยกะได้ไหมค่ะเอาไปถวายเพิ่นได้เนอะได้นะคะไปที่วัดแสนฝางเนอะวันที่7เจ้าไปก่อนเนาะเอาไปก่อนก็ได้บอกว่าอย่างทีนี้นะเจ้ามันอดมาได้นะจังเจ้าเสลห้องนะก็เดียวอย่าลำคาญอันรีวิทยุเหก่อนเนอะเปิ้นเดือดเฮตุลุงว่าโออารีวิทยุเหก่อนเนอะฮัลโหลสวัสดีครับครับฮะตัวครับได้ยินแล้วรักษาตัวลุงแม่ขอตัวลุงรักษาสุขภาพนะครับอันนี้บรรทาครับผมบรรทาบุ้งกะครับบรรทาครับท่านองค์ครับตัวลุงครับผมขอตอบคำถามนะครับว่าสิ่งที่แก้ที่จ่านี่ก็คือว่ามีลูกที่ตาจิตครับเพื่อแสดงความพอดีตอบรับเป็นได้ดีครับน้องครับเจริญพรเนี่ยเจริญพรถูกต้องแล้วต้องพลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีบ่ยินดีก็อุเบกขาเหียวางเฉยเหียบ่ดีใจบ่เสียใจเหียแต่มันก็หมดแล้วไปขอยเปิ้นนี่ยังฮัลโหลครับผมความอิจฉาที่สัจจานะครับต้องความเมตตาก็จะต้องแก้โดยเมตตาเนาะครับถ้าเรามีความเมตตามีความอินดูสงสารเขาก็จะตาที่สัจจาครับถูกต้องเนอะผมไม่หันทั้ง4นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใจธรรมอันเนี้ยเขาจะบอกขอยเปิ้นอุเบกขาเนี่ยดีมากที่สุดวางเฉยนะได้ก็เปิดเป็นได้เปิดเตอะบางคนถึงว่าออกมาเพี้ยเนี่ยพอดูไม่ใช่อิจฉานะเห็นไหมบ่อิจฉาแล้วจะว่าเขาเปิ้นนี่ยังมุทิตาพลอยยินดีเปิ้นเหียบุญเปิ้นนักเปิ้นได้ตานก๋วยเหียถ้าขอตานตยสักก๋วยชิเปียยินดียินบานกับเปิ้นบุญของเปิ้นได้สะสมมาเปิ้นไปวัดกุศิลเฮาบ่ไปสักเตื้อเปิ้นได้ก็บุญของเปิ้นบ่บุญชาตินี้ก็ชาติก่อนบางคนก็บ่เข้าใจธรรมะเปิ้นบ่ไปวัดไปวาสักเตื้อเปิ้นถูกหวยก็ว่าเปิ้นธรรมะพอดูกินมันก็บ่กินตานก็บ่ตานมันยังถูกหวยบุญชาติแล้วปังหลังลูกเปิ้นได้สร้างมาเฮาบ่หันกับเปิ้นชาตินี้เฮาหันชาติแล้วเฮาบ่หันเพราะฉะนั้นพอยินดีอย่าดีอกดีใจเอาอย่างป้าน้อยคนหนึ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นของเฮาหมดอะเอาไว้เป็นของเฮาเหี่ยก่อนนายกก็ฮือเขาเป็นเนี่ยนายอำเภอก็ฮือเขาเป็นเนี่ยกำนันฮือเขาเป็นเนี่ยเขาบอกเป็นอะเงินมีต่างอันล้านเงินเฮาเนี่ยเอาฮือเขาไปใจอ่ะทีอะมันสบายใจมันจะตายถ้าเฮาไปเกิดอยู่นั่นปล่อยต้นมันบ่มีความสุขเป็นอกุศลฮัลโหลครับกับนมัสการที่ลุงครับจะติดตามจากห้วยลานนะครับห้วยลานเจ้านี่ท่านตัวลุงเราในการชาดกนะครับเรื่องเศรษฐีของทรัพย์นะครับว่าเศรษฐีนั้นเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้รอบบ้านแล้วตายไปก็จะเกิดเป็นมาอยู่ภายในบ้านนะครับเล่าไปแล้วเล่าเหี้ยเล่าให้มันครับสวัสดีครับเหรอเผียบปูนแล้วกุดไปเหียเอากะวันหน้าก่อนจะเล่าให้ฟังสมบัติมันบ้านผู้ลุงเจ้า
ก็เจ้าเหรอพอล้ำไปก็เล่นม่วงเจ๊วันนี้ขอตู้บอดโทรศัพท์ก่อนหน้าไหนถ้าเกิดเหรอจะจดไว้จะจดไว้เบอร์โทรที่บอกออกอากาศนั่นนะเบอร์โทรไผเบอร์โทรที่ลงที่บอกออกอากาศนั่นนะออกอากาศนี่ของห้องส่งจะจดเนอะเตรียมปากกาไว้เนอะที่บอกออกอากาศนั่นนะจะต้องส่งตัวละก็โทรมานี่ถูกแล้วลูก121-058เนี่ยโทรถูกแล้วลูกเนี่ยกันถูกละที่ไหนมาเหรอถ้าเบอร์ของตู้ลุงนะ121-222เบอร์ในห้องตู้ลุงเนอะเจ้าแถมอัน057 233 อันนี้มือถือฟังตู้ม่วงเจ้าแต่มันเขาหลายคนอยู่ที่ไหนอ่ะห้วยละเหรอห้วยละเหรอห้วยละบ้านโฮกอ่ะเจ้าละปัวเจ้าไม่แก้วนะไม่แก้วอ่ะเจ้ากี่เข้าไงล่ะมันไม่ถึงเที่ยวแม่ใครที่หนึ่งคุณตัวคุณฟ้ามันม่วงแม่ตลอดที่ไปมันเริ่มม่วงจะสวยหมดแต่เจ้าเจ้าแล้วให้เขาได้ทุกคนตู้มันเข้าตัวแล้วได้ทุกคนเลยปีหน้ามาเถอะเนอะแล้วก็มีลักษณะนี้ได้ไปนี่จะไปว่าผมจะไปก่อนตู้ลงแล้วจ้ะโจดีนะเจ้าอันอย่างก็เรื่องคิจิตายแล้วไปเกิดเป็นหมาวันหน้าก่อนจะเล่าให้ฟังพอจะมีความรู้เล่าให้ฟังฮัลโหลครับขอถามปัญหานะครับผมถามปัญหาถามปัญหาครับซุปของคฤหัสถ์มีกี่อย่างครับมีอย่างท่องครับท่านได้จะตอบเนอะพอจะ7 โมงแล้วสุขของคฤหัสถ์มี4 อย่าง1สุขเกิดจากการมีทรัพย์2สุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์3สุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้4สุขจะเกิดจากการทำงานบ่มีโทษ1มีทรัพย์2จ่ายทรัพย์3บ่เป็นหนี้4ทำงานบ่มีโทษมีทรัพย์นี่ก็คือมันขยัน2จ่ายทรัพย์พออันใดดีซื้ออันใดบ่ดีซื้อ3เฮาควรเป็นหนี้เปิ้นกาบ่ควรกา4ทำงานบ่ผิดศีลผิดธรรมบ่ผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองอันเนี้ยสุขของคฤหัสถ์4แล้ววิธีจะได้ทรัพย์มานั่นก็คือมัน2อย่าไปจ่ายสุรุ่ยสุร่าย3คบคนดีอย่าไปคบคนชั่วคบคนดีเป็นสีแก่ตัวคบคนชั่วพาให้เดือดร้อนชิบหายอันนี้5เนี่ยการจะไปผิดศีลผิดธรรมกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองอย่าไปชอบไปโกงไผบางคนถึงหน้าเลือดแต่ใจเพื่อนเนี่ยการให้เบี้ยวมาจ่ายเงินให้เพื่อนเหรอหมู่นี้เกิดตายเกิดจัดหน้านี่จะโดนเนอะมาได้เกิดได้งอกเนอะพระที่ไหนเพื่อนเอาไปซอกคอกที่หั่นเนอะพยายามจะไปใจกลิ่นแห้งโคนบ่ได้ตุลุงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายแล้วขอรบกวนเวลาทำน้อยนึงวัดวังทานสถานที่ปฏิบัติธรรมวันที่20เปิ้นจะตานอาคารต่างๆเนอะ2วัดแสนฝางตานน้ำเพิงน้ำอ้อยวัน
ที่7วัดพระนอนวัดดอยสุเทพเปิ้นจะตานสลากวันที่7เดือนเนี้ยมันพุกมันหือเนี่ยแล้วก็วัดโสภณารามจะฉลองพัดมหาปรริญญาปีนี้วัดโสภณารามสอบได้ปรริญญา4ประโยคได้2รูปก่อนได้กุเปียแต่ก่อนมาตุลุงมาได้ประกาศฉลองเอาคนเดียวปีนี้มีคนที่เจ้าพนายบอกว่าตุลุงเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วควรจะฉลองทั่วไปทั่วอำเภอกูเตื้อนักธรรมกับอภิธรรมนี่ก็ฉลองกันในวัดเนี้ยเอาทั่วอำเภอแล้ววัดยางกวงไผ่มีทองเหลืองเอาไปหอมเปิ้นเพิ่นจะหล่อพระเจ้าเก็บไว้แล้วมันมีประโยชน์จังฮัลโหลดีครับตุลุงฮะเขาได้ไปวัดนะแล้วก็พอดีได้ยินเสียงแข่งผ้าปั่นปอนในใจเขาไปปุดเลยมันจะเป็นบุญนะครับนะโอ้ได้บุญบัดพอไปวัดนะครับถึงเขาอยู่กลางโต้งกับแจ้งนะครับเอาเถอะเอาปอนอย่าครับผมตำดีๆร้อนเอาเถอะบัดได้ไปวัดอยู่กลางโต้งยกมือไหว้ปั่นปอนก็ได้รับเลยคะแนนเมื่อตั้งใจดีๆไผ่มีตองเหลืองตองแดงเศษสลุงสไลไอ้อย่างอยู่กับบ้านกับจองก้นมันหัวมันพุมันพังแล้วใจประโยชน์ไปได้เอาไปหอมที่วัดยางกวงก็ได้วัดยางกวงมันไก่หมูตี้ตัวก็เอามาหอมที่ตุลุงจะเอาไปหอมเปิ้นเพราะว่าเจ้าคุณเทพบรสิทธาจารย์เปิ้นฮื้อตุลุงเป็นตัวแทนของเปิ้นเกิดฮื้อตัวแทนออกอาบน้ำฟังธรรมเนี่ยออกอากาศสถานีวิทยุ96เป็นตัวแทนของเปิ้นเอากาศตั้งมาฮื้อเป็นนักเผยแพร่เป็นประธานทำซ้ำประธานเผยแพร่ทำซ้ำแล้วตุลุงก็เลยเอาการเปิ้นมาเนี่ยตัวว่าน่าจะมีข่าวดีให้ฟังสำหรับตุลุงกับเจ้าคุณวัดยางกวงและแถมอันก็ป้อครูบาชัยพรเจ้าวาดวัดพระบาท4 หอยเวลานี้กำลังบำเพ็ญศพอยู่ไปหูจักเปิ้นเกยกับเปิ้นเคารพนับถือเปิ้นปากันไปแต่ว่าตุลุงก็ไปละไปหอมเปิ้นขอประกาศให้รับทราบเลยทั่วกันกินต้อยกันตานต้อยกันเยอะเจ้าพุทธเฮาพระพุทธเจ้าในไข่ให้คนเฮาเสมอกันคำว่าเสมอเนี่ยเสมอในความคิดปฏิบัติธรรมมือเสมอกันตึงบาลัดลั่นขั้นตอนในอย่างลูกลองสังเกตพอเถอะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเฮาว่าจะใดนายอำเภอกาปลัดกาผู้ว่ากาว่าอย่างเดียวกันแม้กระทั่งรัฐมนตรีก็ว่าอย่างเดียวเนี่ยคือความเสมอเฮาเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายมาได้ลักลั่นกันไผ่ใหญ่ไผ่สูงเท่ากันปฏิบัติธรรมอย่างเดียวกันพอแล้วมันม่วนจะมันเสมอกันหมดมันก็ถึงเป็นไปได้แต่ว่าส่วนมากมันเป็นใจฟังไปตึงวันFM 90.7 จุดปฏิบัติการมูลนิธิวัดโสภณารามFM 96ของวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็สถานีล้านนาและหลายสถานีที่เปิ้นถ่ายทอดแต่ว่านี้ท่านพระครูวัดเมืองเป้าวัดสหกรณ์ไปจำพรรษาอยู่ต่างประเทศยุโรปปุ่นไปสอนฝรั่งนั่งสมาธิโทรมาหาตุลุงว่ะตึงวันฟังก็เห่าตุลุงเมื่อเจ้าแต่เมื่อเจ้าบ้านเห่านี่มันเป็นขวายบ้านเปิ้นละไปถึง7 ชั่วโมงก่อนเปิ้นเปิดฟังวิทยุเปิ้นถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ต
คนเมืองเราที่อยู่ต่างประเทศปากันฟังตุลุงฟังคำเมืองแล้วมาแปลเป็นคำไทยแปลเป็นคำไทยแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษให้คนทั่วโลกได้ฟังน่าจิ้นจมยินดีน่าจิ้นจมยินดีขนาดอันนี้เป็นความจริงนะเปิ้นโทรมาหาตุลุงตะวาวันซืนนี่อาศัยกรรมตุลุงเนี่ยได้ฟังกันขอขอบคุณไปต่างประเทศเนอะที่ได้ฟังตุลุงยินดีกับคนต่างบ้านเฮานี่บางคนเปิ้นเปิดเสียงต่ำสายไข้โคตรให้เปิ้นว่าบ่ได้รับดีนอนดีความจริงตุลุงก็บ่ได้ออกเจ้าลงไปลูก6 โมงแล้วนี่ตะวันพอออกแล้วก็ไปลามคาญแก่บ้านพ่องวัดพ่องที่เปิ้นประกาศเสียงต่ำสายอย่าไปรำคาญเปิ้นกะมันบัดใจกำแจ้งกำด่าอย่างลูกเป็นกรรมที่สร้างสรรค์นะจะไปเอาใจตัวว่าคนเดียวคนเฮาอยู่กับหมู่กับเพื่อนแปลงอกแปลงใจเข้าหาการพ่องขอฝากขอฟังกับพี่กับน้องทั้งหลายบัดเดี๋ยวนี้จะได้ปั่นปอนนะเนอขอให้ปากันอยู่ดีมีสุขเนอฟังดีๆนะถ้าอยู่บ่ดีก็บ่มีความสุขพิษกันเถียงกันก็มีความสุขถ้าอยู่ดีก็มีสุขเนอหิมากาขึ้นมีโจกมีลาบยกมือไหว้เนอจะปั่นปอนแล้วสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัตติโตสัพพะเวระมติกันโตนิพพุโตจะตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตะราโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนะสีริสนิจังมุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดงานทำบุญอายุวัฒนมงคล74 ปี54 พรรษาพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค 7 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จัดงานระหว่าง 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 1 กันยายนช่วง 16 นาฬิกาคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมกันณมณฑลพิธี 16 นาฬิกา 30 นาทีพระธรรมเสนาบดีจุดธูปเทียนสักการะพระบรมธาตุและธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยมคณะขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักเคารพนับถือทุกท่านครับวันนี้ได้มาพบกันในรายการแจ่มนันจาดำเนินรายการโดยผมทวัฒน์นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามมีความรู้สึกว่ามีผู้สนใจในคำพูด
คำพูดเล็กๆคำพูดที่ไม่ได้จัดสรรอะไรเป็นระเบียบมากมายอะไรมากนักแต่ก็ด้วยความที่รักในสิ่งที่เราทำเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นถ้าเราชอบนะครับถ้าเราชอบเราก็รู้สึกเรามีความสุขแล้วรู้สึกว่าเราทำได้ดีจะทำได้ดีแค่ไหนนั้นก็อยู่ที่วิจารณญาณของผู้รับฟังคือผมเป็นผู้ส่งสารแล้วท่านผู้รับสารการรับสารทั้งไปและกลับนั้นใช้การเดินทางถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นการที่เดินทางไกลมากจนกระทั่งถ้าเราได้ไปพูดคุยกับคนที่มีอายุคนที่ผ่านประสบการณ์มามากเนี่ยนะครับท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าการเดินทางสมัยก่อนนี่ลำบากมากเนื่องจากว่าจะต้องใช้วิธีการรอนแรมค่ำไหนนอนนั่นว่าอย่างนั้นเถิดนะครับอย่างถ้าจะให้เร็วก็จะใช้วิธีการเขียนจดหมายนะครับเขียนจดหมายการเขียนจดหมายนี่ก็ดีไปอย่างเป็นการบริหารมือบริหารนิ้วคือกล้ามมัดเล็กของเรานี่จะได้ทำงานนะครับไม่เหมือนสมัยนี้กล้ามมัดเล็กทำงานน้อยลงวิธีการก็ต่างกันมากอันนี้เป็นวิธีการจับดินสอจับปากกาทำให้ไม่ลืมภาษาที่เราเขียนลงไปด้วยก็เป็นการฝึกหลายๆด้านถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันและสมัยนี้ดีไหมมันก็ดีตามความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ในสังคมนี้นะครับสมัยก่อนนี้รอนแรมไปเขาบอกว่ามันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็ลำบากอีกแบบหนึ่งก็คือกว่าที่จะได้รับสารกว่าที่จะทราบเรื่องราวมันก็ผ่านไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะครับการเป็นอดีตนั้นมันบางทีมันก็มีความทุกข์มันเอามาปนแล้วมาเป็นพะวักพะวงชีวิตการเดินทางของเราเนี่ยนะครับมันจะสดสว่างแล้วก็ง่ายขึ้นนี่ถ้าเราไม่แบกเอาอดีตของเราไปด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณน้านิตยาจากกิฟฟลินนะครับท่านก็ได้ให้ข้อคิดกับน้องๆกับหลานๆกับคนที่อยู่ในองค์กรและก็กับประชาชนทั่วไปที่มีโอกาสได้รับทราบน้านิตยานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือจะเป็นแบบนี้ในสมัยก่อนนี้ถ้าเราจะให้มันเร็วขึ้นไปกว่าหน่อยหนึ่งก็คือไม่ต้องเขียนจดหมายแต่เราคิดว่าสมัยก่อนนี้การใช้โทรเลขเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดนะครับแต่ก็ยังดีกว่าการเดินทางไปการเดินทางของจดหมายนี้ก็ช้ากว่าโทรเลขก็ถือว่าคงจะเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดแล้วนะครับสมัยนี้ไม่ว่าสมัยก่อนก็มีพวกเครื่องที่นำทางหรือว่าส่งสารก็เป็น EMS ไม่ว่าจะเป็นพัสดุไม่ว่าจะเป็นจดหมายไม่ว่าจะเป็นข้อความอะไรก็ตามเราใช้วิธี EMS ใช้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอันนี้พูดถึงการส่งสารนะครับแต่สมัยนี้ง่ายเหลือเกินง่ายแป๊บเดียวเองรู้เรื่องแล้วนะครับอะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่มนุษย์เนี่ยนะครับมันก็เกิดโทษสูงสุดแก่มนุษย์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องมีความเขาเรียกว่ามีสมาธิตั้งหลักก่อนเราจะทำอะไรนี้ตั้งหลักก่อนเพราะว่าการตั้งหลักนั้นไม่ใช่เราจะยอมพ่ายแพ้หรือว่าเราจะยอมยกธงขาวไม่ใช่นะครับเป็นการตั้งหลักเพื่อให้เกิดสมาธิหลักของการทำสมาธินะก็คือ
ให้ทำด้วยความรู้สึกตัวนะครับให้ทำด้วยความรู้สึกตัวมีสติหายใจด้วยความรู้สึกตัวไม่บังคับจนตึงเกินไปบางทีการบังคับให้ตึงเกินไปมันเป็นอะไรที่มันแข็งไม่อ่อนไหวไม่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าการร้องเพลงนี้ท่านเชื่อไหมว่าเราจะต้องใช้สมาธินะครับเราใช้สมาธิคนสมัยก่อนนี่ร้องเพลงนี้โดยไม่ต้องใช้ขอโทษนะครับที่พูดความจริงไม่ต้องมีคาราโอเกะเลยคือท่องจำจนเกิดเป็นความรู้สึกว่าร้องตอนไหนก็ไม่ผิดแล้วเป็นธรรมชาติอ่อนพริ้วอ่อนไหวใช้อารมณ์เข้าไปแทรกได้อารมณ์ฟินมากเลยนะครับคนฟังก็รู้สึกว่าเขาใช้เป็นธรรมชาติไม่มีการที่ว่าดูแล้วมันแข็งทื่อแต่สมัยนี้นะครับก็ผมว่าแล้วไงบอกว่ามันมีประโยชน์มากมันก็มีโทษมากเหมือนกันมันบังคับให้เราตัวแข็งทื่อเพราะเราต้องไปจับจ้องหรือใช้ตาของเราเนี่ยจ้องไปที่จอนะครับมันก็มีอารมณ์ไปอีกอย่างหนึ่งมันก็ดีนะผมว่ามันไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่คนที่เก่งร้องเพลงนี่ก็เก่งมาจากคาราโอเกะนี่ก็มากมายนะครับอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้คาราโอเกะซึ่งเป็นพัฒนาการของมนุษย์นั่นแหละพอมนุษย์สร้างขึ้นมาเมื่อก่อนนี้ไม่มีคาราโอเกะสักอย่างนะครับตั้งผมเป็นเด็กมาผมก็ไม่เคยเห็นนะครับยิ่งรุ่นอายุมากกว่าเราอีกก็ยิ่งไม่เคยเห็นใหญ่เลยจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคาราโอเกะมันคืออะไรแต่สมัยนี้นี่โหเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับมันก็ดีนะครับพูดถึงว่ามันก็ดีแต่ว่ามันทำให้เราไม่เป็นธรรมชาติตัวจะแข็งทื่อเราจะสังเกตได้เลยว่าคนนี้ร้องเพลงคาราโอเกะหรือร้องเพลงแบบธรรมชาติไม่เหมือนกันเลยนะครับสมัยก่อนนี่ครูเพลงทั้งหลายเนี่ยท่านมีความวิริยะอุตสาหะมากเลยนะครับมีวิริยะอุตสาหะในการที่จะฝึกร้องเพลงฝึกทำอะไรที่มันยากๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหางเครื่องเนี่ยนะผมว่าหางเครื่องทำเป็นเล่นไปได้นะมันยากนะครับมันยากผมฝึกแล้วมันเอวมันไม่ไปนะครับมันกระด้างมันทื่อๆมันแข็งมันแบบมันไม่พริ้วอะครับแต่ว่าพอไปเจอผู้หญิงที่เขาแบบร้องรำทำเพลงแล้วเขามีการฝึกกันเป็นประจำเนี่ยครับธรรมชาติผู้หญิงก็พริ้วอยู่แล้วเป็นธรรมชาติที่อ่อนหวานอยู่แล้วนี่ลองเอานี้เข้าไปจับอีกเนี่ยมันสวยจริงๆสวยงามเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเห็นผู้หญิงฟ้อนผู้หญิงรำผู้หญิงเต้นอะไรพวกนี้เราก็รู้สึกมีความสุขกับการเต้นของเขาก็ส่งมอบความสุขนั้นมาให้เรามันสื่อถึงกันนะครับทีนี้หลักของสมาธิเนี่ยมันก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับถ้าเราจะทำนะครับผมขอจะได้นำเอาคำพูดนะครับหรือว่าคำอะไรเราบอกโอวาทดีกว่านะครับโอวาทของเจ้าประคุณสมเด็จพระยานวชิโรดมนะครับหลวงพ่อนะครับหรือว่าพระอาจารย์วิริยังศิรินทโรผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพเนี่ยได้มากล่าวเผยแผ่ให้พวกเราได้ฟังกันเป็นอุดมมงคลนะครับการมีสุขภาพใจดีนั้นมีความสุขทำกิจการงานต่างๆก็สามารถทำได้มากกว่าคนที่เสียสุขภาพจิตในสังคมต่างๆนั้นต้องการบุคคลที่มีสุขภาพใจซึ่งจะทำให้สังคมเกิดประสิทธิภาพเพราะจะมีบุคคลที่เสียสละเพิ่มขึ้นในกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านไหนงานจะเพิ่มกำลังงานหรือประสิทธิภาพนั้นๆอีกหลายเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะความมีชีวิตชีวาหมายความว่ามีความแจ่มใสมีคุณธรรมอันที่จะเรียกว่ามีความไม่เห็นแก่ตัวมีความเมตตากรุณามีเหตุผลหมายความง่ายๆคือพูดกันรู้เรื่อง
สิ่งที่มนุษย์ต้องการก็เกิดขึ้นกับสุขภาพใจรวมความว่าสุขภาพใจมีความสำคัญมากต่อมวลมนุษยชาติพระอาจารย์หลวงพ่อกล่าวว่าประโยชน์ของสมาธิมีทั้งหมด12ข้อนะครับคือทำให้หลับสบายคลายกังวลกำจัดโรคภัยไข้เจ็บทำให้สมองปัญญาดีทำให้รอบคอบก่อนทำงานทำให้ระงับความร้ายกาจบรรเทาความเครียดมีความสุขพิเศษทำให้จิตอ่อนโยนกลับใจได้เวลาจะสิ้นลมพบทางหนีสิ้นลมก็หมายถึงการจากไปจากโลกนี้ไปก็คือตายนั่นเองนะครับเจริญวาสนาบารมีและก็เป็นกุศลอันนี้เป็นประโยชน์ของสมาธิทั้งหมดเลยนะครับเราทำสมาธิอย่างเดียวแต่เราได้ประโยชน์จากการทำสมาธิตั้ง12อย่างเนี่ยถ้าเห็นแล้วเราก็รู้สึกอยากจะทำสมาธิทีนี้การทำสมาธินี้ทำสเปซสปะก็ไม่ได้มันต้องเป็นศิษย์มีครูนะครับในที่นี้เราก็ครูของเราก็มีอยู่แล้วแต่ท่านได้จากเราไปแล้วแต่ว่าท่านก็เหมือนเสมือนอยู่กับเรานั่นเองในปัจจุบันนี้นะครับคำสอนของครูก็หมายถึงพระอาจารย์หลวงพ่อนั่นแหละนะครับก็ยังอยู่แล้วผมก็คาดว่านะครับอันนี้เป็นความคาดการณ์ว่าก็คงจะเข้มข้นต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังมีผู้เรียนอยู่แล้วก็จะสร้างคนที่มีสัมมาสมาธิขึ้นเพิ่มขึ้นในประเทศนี้ในโลกนี้อีกมากมายนะครับทีนี้ก็มาถึงว่าเขาสอนกันที่ไหนอย่างไรก็มีหลายที่หลายทางนะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์มีความปรารถนาที่อยากจะเรียนก็เริ่มไปปูพื้นฐานก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องไปแบบแข็งทื่อเหมือนกับเราร้องเพลงคาราโอเกะอย่างที่ว่าไปแบบสบายๆไปธรรมชาติเราจะมาลองดูซิลองดูถ้ามันใช้ได้หรือว่าใจเรามันไปว่าพอใช้ได้บางทีก็ไปครึ่งไม่ไปครึ่งนี่นะครับเอาครึ่งที่ไปนั่นแหละเอาที่ครึ่งที่ไม่ไปเอาไปฝึกครึ่งหลังก็ฝึกให้มากกว่าเดิมเดี๋ยวมันก็เต็ม100%เขาเปิดหลักสูตรครับท่านเปิดหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรวันเดียวเท่านั้นนะง่ายเหลือเกินแล้วก็มีอาหารรับรองมีเบรกมีอะไรหมดเลยแล้วก็มีการต้อนรับขับสู้เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรกันนี่แหละครับอันนี้หลักสูตร1 วันนี้ตามแนวทางคำสอนของสมเด็จพระยานวชิโรดมนะครับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนี่แหละประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับหลายท่านก็รู้แล้วนะครับว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนั่นไงนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระปรมาจารย์ใหญ่นะครับเป็นปรมาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะผู้เข้ารับการอบรม จะได้อะไรบ้างในการอบรมนี่นะครับจะได้เรียนรู้และเข้าใจการทำสมาธิแบบง่ายที่สุดเลยผมไม่เคยเห็นที่ไหนง่ายกว่านี้แล้วมันไม่มีอะไรที่จะง่ายกว่านี้แล้วแต่มันง่าย ที่เรียกว่าสมาธิไฮเทคนะครับสมาธิไฮเทคทำน้อยแต่ได้ผลมากไม่ใช่ว่าทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากไม่ใช่อันนี้ทำน้อยนะครับแต่ได้ผลมากน่าสนใจนี่มีการบรรยายพื้นฐานของการทำสมาธิ เช่นจุดประสงค์ของการทำสมาธิประโยชน์ของสมาธิและวิธีการทำสมาธิให้ถูกต้องเป็นต้นเนี่ยนะครับก็คือประโยชน์ของสมาธิและวิธีสมาธิเราก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรมันเป็นสมาธิอะไรนี่นะครับเดี๋ยวเราถ้าเรียนไปแล้วนี่เราก็จะทราบเลยว่าอันนี้มันคืออันนี้มันคืออันนี้ความหมายการอบรมภาคปฏิบัติฝึกการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเพื่อให้ผู้เข้าอบรมกลับไปปฏิบัติเองได้หลักสูตรนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแหละครับนะไม่ว่าจะเป็นเจนไหนมันก็เรียนกันได้หมดแม้คนที่ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนก็เรียนได้แล้วก็เรียนเพียงวันเดียวด้วยก็สามารถทำสมาธิได้อย่างถูกต้องอันนี้เป็นพื้นฐาน
การทำสมาธิอย่างต่อเนื่องจะเกิดประโยชน์หลายประการนะครับ อันที่เราเห็นกันก็คนสมัยนี้มันเครียดเหลือเกินที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ก็ลดความเครียดลดเปอร์เซ็นต์ความเครียดของคนไทยลงได้เยอะเหมือนกันตลาดหุ้นก็ขึ้นมันก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกดีนะเรามองในแง่ดีเราอย่าไปมองเล่นแง่เล่นอะไรกันเลยมันก็จะดีนะครับคนตั้งใจทำก็ทำไปให้เอาผลงานเป็นที่ตั้งเรื่องอื่นแล้วก็เป็นอดีตไปแล้วก็ผมว่านะแล้วหลายคนก็ว่าบอกว่าเรามองในการกระทำว่าทำดีแค่ไหนตั้งใจทำจริงหรือเปล่าตั้งใจทำเหมือนคำพูดไหมเนี่ยเราจะคอยดูไม่ใช่จับผิดแต่เราจะรู้สึกด้วยสัมผัสของเราเองนะครับว่าใครเป็นคนจริงบ้างคนไม่จริงบ้างอะไรทำนองนี้เช่นการทำสมาธินี่เราจะเริ่มเป็นคนจริงแล้วนะครับความเครียดต่างๆเราเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์เองได้ดีมีสติรอบคอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราพูดมาซะนานเลยบอกว่ามีที่ไหนบ้างเนี่ยอยากจะทราบเหลือเกินเอาก็ทราบได้เลยนะก็จะมีปากกาหรือว่าวางเอาไว้เดี๋ยวผมจะว่าบอกสัก2 รอบก็แล้วกันถ้าท่านสนใจนะครับเข้ารับการอบรมติดต่อได้ที่สถาบันพลังจิตานุภาพสาขา286นะครับ286นี่แหละครับวัดอรัญญวิเวกตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา286วัดอรัญญวิเวกวัดหลวงปู่เปลี่ยนนั่นแหละครับวัดอรัญญวิเวกตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หรือถ้าไม่มั่นใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้อีก สองหมายเลขด้วยกันนะครับ คือหมายเลข099-291-9693 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์096-291-9695และอีกเบอร์หนึ่งนะครับอีกหมายเลขหนึ่ง086-180-3693นะครับก็กรุณาโทรไปตามเบอร์นี้แล้วท่านก็จะได้รับทราบรายละเอียดที่ผมนำเสนอนี้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับทีนี้ทำไมถึงพูดว่าง่ายนะครับก็คือมันง่ายอย่างนี้นะครับชินสานี่มันถ้าจะว่าไปตามหลักภาษาบาลีชินะนะครับชินธาตุในความชนะนะครับแล้วก็เอามาบวกกับวิภัตปัจจัยแล้วก็เอามาสนธิเอามาสมาธิก็แล้วแต่นะครับก็แปลว่าสมาธิชนะใจตนเองนะครับชินสาสมาธิชนะใจตนเองหลักสูตรเพียงวันเดียวเท่านั้นเป้าหมายของหลักสูตรก็คือจะได้รู้จักการทำสมาธิแบบง่ายๆใช้เวลาเรียนและปฏิบัติน้อยแต่ได้ผลมากให้สามารถนำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเราดำเนินชีวิตด้วยการที่เราจะต้องมีสติอยู่เสมอมีสมาธิอยู่เสมอทำอะไรก็ตามนะครับผมพูดนี้ยังใช้สมาธิเลยถ้าไม่ใช้สมาธิเราไปไหนก็ไม่รู้เข้ารกเข้าพงไปแล้วนู่นนะครับแล้วก็ ให้รู้จักทำสมาธิอย่างต่อเนื่องให้ผู้เข้าอบรมสนใจอยากเรียนต่อไป ในหลักสูตรต่างๆในหลักสูตรอื่นๆที่สูงขึ้นซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับเราเรียนอะไรถ้ามีความสุขมันสูงขึ้นมันก็ท้าทายกับความสามารถท้าทายกับความพยายามท้าทายกับความอดทนมันไม่ง่ายนักแต่มันก็ไม่ยากเกินไปนะครับแล้วก็ให้รู้จักวิธีทำสมาธิเอาชนะใจตนเองแล้วทำไมมาพูดเป็นคุ้งเป็นแควอยู่ได้เนี่ยแล้วเขาจะอบรมวันไหนเนี่ยเอาว่าไปเลยนะครับอบรมวันเสาร์ที่26 สิงหาคม
วันที่23แล้ว26สิงหาคมยังทันอยู่นะครับ26สิงหาคม2566เวลาอะไรล่ะเวลา 9 โมงไปถึงบ่าย 3 โมง 9 นาฬิกาจนถึง15 นาฬิกาเป็นเวลานาทีทองนะครับเวลาทุกนาทีทุกวินาทีทุกชั่วโมงนี้มีค่าสำหรับมนุษย์แต่ถ้าเราไม่รู้จักตักตวงความที่เป็นทองเป็นเงินเป็นทองเหล่านั้นมันก็เป็นแค่คิดนะครับก็อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้เรียนท่านผู้ฟังไปนั้นหมายเลขโทรศัพท์ท่านจะได้ทราบว่าอาจารย์อะไรบ้างนะครับท่านเป็นอาจารย์ผู้ดูแลนะครับอาจารย์ที่รับผิดชอบใน ในโครงการนี้นะครับอาจารย์กรภพบรรณวัฒน์อาจารย์กรภพบรรณวัฒน์นี่ท่านเป็นผู้ดูแลสาขา286วัดอรัญญวิเวกนี่นะครับหมายเลขโทรศัพท์0992919695แล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์สนิทนวลศิรินะครับโทรศัพท์หมายเลข0861803693นะครับผมก็คิดว่าหลวงพ่อท่านมีเมตตาต่อทุกคนนะครับกับกุลบุตรกุลธิดาไม่ว่าจะเจนไหนนะครับที่รู้เรื่องรู้ราวแล้วพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็สามารถเรียนได้ถามว่าพาลูกหลานไปด้วยได้ไหมได้นะครับก็เป็นการปูพื้นฐานให้เขาบางทีจิตใจของเด็กของวัยรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่รับไม่ได้ไม่ใช่นะครับก็รับได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนที่จะให้ซึมซาบไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับเหมือนกับเทคโนโลยีมันซึมซาบเข้าไปในหัวของเขาซึ่งเข้าไปง่ายเหลือเกินแล้วก็ยากที่จะถอนออกมาเราก็ใช้สมาธินี้เป็นเครื่องสกัดกั้นบ้างก็ดีเหมือนกันก็เชิญนะครับเชิญทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเพศไหนผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้าไปได้เจอเลยนะครับวันที่26เวลา 9 โมงไปถึงบ่าย 3 โมงเป็นเวลาที่เราจะไปขุดเงินขุดทองกันเพื่อที่จะได้มาเป็นต้นทุนในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการจำนันจามาพบกับท่านนี้ก็ได้นำเอาสิ่งละอันพละน้อยเพื่อให้ท่านได้รับฟังได้เป็นผู้ที่มีผมจะได้เป็นผู้มีส่วนที่นำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องจิตใจนี่มีความสำคัญมากนะครับมีความสำคัญมากและก็เรื่องของสมาธินี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับสมาธิเป็นประโยคเดียวไม่กี่คำนะครับสมาธิสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างแบบสบายโดยที่ว่าสบายแบบไหนครับไม่ใช่ว่ามันจะไปดับความทุกข์ยากอะไรมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันทำให้เรานี่เหมือนกับเราเดินไปไม่เจอขวากหนามไม่เจอเดินไปแบบสบายๆถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเนี่ยนะครับเหมือนเราขับรถเราจะขับรถแบบสบายเครื่องรถของเราก็สบายดีไม่ป่วยตัวเราเองก็ไม่ป่วยมีสติสัมปชัญญะท้องก็ไม่ร้องหิวข้าวเนี่ยหรือว่าไม่ร้อนเกินไปนะในรถนั่นก็มีแอร์ถ้าร้อนเกินไปก็มีแอร์ถ้าไม่อยากเปิดแอร์นะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างก็รับลมธรรมชาติไปและอย่างนี้นะครับมันก็เกิดความสุขได้เหมือนกันว่างๆนะครับเราก็มีเวลาว่างอยู่แล้วพาครอบครัวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปน้ำตกบ้างไปดูภูเขาไปดูทะเลไปดูอะไรที่มันแปลกหูแปลกตามันก็ดีนะพูดถึงว่าถ้ามันมีทุนนะมีทุนที่อะไรมันก็สะดวกสบายไปหมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราสมาธิอะไรมันก็โล่งมันก็โปร่งไปหมดเลยอย่างเนี้ยนะครับมันสมาธินี้มันเหมือนกับเป็นพลังขับเคลื่อนให้ตัวเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันหมดนะครับแม้แต่เด็กๆเล็กๆยังมีเป้าหมายเลย
เด็กตัวเล็กๆไม่กี่ขวบเนี่ยนะยังมีเป้าหมายเลยเป้าหมายของเด็กนี่มันมีอะไรเราสังเกตดูสิถ้าใครมีลูกมีหลานนี่จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยนะครับอันนี้เป็นง่ายๆเลยเป็นธรรมชาติเลยเวลาที่เขาต้องการให้เราอุ้มเขาเนี่ยเขาก็จะแบบแสดงอาการยื่นไม้ยื่นมือถ้าเราไม่อุ้มก็จะเกิดปฏิกิริยาก็แล้วแต่เด็กนะครับก็จะกระทืบเท้าจะดิ้นจะแบบเป็นจริตเป็นจริตของเด็กเองซึ่งมันไม่ได้สีแซงมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีนะแต่บางทีเราก็น่าหมั่นไส้เหมือนกันนะบางทีเราก็เหนื่อยแล้วยังจะให้เรามาอุ้มอีกเนี่ยนะถ้าผู้ใหญ่นี่ไม่ใช้ความอดทนหรือว่าความรักมีความเมตตาเนี่ยก็จะเกิดอาการตวาดถ้าไม่ตวาดก็จะทำโทษอย่างใดอย่างหนึ่งตวาดใส่เด็กและเด็กมันก็ร้องไห้มันไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะครับเราก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้เด็กนั้นมีอารมณ์คล้อยไปกับคำสอนของเราด้วยเช่นว่าอย่างนี้นะเราก็ชวนเขาเล่นอย่างอื่นมันก็จะเกิดอารมณ์ไปในสิ่งที่เราแนะนำนั้นไปด้วยทำให้เกิดแบบเขาก็ไม่เสียเด็กก็ไม่เสียหายอะไรแล้วเราก็ไม่เสียอารมณ์ด้วยอย่างเนี้ยอันนี้ก็สังเกตเห็นง่ายๆอย่างเด็กอยากจะหิวแล้วก็บางคนก็ลูบท้องบางคนก็ชี้มาที่ปากบางคนก็ถ้ารู้ภาษาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะพูดไม่ถูกพูดผิดพูดถูกก็เป็นความน่ารักของเด็กนะครับเขาหิวข้าวเขาก็จะบอกอาการหิวขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้ได้ทันทีว่าเขาหิวข้าวหรือว่าเขาปวดท้องขออภัยครับปวดท้องใครเขาอยากจะเข้าห้องน้ำเขาก็เกิดอาการแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีละนะครับจะร้องไห้บ้างจะทำอะไรที่มันแบบขัดหูขัดตาไปหมดถ้าเรารู้ว่าเขาปวดท้องเราก็พาเขาเข้าไปในห้องน้ำก็มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับอารมณ์คนนะครับทีนี้เราใช้สมาธิเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยสมาธินี่มันไม่มีนะครับมันก็เป็นไปตามเหมือนเด็กนะครับก็คือยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็ไปเรื่อยๆแต่ความคิดส่วนหนึ่งของเขานี่มีโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราจะขับเคลื่อนไปด้วยการบวกศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ยบวกกันเข้าไปให้มันเกิดอาการขับเคลื่อนที่ไปสู่เป้าหมายเนี่ยให้มันสมบูรณ์ที่สุดแน่นอนละครับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยมันไม่สมบูรณ์หรอกต่อให้เป็นยังไงเป็นคนวิเศษวิโสอะไรมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยคนเราอยู่เฉยๆเนี่ยจะว่าดีก็ไม่ดีจะว่าชั่วก็ไม่ชั่วเพราะมันไม่ได้ทำอะไรบาปก็ไม่ทำบุญก็ไม่ทำอย่างเนี้ยจะกลายเป็นคนขาดทุนไปในที่สุดนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดถ้าแบบรู้สึกว่าอยากจะทำทีนี้ถ้าทำในความดีนี่อันนี้แสดงว่าผลของเรียกว่าชีวิตเนี่ยเริ่มจะเป็นบวกขึ้นไปเรื่อยๆละเริ่มจะเป็นบวกขึ้นไปก็จะเก็บไว้ทีละนิดทีละหน่อยเหมือนเราเก็บอะไรสักอย่างนะครับเราเก็บหนังสือนะเราเก็บหนังสือถ้าเราไม่ใช้วิธีตั้งใช้วิธีเอาตั้งอย่างนี้หรือว่าเรียงแบบเอาทับกันไปอย่างเนี้ยมันก็คือเก็บหนังสือทีแรกก็เล่มเล็กเล่มน้อยเล่มใหญ่เล่มอะไรว่ารู้สึกว่ามันจะต้องใช้วิธีเก็บละเพื่อเราจะได้แบบหยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาอย่างนี้นะจัดให้เป็นแบบเชลฟ์เป็นอะไรสักอย่างคือจัดให้เป็นชั้นเป็นหนังสืออะไรเนี่ยถ้ามีการเขียนลงไปว่าอันนี้คือหนังสือสวดมนต์นะอย่างนะหนังสือธรรมะเนี่ยหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือภาษาไทยอะไรก็ว่าไปความรู้ทั่วไปหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยนะสมมติอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็จะจัดไว้เป็นอย่างๆก็เหมือนจิตใจของเราก็จัดไว้เป็นอย่างหัวใจของคนนี่มี4 ห้องไม่ใช่หรือเราก็จัดไว้สักห้องใดห้องหนึ่งหรือว่าเอาไปจัดห้องนั้นเป็นอย่างนั้นจัดห้องนั้นเป็นอย่างนั้นเหมือนกับผมเปรียบเทียบกับการเก็บหนังสือเนี่ยนะครับหรือว่าเก็บอื่นๆเนี่ยก็มาเปรียบเทียบอันนี้เปรียบเทียบเก็บหนังสือนี่มันง่ายดีแล้วก็จะเวลาเราจะอ่านมาเนี่ยเราก็อันนี้การ์ตูนอย่างนี้นะอัน
นนี้หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ยังรู้เลยว่าวันนี้หนังสือพิมพ์ไม่ต้องเป็นปัจจุบันอย่างเนี้ยนะไม่ใช่ว่าหนังสือพิมพ์เมื่อปีที่แล้วเราเอามาวางไว้เนี่ยมันก็ไม่อัปเดตมันก็ต้องเป็นหนังสือพิมพ์ที่อย่างน้อยที่สุดก็สองวัน3 วันนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ก็ยังเป็นอัปเดตยังใช้ได้ในการปัจจุบันอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถรู้ข่าวสารอะไรต่างๆกับบ้านกับเมืองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับบ้านใดที่อ่านหนังสือค่อนข้างที่จะเอาใจใส่เรื่องหนังสือเนี่ยผมถือว่าอันนั้นเป็นการปูพื้นฐานเป็นศักยภาพของมนุษย์ที่เห็น ซึ่งหนังสือเนี่ยข้อดีของหนังสือเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับโอ้มากมายเหลือเกินอธิบายหน่อยก็ได้เหมือนกันว่าหนังสือเนี่ยคือมันเป็นข้อมูลที่มันไม่ลบทิ้งไปง่ายๆและมันสามารถที่จะผลิตออกมาทีละเยอะๆด้วยนะครับบางทีหนังสือบางเล่มเนี่ย โอ้ผู้อ่านให้ความสนใจเหลือเกินเล่มก็ไม่หนาก็ไม่บางเท่าไหร่ก็พอดีเนี่ยนะพอดีในเนื้อหาสาระของหนังสือนี่มันมีเยอะเหลือเกินก็พิมพ์โอ้บางทีหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยพิมพ์ตั้งหลายครั้งนะครับบอกว่าเป็นครั้งที่เท่านั้นแล้วก็จำนวนพิมพ์นี่มักจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบางทีเป็นพันเป็นหมื่นเล่มเป็นหมื่นเล่มก็มีนะครับก็พอหมื่นเล่มออกสู่ตลาดปุ๊บเกลี้ยงเลยหมดเลยอันนี้อะไรมันเกิดขึ้นถ้าเราสังเกตอะไรมันเกิดขึ้นเราจะไปเอาหนังสือเล่มนี้สักหน่อยเนี่ยเราเข้าไปในร้านหนังสือหมดไปแล้วผู้ขายบอกว่าหมดไปแล้วหมดไปว่าตั้งแต่2 วันและ2 วันละก็ไม่ทราบว่าจะมาอีกเมื่อไหร่ก็แสดงว่าหนังสือเล่มนี้จะต้องมีการจัดพิมพ์ขึ้นอีกแต่ละครั้งในการจัดพิมพ์นั่นนะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงบางทีก็ปรับปรุงหน้าตาของหนังสือนิดหน่อยถ้ามันสวยอยู่แล้วก็เอาเหมือนเดิมแล้วก็ ในเนื้อหาสาระบางทีก็มันเป็นคำที่มันอ่านไปแล้วมันเข้าใจยากก็จะแทรกลงไปเป็นการทำที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะครับการทำหนังสือนี้ก็จะอัปเดตชีวิตของคนเราก็เหมือนกันมันต้องอัปเดตทุกวันนะครับข่าวสารต่างๆนี้ใช่ว่ามันจะไม่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการบ้านการเมืองเราจะถือว่าเมื่อไหร่ก็เป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้อีกนะผมว่านะแล้วก็ไปหมกมุ่นกับมันมากมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันดูบ้างไม่ดูบ้างให้มันพอรู้ก็แล้วกันอย่าง มีการเลือกนายกนะมีการเลือกนายกที่สภาผู้แทนกรุงเทพนู่นนะครับสภาทรงเกียรตินั่นนะดูแล้วมันก็มีทั้งคนส่งเสริมมี มีทั้งฝ่ายสนับสนุนว่างั้นเถอะนะมีทั้งกองเชียร์มีทั้งกองเซนะครับอยากจะให้เซอะไรแล้วก็ไม่ต้องเลยเป็นกันแล้วอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมีทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาแต่ว่าในสภานั้นเขาก็ยกคะแนนให้ถือว่าเป็นเอกฉันท์เหลือเกินเราก็ดีใจนี่ถ้าเราไม่ดูเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าใครได้เป็นนายกด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่นี่เราก็ไม่ได้รู้มันก็ดีไปอย่างนะครับก็ถือว่าใครก็ได้ที่จะมาเป็นผู้นำไม่ใช่ว่าในประเทศนี้จะมีนายกเพียงคนเดียวแล้วก็บริหารทั้งหมดมันก็ไม่ใช่นะครับผู้นำนี่หมายถึงคนที่จะต้องมีผู้ตามด้วยในขณะเดียวกันผู้นำก็ต้องเป็นผู้ตามด้วยในบางกรณีหรือว่าหลายกรณีหลายเรื่องเนี่ยนะครับผมว่าเกือบทุกเรื่องละมั้งเพราะมันจะสะท้อนถึงกันและกันมันจะเป็นแบบโซ่นะครับมันก็คล้องกันไปนะครับโซ่หนึ่งก็คล้องกันไปสุดมันไม่มีที่สิ้นสุดคือโซ่ไม่มีปลายก็จะมีโซ่ไปเรื่อยๆก็ประเทศไทยของเรานี่ก็เป็นอย่างนี้ประเทศทั่วโลกก็จะมีผู้นำทีนี้ผู้นำเนี่ยลำบากใจเหลือเกินนะครับว่าทำสิ่งนี้แล้วคนกองเชียร์ที่เป็น FC เนี่ยเป็นแฟนประจำเนี่ยบอกชอบใจเหลือเกินบอกชอบใจแล้วก็พากันมาเชียร์นี่นะแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่เข้าท่าอย่างเงี้ยก็พากันจะมาให้เซมาเชียร์เหมือนกันแต่มาจะให้เซมาเชียร์ในทางที่ไม่ดีว่าไม่สมควรไม่เหมาะสมไม่อะไรต่างๆนี่หลายไม่ด้วยกันนะครับก็จะทำให้เกิด
อาการที่เข้ามากระทบกระทั่งกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาประเทศทั่วโลกนี่มันก็กระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดามันก็ต้องใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าอีกล่ะนะครับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักๆอยู่เนี่ยถ้าเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งเนี่ยเขาใช้หลักธรรมอะไรเราก็รู้อยู่แล้วนะครับถ้าเราลืมไปผมก็ขอกล่าวถึงหลักธรรมของพระพุทธเจ้าว่าเป็นหลักธรรมที่ทุกคนจะต้องมีนะครับทุกคนควรมีแล้วทุกคนจะต้องมีแล้วก็คือหลักธรรมขันติถ้าเราพูดว่าขันติหลายท่านก็ทราบแล้วว่าขันติคืออะไรนะครับเราแปลออกมาก็คือความอดทนนั่นเองนะครับอดทนแบบไหนอดทนก็มีหลายอดทนนะครับหนึ่งอดทนต่อความลำบากแน่นอนท่านนายกก็ดีใครก็ดีหรือว่าพ่อบ้านใหม่ๆนี่ก็ดีสมมุติว่ามีแต่งงานกับแม่บ้านแต่งงานมาแล้ว2 ปีก็มีทายาทให้เชยชมให้ชื่นชมในฐานะที่อยู่ด้วยกันบอกว่าเรามีหลักฐานเรามีพยานแล้วนะพยานรักนั่นเนี่ยก็ต้องมีความอดทนในการดูแลนายกก็ยิ่งแล้วใหญ่ที่ต้องดูแลนะครับคนประชากรในโลกในประเทศเนี่ยจะเป็นญาติกับนายกหมดเลยนายกจะต้องเป็นญาติของเขาหมดเลยไม่ใช่นายกจะไปเลือกว่าคนนี้ยากจนฉันไม่เป็นญาติด้วยไม่ใช่นะแล้วคนนี้ร่ำรวยนี่เขาเป็นญาติฉันอย่างยิ่งนี่มันก็ไม่ใช่นะถ้าอย่างนี้นายกก็ไม่สมควรที่จะเป็นนายกไปยกอย่างอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นนายกที่ผมว่าเนี่ยเป็นญาติกับทุกคนเป็นเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงดูลูกทุกคนให้นมทุกคนไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอย่างเนี้ยโอ้ถ้าอย่างนี้นายกเป็นขวัญใจจะอยู่อีกสัก10 ปี20 ปีก็อยู่ไปเถอะผมว่านะไม่ต้องเลือกตั้งกันแล้วก็เข้าไปในสภาผู้แทนก็ไม่ต้องเลือกกันแล้วเนี่ยนะแล้วก็คัดสรรกันเลยส่งรายชื่อเข้าไปประกวดเลยก็เอาอย่างนี้เลยดีไหมไม่ต้องเปลืองงบประมาณด้วยผมก็พูดไปนั่นนะครับมันก็เป็นไปตามคันลองประชาธิปไตยทีนี้หลายท่านนะครับหรือว่าทั้งวงการประเทศไทยนี่แหละทั้งประเทศไทยนี่แหละก็จะได้รับข่าวดีนะครับก็เราก็ได้รับไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับก็สถานการณ์ในเมื่อวานนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าเขาห้ามพูดผมก็เลยด้วยมารยาทแล้วก็ไม่พูดดีกว่าไม่ออกอากาศดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าจะพูดให้มันดีๆชื่นใจก็คือถึงอย่างไรก็ตามจะเป็นใครก็ตามมาจากไหนก็ตามเราจะดูสักพักหนึ่งเราจะดูความประพฤตินะนี่พูดถึงรุนแรงเหมือนกันนะความประพฤติสิ่งที่สัญญากับประชาชนก็คือเป็นสัญญาประชาคมว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเป็นอย่างไรเราไม่ว่าขอให้ทำจะใช้ระยะเวลาแค่ไหนก็ไม่ว่านะครับเพราะว่าการทำสิ่งเหล่านี้มันยากนะแม้แต่ตัวเราเองทำตัวเราเองคนเดียวยังยากเลยแล้วนับภาษาอะไรกับประชาชนตั้งหลายล้านคนเนี่ยจะให้เป็นอย่างใจของเราเนี่ยมันยากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งใจให้ท่านผู้บริหารเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยโดยมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานเป็นหัวหน้าเนี่ยนะเป็นผู้ตัดสินใจเด็ดขาดนี่จะไปถึงที่ปลายปากกาของท่านเท่านั้นท่านจะเซ็นหรือไม่เซ็นท่านจะรับหรือไม่รับเนี่ยมันอยู่ที่ท่านเนี่ยอันนี้เป็นฝ่ายบริหารนี่นะอันนี้เราก็ต้องให้ความไว้วางใจท่านรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงทบวงกรมมันมีกระทรวงและทบวงกรมอธิบดีอะไรต่างๆท่านเป็นผู้บริหารประเทศเราก็ดูท่านไปถ้าคนไหนที่เข้าท่าเราก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจส่งอะไรเรียกว่าส่งกำลังใจกำลังใจนี่ส่งกันได้มากเลยเพราะว่ามันง่ายเหลือเกินนะครับมันไม่ต้องใช้ทรัพย์อะไรมากการส่งกำลังใจนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าอย่าส่งกำลังใจอย่างเดียวแล้วก็ไปลืมส่งกำลังอย่างอื่นล่ะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบางคนแล้วก็ส่งกำลังใจแต่กำลังทรัพย์นี่ไม่มีเนี่ยนะทีนี้เราก็หลายคนคิดผมก็คิดท่านก็คิดผมก็คิดเพราะว่าประเทศนี้เราก็ต่างคนต่างคิดต
ต่างคนก็อยากจะให้ประเทศของเราเจริญทุกหน้าเจริญก้าวหน้าไปทุกด้านอย่างเมื่อวันก่อนอันนี้ผมพูดนะครับผมไม่ได้พูดทีนี้มันเขาส่งมาทางไลน์เขาถามเด็กป.3 นะครับ เด็กป.3 ว่านี่หนูอยากจะให้น้ำมันประเทศไทยของเราถูกหรือแพงเขาก็ตอบว่าก็อยากจะให้น้ำมันเติมรถเนี่ยนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้มันไม่แพงมากไปให้มันพอซื้อได้ให้มันแบบประชาชนไม่เดือดร้อนมากก็แสดงว่าน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบันนี้แพงมากใช่ไหมก็ถูกต้องใครไปทางไหนก็เกาหัวแกรกๆเลยน้ำมันคือมีรถซื้อรถได้นะครับหลายแสนนี่เป็นล้านก็ซื้อได้แต่ว่าเวลาที่จะออกไปนู่นไปนี่เนี่ยรู้สึกมันจะแพงเหลือเกินซื้อรถได้นะครับซื้อรถเป็นแสนล้านได้เนี่ยแต่ว่าเวลาซื้อน้ำมันเนี่ยมันทำไมมันลำบากเหลือเกินเพราะอะไรเพราะมันต้องซื้อบ่อยๆถ้าไม่มีน้ำมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้ำมันนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดให้ความเป็นอยู่ของเรานี่จะขึ้นจะลงจะเป็นยังไงจะมีสินค้าราคาที่อุปโภคบริโภคเหล่านี้ลดลงไปได้ไหมค่าน้ำมันมันลดสิ่งเหล่านี้มันก็ลดตามไปด้วยค่าแรงมันก็จะขึ้นตามมาเพราะว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้ลดค่าแรงเนี่ยเราก็อาจจะเท่าเก่าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่กระทบอะไรเลยเพราะว่าสมมุติว่าค่าแรง350บางคนก็แล้วแต่ความสามารถถ้าไปรับจ้างหรือว่าเป็นทีมงานที่รับจ้างเป็นกลุ่มเป็นบริษัทเป็นอะไรเนี่ยนะเขาก็จะให้กันเป็นส่วนตัวเนี่ยบางทีก็ได้ถึง500ก็มีนะครับหลายท่านก็ได้500 600บ้างแล้วแต่300 350 600 500ว่ากันไปนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ว่ารายได้หลักสมมุติ300เนี่ยครับรายได้หลักเนี่ยปกตินี่ปัจจุบันนี้เราจะจ่ายมันเกิน100แล้วนะข้าว3มื้อมัน100 บาทมันจะไหวไหมก๋วยเตี๋ยวก็50แล้วเนี่ยครับกิน2คนก็100ละน้ำอีกน้ำอีกถ้าซื้ออีกก็ต้องพวกอีกนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้คือความลำบากคือความยากเหลือเกินที่เราจะดำรงชีพอยู่ได้แต่เราก็อยู่กันได้ทรหดอดทนเหลือเกินมนุษย์นี่นะมนุษย์คนไทยนี่ทรหดอดทนเหลือเกินก็อันนี้ก็ต้องยกความดีของความทรหดอดทนให้คนไทยของเรานะครับที่อยู่มาได้เนี่ยมันก็จะจ่ายน้อยกว่าเดิมพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าราคาน้ำมันสินค้าเนี่ยเราก็จ่ายน้อยเหลือเดิมแล้วก็จ่ายน้อยกว่าเดิมรายได้ที่เราจะเก็บไว้นี่มันก็เพิ่มขึ้นสามารถที่จะบริหารจัดการชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้เราสเปซสปะไม่ใช่ตอนนี้นะครับนานมาแล้วล่ะ ในอดีตนานมาแล้วล่ะไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วล่ะเราก็ทนกันอยู่อย่างเนี้ยนะครับทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะอดไม่ดีใจได้ยังไงเราก็ดีใจเป็นธรรมดานะครับธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้ความขันติความอดทนเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอดทนต่อความลำบากต่อไปก็จะเป็นอดทนต่อความตรากตรำทำงานตรากตรำทำงานเนี่ยนะสองอย่างนี้ก็คล้ายๆกันทีนี้อดทนอีกอย่างนี้เป็นอดทนที่มีความสำคัญมากและก็อดทนยากเหลือเกินก็คือความอดทนต่อความเจ็บใจการกระทบกระทั่งการว่าให้กันแล้วก็ไม่ขืนไม่ถอนคำพูดไม่มีการอภัยให้อะไรก็ไม่ขอบคุณเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้กิริยามารยาทเหล่านี้มันได้หายจากวงการหรือว่าหายจากคนไทยไปแล้วหรืออย่างไรผมก็ดูแล้วมันก็ขัดหูขัดตาพิลึกอยู่นะบางทีสิ่งที่ควรจะขอบคุณสิ่งที่ควรจะขอบคุณก็ไม่ขอบคุณสิ่งที่ไม่ควรขอบคุณก็ไม่ขอบคุณสิ่งที่ควรพูดก็ไม่พูดสิ่งไม่ควรพูดก็พูดอยู่นั่นแหละพูดเหมือนกับโอ้โหเหลือเกินไม่รู้จะพูดไปทำไมแล้วก็พูดกันอยู่นั่นแหละครับเราก็ไม่อัปเดตสักทีเลยนี่ผมก็บางทีก็อ่อนใจเหมือนกันนะท่านผู้ฟังก็รู้สึกอ่อนใจคงจะรู้สึกเหมือนผมเหมือนกันทีนี้
เอาละมาครบละ3ประการอดทนต่อความลำบากอดทนต่อความตรากตรำแล้วก็อดทนต่อความเจ็บใจสิ่งเหล่านี้ต้องยึดถือไว้นะครับไม่ว่าจะสถานการณ์ปกติไม่ว่าจะสถานการณ์แบบวิกฤตนี้เราเจอหลายวิกฤตเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็วิกฤตสินค้าความเป็นอยู่อะไรเราก็วิกฤตกันทั้งนั้นแล้วก็เป็นวิกฤตแต่ประเทศไทยใช่ไหมไม่ใช่หรอกครับก็ในโลกนี้มันก็มีหลายประเทศที่วิกฤตแม้แต่ยักษ์ใหญ่ก็วิกฤตเหมือนกันแต่ทำไมเขาเอาอยู่ล่ะเขามีวิธีการที่จะทำอย่างไรมันก็ปกครองกันไปนี่มันก็ต้องอาศัยผู้ที่เป็นผู้ปกครองสูงสุดในระบบของการบริหารเนี่ยนะครับเพราะว่าในประเทศของเราเนี่ยก็จะมีอยู่3สาขาเป็นระบบตุลาการเป็นศาลเป็นอะไรนี่ก็เป็นตุลาการนะครับอันนี้ก็จะมีประมุขของตุลาการอยู่แล้วก็จะมีระบบบริหารจัดการอะไรต่างๆก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นหัวหน้าใหญ่ก็มีรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงอยู่กระทรวงก็จะดูแลกรมก็จะดูแลไปเรื่อยๆนะครับหน่วยงานต่างๆก็เป็นไปตามลำดับนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราพูดไปพูดมามันก็รู้สึกบางทีก็รู้สึกไม่สบายใจบางทีก็รู้สึกฮึกเหิมเกิดความถ้าเราวาดภาพเนี่ยเหมือนวาดภาพเป็นมโนเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยของเรามันสว่างเหลือเกินมันสว่างมันใสปิ๊งอะไรเนี่ยนะครับมันไม่ใสธรรมดามันใสปิ๊งเมื่อมันใสปิ๊งอะไรมันก็ดูแลมันก็ดูแบบสดใสสว่างไปหมดเลยนี่สมมุติว่าตอนนี้สมมุติว่าเรามโนบอกว่าประเทศไทยควรจะสว่างได้แล้วนะเราอย่าไปมืดเลยอะไรที่มันควรจะให้มันเป็นไปตามความเป็นจริงก็ให้มันเป็นไปตามความเป็นจริงไม่เป็นไรเอาผลงานเป็นที่ตั้งถ้าท่านทำได้อย่างนี้จิตใจของคนมันก็สามารถที่จะโอนเอ็นหรือว่าโน้มน้าวไปกับการกระทำของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนเราอย่าเป็นวาทกรรมกันเลยวาทกรรมใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับวาทกรรมนี้มันก็ใช้ในบางกรณีนะครับเช่นผมจำได้นะครับไปอ่านหนังสือเจอหนังสือเล่มหนึ่งเป็นวาทกรรมของประธานาธิบดีนะครับอันนี้ต้องขอนำเสนอท่านผู้ฟังว่าโลกอาจจดจำไม่ได้ว่าเราพูดคำใดบ้างในวันนี้แต่จะไม่มีวันลืมวีรกรรมที่ผู้เสียชีวิตทั้งหมดได้สละชีวิตเพื่อชาติอยู่รอดถ้าท่านเป็นคนอ่านหนังสือเยอะๆหรือว่าดูข่าวคราวของโลกบ่อยๆท่านก็จะทราบเลยนะครับว่าคำนี้ประโยคนี้ใครเป็นผู้พูดใครเป็นผู้กล่าวเป็นคำกล่าวสุนทรพจน์นะครับก็ประโยคนี้เป็นประโยคสุนทรพจน์ของท่านประธานาธิบดีลินคอล์นครับประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกา USA นะครับท่านกล่าวที่ไหนท่านกล่าวในพิธีไว้อาลัยและสร้างอนุสาวรีย์ทหารหารในท้องทุ่งอันเป็นสนามรบครับท้องทุ่งนี้เป็นสนามรบระเกะระกะไปด้วยศพระเกะระกะไปด้วยผู้ตายที่ไปพลีชีพเพื่อชาติอยู่รอดอันนี้เป็นหน้าที่ของทหารน่าเห็นใจเหมือนกันนะครับทหารไม่ได้อยู่สุขสบายนะก็ต้องคอยระวังเราจะเห็นหน้าที่ของทหารนี้ท่านลองไปแถวชายแดนที่ไหนก็ได้นะครับก็จะโดยหน้าที่ของทหารก็คือแบกปืนก็อยู่กับปืนผาหน้าไม้อยู่กับอาวุธไม่ว่าจะกินจะนอนอะไรก็ต้องระมัดระวังทำไมต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวก็คนที่จ้องที่จะทำร้ายหรือว่าจะมายึดมาถือมาครองประเทศเรานี่เขาก็จะเข้ามาครอบครองอันนี้ก็ต้องให้ความเห็นใจนะครับอันนี้ผมพูดในแง่บวกหมดเลยนะผ
ผมไม่มีแง่ลบจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับทหารที่มันเป็นลบผมไม่พูดเช่นเดียวกันนะครับรัฐบาลเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดถึงลบละผมว่าเราจะพูดถึงบวกนี่หมายถึงว่าบวกไปข้างหน้าบวกแล้วบวกอีกบวกแล้วบวกอีกบวกแล้วบวกอีกมันมีเงินแล้วมีเงินอีกมีเงินแล้วมีเงินอีกวันนี้เราก็สามารถที่จะไปฝากได้เราก็สามารถเก็บเงินได้เราก็สามารถที่จะดูแลลูกหลานเราได้ส่งให้เขาเล่าเรียนได้จะเอาสูงแค่ไหนจะให้เขาเรียนแค่ไหนตามสติปัญญาความสามารถของเขาได้อย่างเนี้ยก็เป็นความสำเร็จอย่างสูงแล้วนะครับแล้วผมก็มาดูนโยบายของแต่ละท่านที่นำเสนอของทางการหาเสียงเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกนโยบายทุกพรรคมีความปรารถนาดีต่อประเทศของเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มคุณภาพชีวิตเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนมีการเรียนแบบไหนมีการเรียนฟรีมีการงานทำสร้างงานสร้างยานพาหนะที่มันทันสมัยเช่นรถไฟฟ้าราคาก็ไม่แพงเนี่ยนะพักหนี้อย่างเนี้ยนะพักหนี้ใครพักหนี้เกษตรเป็นต้นก่อนเพราะว่าเกษตรนี่มีหนี้เยอะเกินนะครับแต่องค์กรอื่นก็มีหนี้เหมือนกันนะผมก็เคยมีหนี้นะครับแต่ก็จะเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะเคลียร์นี้ก็เอาเล่นเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเงินจำนวนมากเหมือนกันสมมุติว่าเราได้รับมาเป็นยอดเป็นตัวเลขกลมๆในนั้น1 ล้านบาทแต่มันไม่ถึง1 ล้านนะครับความเป็นจริงนะครับเราก็ต้องยอมรับว่ามันเหลืออยู่800,000อย่างนี้เราก็รับ800,000อีก200,000มันไปไหนล่ะก็ไปใช้หนี้ก็ถูกต้องแล้วนี่นะแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนที่ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยเช่นการออกโฉนดจัดหาที่ทำกินอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้ตัวร้ายๆที่มันเป็นพระเอกแต่มันเป็นพระเอกที่ไม่ดีนะมันเป็นผู้นำความไม่ดีมาสู่ประเทศของเราเนี่ยประชาชนของเราเนี่ยด้อยคุณภาพสุขภาพไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็เป็นยาเสพติดพวกนี้เป็นยาเสพติดก็จะปราบยาเสพติดให้เห็นผลในระยะเท่าไหร่ก็จะชี้แจงกันอันนี้เป็นการหาเสียงและแก้ปัญหาที่ต้นตอของฝุ่นของการระบบการหายใจต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมพูดแบบทั่วๆไปแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็เป็นการให้แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่านั้นประชาชนชาวไทยไม่ได้ว่านะครับผมคนหนึ่งแล้วไม่ได้ว่าให้ท่านไม่ได้ว่าท่านจะทำได้หรือไม่ได้แต่ว่าให้กำลังใจว่าให้ท่านทำได้ให้ท่านทำได้อย่างที่ท่านได้พูดเอาไว้แต่ว่าจะได้ผลประการใดนั้นอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันจะมีสิ่งแวดล้อมบริบทต่างๆที่มันทำให้แบบทำไปอย่างนี้แล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างเนี้ยนะครับมันก็ต้องใช้ปัญญาหลักคิดอะไรต่างๆนี้ระดมทุนสมองไม่ว่าจะเป็นทุนสมองไม่ว่าจะเป็นทุนเงินทรัพย์สินอะไรเนี่ยครับเข้าไปใช้และผมว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันคืออะไรมันก็คือความเจริญความเจริญความเสื่อมอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับในเมื่อความเจริญเข้าไปทับผมแล้วมันก็จะกลายเป็นความเจริญมันก็จะไปแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่เจ้าของประเทศด้วยเจ้าของประเทศก็คือประชาชนคนไทยนี่แหละนะครับเราไม่ต้องพูดถึงใครประเทศอะไรก็ไม่สนแล้วเราก็จะพูดถึงประชาชนคนไทยเนี่ยเกือบ70 ล้านคนเนี่ยก็ให้อยู่ในระเบียบวินัยของความเป็นประชาชนเป็นพลเมืองก็เป็นพลเมืองที่ดีอย่าเอารัดเอาเปรียบกันให้ความเรียกว่าให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างน้อยที่สุดไปเรียนแบบของคนสมัยก่อนนะครับพริกมีเฮียนเหนือเกลือมีเฮียนใต้นะอันนี้เป็นภาษาล้านนาที่เขาพูดกันว่าทำไมพริกมันมีบ้านเหนือแต่เกลือนะมันจะเป็นดันอยู่บ้านใต้นู่นเพราะว่าอะไรก็ต่างคนต่างพึ่งพาใส่กันคนนี้ก็จะตำน้ำพริกก็เอาเกลือมาคนนั้นมีแกงก็เอาแกงไปมีผัดมีอะไรมีน้ำพริกมีอะไรก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้มันมีความสุขมันเหมือนกับเราบ้านเรามีหลายบ้านนะบ้านเหนือบ้านใต้
ก็ไม่ได้กินบ้านเดียวนะครับบางทีเราไม่ได้มีอะไรกินเลยวันนี้ไม่มีอะไรกินแต่เขาก็เอามาส่งให้ก็สบายไปอิ่มท้องไปอันนี้หมายถึงอันนี้แค่สิ่งของนะแต่ถ้าให้ใจให้กำลังใจกันเป็นทุกข์เป็นทุกข์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ให้กำลังใจกันก็หายได้นะครับบางทีก็ไม่ให้ยาอะไรเลยไม่ได้กินยากินอยู่อะไรมากมายแต่ว่าสามารถหายได้บางคนก็หยุกยาเป็นถุงเลยแต่ว่าขาดกำลังใจก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็มาพูดในเชิงของการให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นพรรคอื่นไม่ว่าจะเป็นอะไรฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านหรือว่าอะไรองค์คาพยพใดๆก็ตามถ้าสามัคคีกันมาร่วมมือกันผมว่ามันไปได้นะประเทศไทยนี่มันก็ไม่ยากเย็นอะไรที่เราจะพัฒนาร่วมกันวันนี้ผมมาพูดก็ไม่ใช่การเมืองโดยตรงเลยนะครับแต่ว่าผมมาพูดเพื่อให้กำลังใจกันตั้งแต่บ้านหลังเล็กๆครอบครัวเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ไปจนถึงครอบครัวใหญ่ๆจนถึงครอบครัวของความเป็นประเทศความเป็นชาตินี่นะครับก็รู้สึกจะครบแล้วนะผมรู้สึกว่าจะครบแต่ก็ครบไม่หมดวันต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับถ้าไม่มีอะไรก่อนบางทีมีการถ่ายทอดมีอะไรที่เป็นกรณีพิเศษเราก็จะยกยอดไปก็เป็นความกรุณาของท่านผอ.นะครับผอ.ท่านก็จะแจ้งมาทางไลน์บอกวันนี้ขอเวลานะอย่างนี้บางทีก็โทรสวนไปสวนมานะครับก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้ติดตามรายการจำนำจานี้ก็นำเสนอมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็พยายามที่จะนำเสนอท่านด้วยวิธีการของผมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวิธีการของท่านที่คิดว่ามันดีมันน่าจะเอานี้แทรกไม่ว่าจะเป็นอะไรเข้าไปแทรกเพื่อให้เป็นประโยชน์นี่ผมก็ยินดีนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณท่านอาจารย์พระคุณสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะครับที่กรุณาให้เวลานี้เป็นเวลาทองเป็นนาทีทองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับข่าวงานทำบุญอายุวัฒนมงคล74ปี54พรรษาพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค7ณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จัดงานระหว่าง 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 1 กันยายนช่วง 16 นาฬิกาคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมกันณมณฑลพิธี 16 นาฬิกา 30 นาทีพระธรรมเสนาบดีจุดธูปเทียนสักการะพระบรมธาตุและธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพพระสงฆ์จำนวน75รูปสวดพระพุทธมนต์2 กันยายน 9 นาฬิกาพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานและเครื่องไทยธรรมถวายพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล74ปีโดยพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังปฏิบัติภารกิจในฐานะผู้แทนพระองค์ 9 นาฬิกาประธานเดินทางถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระวิหารหลวงกราบพระธรรมเสนาขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าว
าวงานทำบุญอายุวัฒนมงคล74 ปี 54 พรรษาพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค 7 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จัดงานระหว่าง 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 1 กันยายนช่วง 16 นาฬิกาคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมกันณมณฑลพิธี 16 นาฬิกา 30 นาทีพระธรรมเสนาบดีจุดธูปเทียนสักการะพระบรมธาตุและธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7 วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพพระสงฆ์จำนวน 75 รูปสวดพระพุทธมนต์ 2 กันยายน 9 นาฬิกาพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานและเครื่องไทยธรรมถวายพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล 74 ปี โดยพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังปฏิบัติภารกิจในฐานะผู้แทนพระองค์ 9 นาฬิกาประธานเดินทางถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระวิหารหลวงกราบพระธรรมเสนาบดีประธานถวายธูปเทียนแพน้ำสงฆ์พานพุ่มดอกบัวผ้าไตรและไทยธรรมพระราชทานแด่พระธรรมเสนาบดีขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระธรรมเสนาบดีถวายอดิเรกประธานจุดธูปเทียนเครื่องบูชานพเคราะห์แบบล้านนาเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลและพระพรชัยมงคล 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์แบบล้านนาถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคล 2 กันยายนแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปฐุมคงคาราชวรวิหารพิธีเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษกพระพุทโธครังพระสงฆ์จำนวน 75 รูปเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษก 3 กันยายนพระสงฆ์จำนวน 75 รูปเจริญพระพุทธมนต์ชะตาแจ้งข่าวเพื่อการกุศลถึงคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาผู้มีความเคารพนับถือในตัวพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 74 ปี 54 พรรษาเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค 7 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 ตามกำหนดการวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันเสียงสวดมนต์การฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายนแรม 8 ค่ำเดือน 11 เหนือไปยังวัดลำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษขอเชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี 13 ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์โลกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกข์บ้างช่างประไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนขอกราบไหว้สาครูบาอาจารย์ทุกท่านมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายมาแล้วมาแหมแล้วรายการเสียงธรรมจากเนนน้อยสังเดือจากวัดประแดงทั้งนี้โดยการนำของท่านพระโกโคสิทธิปริยัติยาภรณ์เจ้าวัดวัดประแดงเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งเป็นประจำทุกวันพุธจาก 10 โมงจนถึง 11 โมงโดยประมาณดำเนินรายการโดยพระสมณเณรสมพงษ์นั่งดำเนินรายการหรือว่าจัดรายการอยู่ที่วัดประแดงส่งเสียงมายังสถานีวิทยุ FM 104.5 ของวัดไผ่หินอย่างนี้เป็นประจำทุกวันพุธจาก 10 โมงจนถึง 11 โมงโดยประมาณพิเศษค่ำมาจะมาภาพจะเอาเทปที่บันทึกไว้ส่งไปยังสถานี Facebook ตั้งโทรศัพท์ตั้ง LINE Messenger YouTube เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ 4 โมงมะแรงจนถึง 2 ทุ่มโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งเคยสอนและเคารพนับถือกันมาส่งให้เพื่อนฟังส่งไปเพื่อขอความเมตตาขอความหันการติชมเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายยุคนี้สมัยนี้บัณฑิตนักปราชญ์นักครูบาอาจารย์ต้องก็เมตตาธรรมภาพได้ติได้ชมว่าวันนั้นอู้ผิดวันนั้นอู้ถูกเป็นแบบเนี้ยญาติโยมทั้งหลายตลอดมาไม่ได้ไปโอ้อวดตัวว่าตัวนั่งจัดรายการเก่งดีมีความหูไม่ใจคนเฮามีการผิดการถูกการทำผิดทำถูกเหมือนกันทุกตัวคนผิดแต่ต้องแก้โบราณเพิ่นบอกคนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวตบะฮับฟังในคำติชมของสถาญาติโยมและบรรดาครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เป็นกำลังใจเมื่อเน้นน้อยตัวนี้เขาเป็นมาหลายปีดีดักที่ได้ดำเนินรายการอยู่เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะเวลาที่จะมาดำเนินรายการอยู่นี้ 10 โมงจนถึง 11 โมงเป็นเวลาที่เหมาะอย่างไรเหมาะแก่การที่ได้ฟังเพราะว่าทางสถานีวิทยุ FM 104.5 ของวัดไผ่หินเป็นสถานีเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนาให้มันเจริญการกรุงรุ่งเรืองให้มันถาวรซึ่งเป็นศาสนาของโลกเป็นเอกของโลกต้องจันดงและช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้อย่างที่ธรรมหาโอเป็นประจำว่าท่านโลกนี้มีธรรมประจำที่มันทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกข์บ้างช่างประไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนญาติโยมก็จะหูก็จะหันบ้านเมืองก็ดีละเอกละอ่อนก็ดีญาติโยมต้องพอข่าวด้วยอาตมากล้าอู้ได้ว่าวันหนึ่งตายกันเป็นร้อยตายด้วยอุบัติเหตุก็มีตายด้วยตีลันฟันแทงกันยิงกันตายก็มีมันนึงเป็นร้อยนั่งฟังข่าวแต่ละช่องติดตามโดยช่องเดียวก็ตายเป็นร้อยแล้วเป็น20-30แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจำทั้งหลายคนเฮามันขาดธรรมะหลวงปู่พุทธทาสหลวงปู่ปัญญาเพิ่นบอกถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศมันวินาศจริงๆนะญาติโยมทั้งหลายการเข้าวัดเข้าวาก็เหมือนกัน
มีส่วนน้อยยิ่งมาเดียวเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอาตมาขยายใจความในเรื่องของการบทกลอนที่บอกว่านรกนี้มีธรรมประจำที่เมื่อทำดีจะไม่ดีมีที่ไหนมีสุขบ้างทุกข์บ้างช่างปะไรเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามกรรมคือการกระทำเฮาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นคำสอนที่มีทั้งเหตุและผลอยู่ในตัวของมันชัดเจนกรรมดีหรือว่าทำดีเป็นเหตุก็ได้เป็นผลก็ได้ดีเป็นผลทำชั่วเป็นเหตุก็ได้ชั่วเป็นผลการกระทำก่อให้เกิดผลก่อให้เกิดผลก่อให้เกิดผลแก่ผู้กระทำหลักเนี่ยเป็นหลักใหญ่ต้นหอมว่าเป็นหลักกรรมก็ว่าได้กรรมว่ากรรมกรรมแปลว่าการกระทำเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นไปได้ทั้งเหตุและผลเมื่อมีการกระทำผลของการกระทำก็เกิดแก่ผู้กระทำและส่งผลกว้างออกไปไปถึงคนอื่นๆด้วยเหมือนการที่เราเอาก้อนหินจ่งลงไปในน้ำด้วยแรงของด้วยแรงของก้อนหินนั้นทำให้น้ำกระเพื่อมทำให้ปลาในน้ำนั้นเกิดความรำคาญทำให้ตะลิ่งพังเกิดความเสียหายผลเกิดทยอยกันไปโดยลำดับญาติโยมทั้งหลายน้องกึกก็รู้ต่างประเทศฝนตกน้ำนองจนบ้านจนท่วมบ้านพังเสียหายบางประเทศไฟไหม้ให้จนทั้งประเทศเป็นทั้งอำเภอทั้งจังหวัดถ้าจำไม่ผิดจนอพยพประชากรหนีเหมือนกันน้ำท่วมก็เหมือนกันเสียหายประเมินมาได้คนตายแฮมเพราะฉะนั้นอยากยกตรงไหนในภาษาไทยภาษาสมัยใหม่โอวกิริยาและปฏิกิริยากิริยาคือการกระทำปฏิกิริยาหมายถึงการกระทำมันอยู่ในตัวของมันแล้วเป็นเหตุเป็นผลแล้วเช่นเขาเอาฝ่ามือเขาเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมาตบกันเป็นกิริยาถึงเกิดเสียงดังเจ็บฝ่ามือนกหูคนอื่นนกหูคนอื่นที่อยู่ใกล้เขาเป็นกิริยาที่เกิดขึ้นตามลำดับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอยู่ในอำนาจแห่งกรรมทั้งนั้นอาการหมุนของโลกการเกิดเดินของดวงดาวการเดินของดวงอาทิตย์ก็เป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในดินฟ้าอากาศอย่างประเดี๋ยวเนี่ยเพราะโลกเป็นอินิโยอินิเยอย่างนั้นนะเมื่อคืนก็จังเมื่อวันก็จังฮ้อนญาติโยมทั้งหลายมันมาฮ้อนธรรมดามันเหนียวเนื้อเหนียวตัวเนื้อหนักแจ้งมาอาบน้ำตอนมาอาบน้ำแรงมาอาบน้ำบางคนมาอาบน้ำแบบมันเหนียวเนื้อเหนียวตัวเนื้อหนักอากาศมันเปลี่ยนแปลงของอากาศเปลี่ยนของดินฟ้าอากาศก่อให้เกิดมีการออกการลอกของผลของต้นไม้คนทางใต้เก็บมาคนใต้ไปเก็บมากินกันเลี้ยงรอร่างกายผลดอกออกผลทำให้เกิดความสุขความสบายใจร้านรับเอาไปขายไม่พอสมควรเกิดเป็นโทษเพราะรับเอาของกินไปบอกพอดีความเป็นไปของจักรวาลทั้งหมดอยู่ในอำนาจของกรรมพ้นจากกฎนี้ไปบ่ได้เป็นอันขาดเพราะมีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นและเป็นอยู่โดย
บ่ได้อาศัยของกรรมต้องมีกฎขึ้นนี้ขึ้นต้องมีกฎที่เกิดขึ้นไปแทรกแซงอยู่เสมอเหมือนกันญาติโยมทั้งหลายมาได้กำหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาที่ซึ่งเดือนนี้ยังผ่านพ้นวันแม่เด้อเพิ่นบอกว่าเป็นยอดหนังสือเล่มนี้บอกว่าเป็นยอดปรารถนาของพ่อแม่อันยังคือเป็นยอดปรารถนาของพ่อแม่ครอบครัวอบอุ่นคำว่าครอบครัวเป็นคำที่มีความหมายนั่นคือหมายถึงความรักความอบอุ่นความเป็นอันเดียวกันสมัยลูกเป็นอ่อนเฮาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมีเสียงไข้หัวมนงันสันเล่ามีเสียงล่นเล่นกันไล่กันไปกินข้าวปลาอาหารด้วยกันได้ทำมันอย่างร่วมกันหันแล้วมันมีชีวิตชีวาแม่พ่อแม่จะทำงานเหน็ดเหนื่อยกันนะพอหันหน้าลูกๆมาคอยต้อนรับที่หน้าบ้านหน้าประตูถามว่าเหนื่อยก็อิดก็แล้วก็ไปช่วยเปิ้นถือกระเป๋ายังก็ว่ากันไปแต่เปิ้นก็หายเหนื่อยแล้วหันลูกกินได้นอนหลับพ่อกับแม่ก็สบายใจนี่แหละลูกเอ้ยที่เปิ้นฮ้องว่าครอบครัวที่อบอุ่นญาติโยมลองคิดก่อนนะเมื่อกี้วันที่ผ่านมาต้องมาจำบ่ผิดคือจังหวัดเกตมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งมีละอ่อนอยู่3-4 คนมีย่าก็ยายนะจำมาได้ไปลาออกจากโรงเรียนคนเฒ่าคนนี้อายุ68ถ้าจำมาผิดไปลาออกจากโรงเรียนโดยหลานๆของเปิ้น3-4 คนฮอนไปถึงผอ.ฮอนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ไปก่อยที่บ้านเป็นที่น่าสังเวชญาติโยมทั้งหลายไปหันแล้วตึงวันนี้ทำมาหากินยังกันบอกไปได้ทำมาหากินยังมีเบี้ยคนชรา600กันนั่นเองที่มีรายได้ที่เป็นรายได้เนี่ยญาติโยมทั้งหลายคนที่ทุกข์ก็ทุกข์แต่ทุกข์ว่างคนที่รวยก็รวยแต่รวยว่างน้องกึกก็เถอะมันยังมีอยู่ในประเทศไทยของเราอยู่ญาติโยมทั้งหลายเจอประเดียวนะอย่างที่ครอบครัวที่อบอุ่นตอนเนี้ยลูกก็ใหญ่หน้ากล้าบานนะหากสามารถเสกเป่าได้พ่อแม่ก็อยากจะเสกเป่าให้ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนกับสมัยเป็นละอ่อนถึงมันจะเมินครั้งก็ยังดีหันหน้าหันตากันกินข้าวปลาอาหารด้วยกันถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันได้อุ้มหลานน้อยพ่องก็มีอายุยืดอายุคือกับพ่อกับแม่ได้แหมนักหนาปาปั้นหักปีหักน้องหักปีหักน้องพี่น้องหักกันไว้เถอะญาติโยมทั้งหลายสายเลือดเดียวกันอย่างใดก็ยังตัดกันบ่ขาดตัดกันบ่ได้บ่ขาดอย่าได้ฮับหรือว่าอย่าได้รังเกียจเดียดฉันกันหรือว่าอิจฉาริษยาตาฮ้อนกันช่วยเหลือกันดูแลกันจนจะดีกว่าถ้าพี่น้องเฮามาทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเป็นเรื่องที่น่าถ้าพี่น้องเฮาพี่น้องกันมาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องน่าละอายและน่าหดหู่หนักที่สุดจะมาจำมาได้มีข่าวหนึ่งขับคล้ายขับข่าวแม่จนไปแจ้งตำรวจถึงมายับลูกตัวเก่าอายุ13 ปีที่หูนั้นก็เพราะว่าจะเอามีดไปปาดคอแมวทำไมถึงไปปาดคอแมวเหมือนกับว่าเปิ้นเป็นบ้าเหมือนกับอย่างสักอย่างก็บ่สบายเหมือนบ่สบายแม่กับป้าไปหาหมอ
หมอตกใจว่าลูกของว่าแม่นะเป็นคนติดยานะเป็นคนเป็นโรคติดยานะติดยาบ้างแล้วมาเอาจากไหนบอกเป็นคนขายตอนที่สังเกตเปิ้นมาแม่เปิ้นว่าเปิ้นแอบชอบลักเล็กขโมยน้อย50 บาทบ้าง100บ้างอย่างต่างๆเพื่อไปซื้อยาบ้าตำรวจไปสอบสวนจับยับไปสอบไปสวนบอกเป็นบ่คนหนึ่งที่แอบเอายามาขายข้างนอกโดยวางแผนทีแรกก็ข้างนอกกินฟรีสูบฟรีก็เอาจนติดแล้วก็ไปต้องไปซื้อมาต้องไปซื้อของมันไปสอบสตังค์ไปซื้อของเปิ้ลทีแรกที่จะเอาเงินเปิ้ลกินเปิ้ลสูบเปิ้ลบอกว่าเป็นวิตามินเนี่ยมันเป็นโรคกรรมอย่างหนึ่งญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องกันฮักกันเถอะจะไปทะเลาะเบาแว้งกันก็ถึงตอนเขาเป็นละอ่อนทะเลาะกันหันหน้าก็หากันก็เล่นหัวกันเหมือนเดิมลืมเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยฮักกันไว้สามัคคีกันไว้มีอะไรอย่างก็จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันญาติโยมทั้งหลายสามีอาจหาไม่ได้ภรรยาอาจหาไม่ได้ลูกก็อาจหาไม่ได้ลูกก็อาจหาไม่ได้แต่พี่หรือน้องหาบ่ได้แล้วมีเท่าใดก็ต้องอันเมื่อตัดพี่ตัดน้องก็เหมือนกับตัดเลือดตัดเนื้อของพ่อของแม่นั้นออกไปบ่ส่งผลความปวดร้าวใจบางครั้งพ่อแม่อาจจะทำอันยังหรืออันยังรุนแรงกับลูกๆไปพ้องอาจทำให้ลูกบ่พอใจไปพ้องแต่ขอให้ลูกเข้าใจว่าถึงอย่างใดพ่อแม่ก็ยังรักลูกอยู่เสมอลูกยังเป็นแก้วตาเป็นดวงใจของพ่อของแม่ตลอดไปยามที่ลูกพ่อแม่ด้วยสายตาที่เกลียดชังมาแย่แสเหมือนพ่อแม่เป็นคนอื่นพ่อกับแม่จะรู้สึกขมขื่นและปวดร้าวอย่างที่สุดนี่เราญาติโยมทั้งหลายมันจะมามีเมื่อกี้วันที่ผ่านมาพ่อประตูสหาลูกมาจากต่างจังหวัดมาโดยแต่งตัวมอซอสกปรกมอมแมมลูกสะใภ้ปะใส่บึ้งเข้าบ้านลูกตัวเก่าก็บ่ฮึ่งเข้าบ้านด้วยไม่หลายเรื่องเลยญาติโยมทั้งหลายเรื่องวันนี้นั่นเป็นผลของกรรมอย่างหนึ่งคนอื่นเปิ้นดูถูกเหยียดหยามหรือเข้าใจพ่อแม่ผิดไปก็ยังมาสะเทือนใจถ้ากับลูกดูถูกและหรือเข้าใจพ่อแม่ผิดไปถ้าลูกจะโคตรจะเกลียดพ่อแม่เพราะลูกบ่ชอบใจบ่ถูกใจสิ่งที่พ่อแม่ทำไปบางครั้งพ่อกับแม่ก็พอทนได้อยู่แต่ถ้าโกรธเกลียดเพราะลูกบ่เข้าใจถึงจิตใจของความเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของพ่อของแม่พ่อกับแม่จะเสียใจและปวดร้าวใจมากที่สุดญาติโยมลูกหลานต่างเต้าต้องกึศเพราะในชีวิตของพ่อของแม่น้องกึศเกิดพ่อแม่บางคนเรียนบ่จบป .4 ด้วยซ้ำไปแต่มีความสามารถส่งเสียลูกเรียนได้ถึงปริญญาบางคนเป็นด็อกเตอร์แต่พ่อแม่จบป .4 หรือบ่จบป .4 นั่นโดนส่งมาจนได้แต่ถ้าลูกมาเนรคุณที่เปิ้นส่งเสียห่ำเฮียนมีหน้ามีตามีการมีงานที่ดีพอเรียนจบเนี่ยเป็นยอดปรารถนาของพ่อของแม่แล้วลูกอาจจะบอกรู้สึกถึงความปรารถนาสุดยอดของพ่อของแม่ตราบเท่าที่ลูกยังบ่ได้เป็นพ่อเป็นแม่คนนั่นคือพ่อแม่ทุกเวลาเจ็บป่วยหรือว่าเวขึ้นมาถ้าได้หันหน้าโลกของตัวเองแล้วหน้าปฏิบัติปัดวีดูแลใกล้ชิดมาเยี่ยมมาเยียนได้หันหน้าลูกบ่อยๆนั่นแหละลูก
เป็นยาวิเศษปากดึงเลยจะทำให้พ่อแม่หายเจ็บหายไข้ได้อย่างรวดเร็วแถมลูกแวะเวียนมาได้หันหน้าคอยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบพ่อแม่ทุกคนก็ปลื้มอกปลื้มใจแล้วและดูเหมือนว่าจะเป็นสุดยอดความปรารถนาของพ่อของแม่ทุกคนด้วยยิ่งตอนที่ตัวเก่าแก่ชราลงไปและช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ค่อยได้ยิ่งแล้วใหญ่ยิ่งปรารถนาต้องการมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยแม่จะรู้สึกว่าลูกของตัวเก่ามีธุระยุ่งมีงานต้องทำนักหนาป้านบ่ค่อยมีเวลาไปมาหาสู่แต่ก็อดที่จะหันแก้ตัวบ่ได้ยังปรารถนาจะให้โลกมาปรนิบัติอยู่ดีเปิ้นบอกว่าความว้าเหวในท่ามกลางฝูงชนก็มีหลายคนญาติโยมทั้งหลายที่เป็นโยมทุกเมื่อเช้าวันมีลูกเต้าเข้าปั้นอยู่กันแยกย้ายกันไปปีครอบครัวกันบางคนอยู่หลายจังหวัดเวลาพ่อแม่บ่สบายอยู่โรงพยาบาลก็ผัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมาบางคนก็อยู่ไกลก็จ้างพยาบาลจ้างพี่จ้างน้องจ้างญาติไปเฝ้าไปดูไปแลแต่ก็ยังบ่เต็มใจเท่ากับโรคตัวเก่าเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายคนเฮาพ่อแม่ส่งเสียงห้ามเฮียนเปิ้นบอกว่ามีวิชาเป็นทรัพย์สุภาษิตพระร่วงกล่าวไว้ว่าเมื่อน้อยเฮียนวิชาเมื่อน้อยเฮียนวิชาหาศีลเมื่อใหญ่ก็คือว่าเมื่ออายุยังน้อยศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาก็ใจความรู้หาสินทรัพย์เงินทองตั้งเนื้อตั้งตัวสั่งสอนเนี่ยคำสอนของพระร่วงดีแต่อยากจะมันทั้งหลายอาตมาได้อ่านแล้วเอามาบอกต่อเพราะอย่างเท่าการศึกษาเราเรียนเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของคนเฮาวิชาความรู้เป็นเครื่องทำมาหากินคนที่ศึกษาย่อมมีวิชาคนที่มีวิชาย่อมได้เปรียบในเรื่องของการประกอบสมาชีพคำว่าวิชาเป็นทรัพย์ความรู้นั้นเป็นทรัพย์ต้นทุนที่อยู่ตรงในตัวของเฮาติดตัวเฮาไปทุกคนทุกแห่งมาลำบากมาลำบนที่จะต้องดูแลรักษานำเอาหมอใจเมื่อใดได้ตลอดเวลาและสามารถใจเป็นเครื่องมือหาทรัพย์ภายนอกได้ด้วยเพราะฉะนั้นลูกหลานที่ฟังอยู่ควรตั้งใจศึกษาเราเรียนให้มีความรู้ความอ่านให้หนักที่สุดเท่าที่จะหนักได้ญาติโยมทั้งหลายมีคนจีนอยู่ครอบครัวนึงแต่มาเคยอุ้งญาติโยมฟังมาทุกคนในครอบครัวคนจีนครอบครัวนี้มีอยู่4 ชีวิตด้วยกันมี4 ชีวิตไม่เป็น6 ชีวิตพ่อแม่แล้วก็ลูก4 คนมีลูกแม่หญิงอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนสุดท้องก็เฮียนแค่อ่านออกเขียนได้ก็มาคอยดูแลพ่อแม่นอกนั้นเรียนจบปริญญากันหมดเป็นด็อกเตอร์กันหมดโดยที่พ่อแม่ส่งพอลูกคนหนึ่งที่จบไปคนแรกจบไปก็ได้ไปทำงานก็เอาเงินมาส่งของพ่อของแม่แถมคนที่2มาจบไปเรียนจบยังบ่เรียนจบแล้วมานอนเท่งอยู่ที่บ้านพ่อเพิ่นก็ถามแล้วเรียนจบหรือยังจบแล้ว
เรียนจบแล้วยังไปทำงานส่งงานทำมานอนเฟยที่บ้านนี้ยังจำใจต้องปกผ้าออกบ้านไปสอหาการทำงานพอสอการส่งงานได้แล้วก็มาส่งแบ่งให้พ่อพอได้การได้งานได้กระปิกมาบอกเขาพ่อแม่บอกเขาพ่อแม่แต่ละคนบอกเขาพ่อแม่บัดได้งานหมดแล้วพ่อเพิ่นก็ถามบัดได้งานได้การแล้วจะแบ่งเงินเดือนให้ตัวใดแบ่งเงินเดือนให้พ่อแม่ตัวใดแต่ละคนเงียบปิ้งบอกพอถึงสิ้นเดือนมาแต่ละคนก็มาให้พ่อให้แม่มาให้พ่อให้แม่เป็นอย่างนั้นเป็นร้อยมาจวบจนที่ว่าแต่ละคนจะแต่งงานแต่ละคนจะแต่งงานพ่อแม่ก็ห้องมันมาถึงหมด4 คนห้องกันมาทั้งหมด4 คนมีคนหนึ่งที่จะต้องไปสร้างหลักสร้างฐานนอกบ้านนั่นคือไปทำกิจการตัวเก่าเป็นธุรกิจของตัวเก่าพ่อแม่ก็แบ่งมรดกแบ่งมรดกทุกคนได้ต่อกันมรดกที่บอกนั้นก็คือเอาทรัพย์สมบัติเอาเงินทองที่พ่อแม่ที่เพิ่นฮื้อฝากของพ่อแม่ไว้นะเป็นเงินเดือนของพ่อแม่มึงบอกเอานี่คือเงินเดือนที่ลูกของพ่อแม่เป็นสมบัติเอาไปได้แล้วญาติโยมน้องค่อยๆนะพ่อแม่ปัจจัยเอาปัจจัยหายที่จะเอาของลูกของเต้าไปจ่ายจะไปจ่ายญาติโยมน้องค่อยๆเถอะกินของเปิ้นกินจีนมันก็บล้ำกินของโลกของครอบครัวเขากินถึงดูมันก็ล้ำเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายความหูเปิ้นสั่งเปิ้นสอนเปิ้นหึงห้ามมึงเฮียนตั้งใจห้ามใจเฮียนจบไปแล้วก็มีการมีงานทำเพราะฉะนั้นทุกคนย่อมต้องมีการมีงานทำบ่ได้อยู่บ่ได้ค่าของเงินทองลูกหลานตันเต้าทั้งหลายเงินทองเป็นของมีค่าและหาได้บ่ง่ายนักกว่าจะได้มาก็ต้องแลกโดยหยาดเหงื่อแรงงานข้อนี้ทุกคนรู้กันแล้วเพราะฉะนั้นเงินทองที่พ่อแม่หรือพ่อแม่ให้ลูกใจนั้นลูกใจไปเถอะขออย่างเดียวให้ลูกใจได้ทางอย่างหูคุณค่าและคุ้มค่าคือหูว่ามันมาอยู่กับเฮาได้อย่างไรและจะใช้อย่างใดจะได้ประโยชน์คุ้มค่าไม่ใช่มีแล้วไม่ใช่มีแล้วก็ใจของมันจนหมดไปยังทว่ามันสูญญาติโยมทั้งหลายเมื่อกี้วันที่ผ่านมาจะมาได้พอในรายการทีวีเรื่องมีไม่ยิงคนหนึ่งถูกหวย12 ล้านก็จำผิดถูกหวย12 ล้านเจ๊งภายใน2 ปีพอถูกหวยปุ๊บซื้อทองซื้อหยองซื้อรถซื้อบ้านคือพ่อแม่พี่น้องแถมมาปอปลาเพื่อนพี่น้องไปเอวครับหมดเป็นแสนซื้อทองเสียงเป็นล้านซื้อรถซื้อบ้านเดือนเสียงหลายล้านพออยากจะรวยทางรัฐแค่นั้นเองนั่นคือการพนันชิบหายหมดญาติโยมทั้งหลายก่อนปัจจุบันปัจจุบันชิบหายหมดภายใน2 ปีนะญาติโยมน้องคือกันนะเงินทองเป็นของหายากหาได้มาแบบเก็บบักเคียวได้มาแบบฟุก ลูกบางคนที่อยู่ด้วยกันถึงมื้อถึงวันบางคนอยากจะไปพอหนังตามห้องหนังสักรอบลองคิดเพราะว่าตัวหนังรอบเดียวเนี่ยเพียงชั่วโมงเสร็จซึ่งเป็นเงินที่พ่อแม่
ต่างทำหากินหน้าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทั้งวันที่จะได้มามันพอมันจะคุ้มก่อนจะคุ้มก่อนกับความมั่นงันสันเราหรือลูกอยากจะได้อะไรอย่างสักอย่างหนึ่งที่เพื่อนรวยๆเปิ้นมีกันแต่ต้องใช้เงินที่พ่อแม่ต้องทำงานเป็นเกินเดือนอย่างนี้ส่งผลหรือไม่ลองคิดกันพ่อสมัยแต่ก่อนได้สมัยประเดี๋ยวอย่างโทรศัพท์มันตันสมัยญาติโยมทั้งหลายละอ่อนมันเล่นมันเก่งกว่าเฮามันเท่าจะแลแก่จะลาวงูตาก็จะหาดีแล้วใจโทรได้รับได้ก็พอแล้วจะไปโอดกับเปิ้นเขาได้ไอโฟนก็ได้อันนั้นอันนี้ร้อยอย่างคนเฮามีบัดเท่ากันบางคนเปรียบเสมือนบัวในตรมหวานเป็นบัวในตรมในโคนตรมโคนต้มใครก็ตามที่สามารถใช้วิชาความรู้พิเศษที่หาได้ยากแก่เฮาได้เฮาก็คนยินดีไปยันกับเปิ้นบอกคนไปตั้งแง่ละตั้งแง่ดังเกียรติชาติตระกูลรูปร่างหรือว่าความประพฤติของเปิ้นเฮาจะเป็นคนทุกข์คนยากพิกลพิการหรือว่าเปิ้นจะเป็นคนพิกลพิการหรือคนยากคนจนหรือมีความประพฤติที่ดีอย่างใดก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเปิ้นสอนให้เฮาฉลาดหรือมีวิชาความรู้พิเศษอันนี้ก็พอแล้วอันนี้ก็พอแล้วครูอาจารย์ที่สอนเฮามาก็ใจว่าจะร่ำรวยหรือว่ามีความประพฤติที่ดีทุกคนไปแต่เฮาก็ควรเคารพนับถือท่านว่าเป็นครูอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ของเฮาได้เพราะเฮาบ่ได้คำนึงถึงพื้นเพและความประพฤติของเปิ้นมากนักถ้าเฮามัวแต่รังเกียจตั้งแง่รังเกียจรังงอนสิ่งนอกตัวเฮาบัดดีสิ่งนอกตัวดีบัดดีของเปิ้นบ่ยอมรับความรู้ที่เปิ้นให้มาเฮาก็จะบ่ได้ความรู้อันหยังแหมเลยญาติโยมทั้งหลายในทำนองเดียวกันข้อธรรมหรือว่ากรรมที่มีสติเตือนใจซึ่งแม้จะออกมาจากปากของนักบวชผู้ประพฤติบ่เรียบร้อยหรือคนที่ต่ำต้อยหากเป็นประโยชน์ต่อเฮาก็บ่ควรรังเกียจควรจะศึกษาและปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ตัวของเขาเองอาตมาได้หันสองท่านด้วยกันอย่างท่านหนึ่งคือหลวงพ่อสินทรัพย์หลวงพ่อสินคิดจะหลวงพ่อสินทรัพย์มันธรรมะแบบตรงไปตรงมามีโยมคนหนึ่งชื่ออย่างบัดได้นะยังไม่ยอมใส่เสื้อนะถึงแกกลับไปละโลกไปละนั่นเป็นหล่อขยมวัดซื่อสวกแต่ใจดีเป็นมีหน้าที่ไปขออาหารชาวบ้านมาถวายไว้วัดมาใส่เสื้อเนี่ยใส่กางเกงเนี่ยเข็นล้อไปไผ่ของหูจักเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยเขาเอาความดีของเปิ้ลพอในความดีของเปิ้ลพอในการสอนของเปิ้ลอย่างหลวงพ่อสิ้นคิดมีหลายครั้งที่จะมาเปิดพอเปิ้ลญาติโยมทั้งหลายเหมือนสมัยเมื่อเฮาเปรียบเสมือนเมื่อเฮาต้องการดอกบัวเฮาลงไปเก็บในสระน้ำหั่นดอกบัวแล้วก็เด็ดออกมาเด็ดออกมาใหญ่จะมามัวเมากำนึงถึงที่เกิดของดอกบัวนั้นเพราะอย่างดอกบัวก็เกิดจากโคลนตรมมันเป็นขี้เปื้อนตรงนั้นเลยเหม็นตึงๆได้ดอกบัวมา
ก็เป็นอันว่าสมปรารถนาประสงค์แล้วจะสนใจที่เกิดของดอกบัวทำไมดอกบัวก็เกิดจากโคนตรมที่เน่าเหม็นและสกปรกเน่าเหม็นไปด้วยก็ไม่มันไม่ได้เน่าเหม็นด้วยเพื่อนเช่นเดียวกันธรรมะวิชาความรู้และกรรมโอ้ที่เป็นคติเตืออย่างอีกแม้จะมาจากคนบดีคนด้อยการศึกษาหรือว่าคนพิการถ้าเราต้องการและเขาได้ก็เป็นอันจบกันจะไปคำนึงถึงพื้นเพรูปร่างและความปรารถนาของคนพวกเหล่านั้นคำนึงถึงแต่สิ่งที่เปิ้นมีและเขาได้จะมีที่ดีกว่าญาติโยมทั้งหลายก็มีหลายคนที่มานั่งอุตมะภาพรังเกียจคนบนดอยคนบนดอยมาอยู่บนดอยบนห้องอะไรอย่างเป็นชาวเขาเป่ามงเป่าอย่างต่างๆปักกะยอก็อย่างต่างๆแต่มาได้อู้ของเบิ้ลฟังมาไปดูถูกเพราะมันได้ยกนี้สมัยนี้บางคนเป็นด็อกเตอร์เป็นหมอบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นตำรวจเป็นผู้พันผู้กำกับนักหนาประบ้านล้วนแต่จบปริญญาทั้งนั้นเทียบกันมาได้กับบ้านเฮาเทียบกันมาได้กับหมู่เฮาเทียบกันมาได้แม้กระทั่งความรู้วิทยาฐานะเพราะฉะนั้นจะดูกันมาได้จะว่ากันมาได้มาจากคนดมเป็นอย่างต่างๆคนเฮาบางครั้งเปรียบเสมือนบัวสีเหลาเปิ้นนึงบอกหรอซื้อกินไม่หมดเนี่ยเป็นคำโบราณที่เปิ้นโอ้กันว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานพวกทุกคนกำโอ้กำเนี่ยบอกเงาหูว่าความซื่อเป็นความซื่อสัตย์นั่นมันกินมีวันหมดดีกว่าเงินทองกินไปใช้ไปหมดไปเรื่อยๆแต่ความซื่อสัตย์กินบ่มีวันหมดคือมีเงินมีทองบ่มีเงินทองบ่มีก็อาจใจความซื่อสัตย์ไปขอหยิบยืมคนอื่นไปมาได้คนอื่นให้ยืมเฮาก็เต็มใจคนให้ยืมก็เต็มใจเพราะเพิ่นซื่อสัตย์ต่อเฮาบ่คิดคดโกงเฮาบ่คิดคดโกงเปิ้นแต่ถ้าเฮาบ่ซื่อสัตย์ต่อเปิ้นคดโกงเปิ้นก็เพียงครั้งเดียวตัวเองก็จะลำบากไปตลอดคนเฮาอยู่กับไผทำงานกับไผก่อนหน้าที่จะซื่อสัตย์ต่อเปิ้นต่องานที่ทำและต่อกรรมโอ้ของตัวเก่าอันความซื่อสัตย์นั้นคือความจริงใจปากกับใจตรงกันกรรมโอ้กับการกระทำตรงกันบกคดในข้องอนในกระดูกเปิ้นบอกความซื่อสัตย์นั้นเป็นอมตะกินบ่หมดกินได้ตลอดไปเพราะคนอื่นเปิ้นไว้ใจทุกคนมันอยู่ในความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาทำอันอย่างก็ยึดความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งแม้จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนน้อยก็อย่าทิ้งความดีข้อนี้ไผจะหันว่าการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นโดยเฉพาะนายจ้างหรือว่าราชการได้เป็นความฉลาดก็จังเปิ้นไผจะหาว่าเฮาโง่เฮาเซ่ออย่างใดก็อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดอย่างเปิ้นเพราะถ้าเฮาบ่ซื่อสัตย์ไปทำมาอย่างผิดเข้ามาถูกจับขึ้นมาถูกยับขึ้นมา
คนที่ว่าเขาโง่คนที่ยุเขาทำผิดเปิ้นไปมาช่วยเขาเขาจะต้องรับโทษรับผิดไปตามลำพังถ้าทำงานด้วยความซื่อสัตย์ในเบื้องหน้าขั้นแรกขั้นต้นเขาอาจจะลำบากแต่ก็สบายใจในภายหลังเขาก็ได้บ่ต้องได้รับทุกโทษอย่างนั้นตลอดไปญาติโยมเขาจะหันได้อยู่ทุกเมื่อเช้าวันการคอร์รัปชันการโคดโกงมีทุกกลมทุกกล่องทุกกลมกลองคุณงามความดีลำบากพ่อแม่ก็เหมือนกับทุกๆคนคือนอกจากจะบ่ต้องการตัวเก่าลำบากแล้วก็บ่ต้องการให้โลกเก่าลำบากด้วยบ่มีพ่อแม่คนไหนต้องการให้โลกตัวเก่าลำบากหรือว่ายากจนแต่บางครั้งก็ทำให้โลกต้องลำบากเหมือนกันพ่อแม่นั้นบ่อาจทำให้โลกสบายได้ทุกอย่างแต่โลกรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าอันความลำบากนั้นบ่ใจจะมีเพียงพิษร้ายทำให้คนเขาตกยากอย่างเดียวถ้าพ่อในด้านมุมกลับความดีหรือประโยชน์ของความลำบากก็พอมีอยู่คือความลำบากทำให้คนเขาแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นทำให้คนเขาคิดเป็นและทำให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นความลำบากซ้อนให้เขาช่วยตัวเก่าเพราะต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมีคนมาน้อยที่เปิ้นได้ดิบได้ดีจากความลำบากโดยถือคติว่าอยากไปก่อนอยากไปก่อนแล้วก็สบายเมื่อทีหลังญาติโยมทั้งหลายมาจะเอาข่าวหนึ่งโอ้ญาติโยมฟังมีอ่อนคนหนึ่งอายุประมาณ12นะถ้าจำผิดเป็นนักเรียนแม่ต้องจุงแขนไปทวงเอาสตางค์กับคุณครูไปทวงเอากับคุณครูได้มายืมสตางค์มันไป 20,000ก็ว่าตัวอะไรนี่จำมาได้ไปทวงก็ได้ใจคืนมา 5,000 บาทจากนั้นก็ประมาณ2 ปีนอนนี่ต้องใจสตางค์ยัดยำทั้งหลายเพื่อเอาไปผ่าตัดขาเพื่อพิการเป็นอย่างยังบ่ฮู้เรื่องเป็นอย่างยังบ่ฮู้เรื่องนอนคนนี้มีความซื่อสัตย์อย่างไรแถมพอเป็นคนขยันทำมาหากินขายผ้าขายเสื้อผ้าทางออนไลน์ตามกัดนัดขายเสื้อผ้านะครับราคาถูกเยี่ยมกันเปื้อนผืน60-70 บาทสะสมเก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บไว้อยู่ 20,000ครูก็ดันมาขอยืมเนี่ยมาเปิดเดือดร้อนกว่านอนนี่ก็คือไปยืมไปพอยืมไปแล้วจะมาคืนเบิ้ลเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ถึงห้องปฏิอบตเทศบาลน้ำซ้ำไม่ได้องเงินน้ำซ้ำพอจ่ายใช้อย่างเรียบร้อยแล้วยังมากล่าวหาอยู่บ้านละอ่อนนี้ออกเงินกู้ดอกแปลงผิดกฎหมายท่านก็ญาติโยมทั้งหลายแวงกัดแฮมโดยผู้หลักผู้ใหญ่ข่มเหงรังแกละอ่อนเรื่องยังมาจบเรื่องมีหำนักเพราะฉะนั้นนี่แหละคนเฮาญาติโยมทั้งหลายบุคคลคนนี้คนกูคนนี้มีเพื่อนร่วมงานออกมาแฉหำนักหน้าป้าป้านเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้กัน
ตอนต้นอาจจะล้มลุกคลุกคลานตอนต้นหกล้มเหนื่อยยากหายตัวแทบขาดแต่พอลำบากเหมือนเขาก็พอหันดูทางที่จะสบายต้องกันสบายจริงๆตรงกันข้ามหลายคนญาติโยมแต่ที่ฟังประเด็นนี้หลายหน่วยงานจะต้องมาเข้าไปช่วยเหลือเปิ้ลเพราะว่าเรื่องที่วัดเกตตะกี้กับพ่อแม่ลูกเนาะแทบจะฆ่าตัวตายกันจะปากันไปโดดน้ำตายกันเรื่องถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายคนงามความดีของคนเรามีไว้ทำไว้ไม่เสียหายเขาจะได้ห้อยได้หันกันอยู่ทุกเมื่อเช้าวันเอาละญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวพอเวลาจะหมดแล้วนะพูดติดแล้วเลยเวลาประมาณนักดาบป้านเลยลืมบอกบุญวันนี้ก็เลยเอางานบุญงานกุศลมาญาติโยมฟังสักเรื่องนั่นคือดังวัดประแดงของเฮาท่านพระครูจิตปริยัติยาพรเจ้าวัดประแดงเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งได้กันเสมอต่างในสถานีวิทยุ FM 92.25 บอกบุญทางวัดมีการก่อร่างห้างแปลงซ่อมแซมเสนาสนะในอันใดยังก็สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีโดยน้ำพักน้ำแรงของสถาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันตอนนี้มีศาลาอยู่หลังนึงเป็นศาลาชื่อว่าศาลาพระเจ้าติโลกราชศาลาอนุสรณ์เป็นวิพิธภัณฑ์ของพระเจ้าติโลกราชหลังนึงกำลังวางศิลาฤกษ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วจะมีการก่อร่างห้างแปลงต่อไปตอนนี้กำลังทำแบบทำแปลนแล้วก็ส่งไปตามขั้นตอนการทำงานของทางวัดประแดงของเฮาญาติโยมทั้งหลายต้องมีการอนุมัติเป็นขั้นเป็นตอนส่งไปขอทางคณะวิศวกรรมเพิ่นทำออกแบบออกแปลนพอแบบแปลนแล้วก็แจ้งไปยังเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเป็นไปตามลำดับต่อไปคงใจเวลามาเมินก็ได้มีการก่อร่างห้างแปลงแล้วเพราะฉะนั้นฝากบอกบนญาติโยมทั้งหลายร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันโทรศัพท์ไปถามท่านพระครูเจ้าวัดได้เบอร์โทรศัพท์มีอยู่ว่า0818815690081881881560นี่เบอร์ตรงเพิ่นเลยเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้อยากจะร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันอย่างไรอยากจะไม่อย่างวัดประแดงกาขอน้อมเรียนเชิญสถาญาติโยมทั้งหลายโดยท้ายรายการวันนี้ญาติโยมทั้งหลายกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิโจนายสถานีและเจ้าอธิการที่เมตตาเพื่อตัวธรรมภาพได้มีโอกาสฝึกโอกาสหัดในการเอาธรรมะมาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันฟังใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ญาติโยมคงในอาญามานักก็น้อยท้ายรายการวันนี้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้วันครบรอบวันเกิดของไปคนใดคนหนึ่งขออำนวยอวยพรสถาญาติโยมขอมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ญาติโยมอย่าเจ็บอย่าไข้กันเลยขอเจริญพร ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการเสียงธรรมจากสามเณรดำเนินรายการโดยสามเณรสมพงษ์ธรรมสัญจรครั้งที่ 4 กิจกรรมฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมเทศกาลเข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่อปอคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเทศบาลตำบลสุเทพจัดงานณวัดล่ำเปิงตาโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2566
ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปองค์แสดงพระธรรมเทศนาแห่พระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7 เลขานุการผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพระอารามหลวงกรุงเทพประธานและผู้แทนกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่กล่าวสรุปกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมฟังเทศน์เข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาจากนั้นผู้แทนวัดที่จะจัดกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งต่อไปกล่าวเชิญชวนร่วมกิจกรรมเจริญจิตภาวนาและแผ่เมตตาเป็นเสร็จพิธีก็เชิญท่านร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันณวัดร่ำเปิงตะโพธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยพร้อมเพรียงกันพี่น้องทั่วท้องทุกถิ่นที่เสียงรถด่วนการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปช.อำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคมขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เหนือเดินทางไปยังวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศน์ฟังธรรมในฤดูการเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี 13 ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้คุณศรีธรรมนิเทศร่วมจิตศรัทธา40 กว่าปีปวนให้ลูกหลานสวยแล้วเราก็พอมีคนอยู่แล้วก็ยัง challenge ไปเลยอันนี้ก็ฝากเอาไว้หอการค้ากำลังบุกซาอุดิอาระเบียคุณสนั่น connect the dot ไปซาอุมาน่าจะประมาณ 3-4 รอบแล้วรอบถัดไปคือปลายปีนี้กระบี่ยกทัพไปพร้อมกันไหมแต่เข้าใจว่าบูธแพงมากเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่หอนคาเทกำไรนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงเราจะเอา Middle East ไหมเมื่อกี้คุณมัทธิวบอกว่า Middle East เนี่ยพวกนั้นน่ะมีเรือกำลังต่อชวนจะเสร็จทำยังไงให้เรือไม่อยู่ในทะเลแดงแต่มาจอดแถวนี้บิน private jet มาเลยแถวนี้สนามบินเราก็ดีมากแล้วมาลงเรือที่นี่ก็ไปท่องเที่ยวแล้วก็กลับมาเรามีวิทยาลัยเทคนิคหรืออะไรเนี่ยเราสอนคนสร้างคนเท่าที่เข้าใจก็ทำอยู่เรามีคนพร้อมในระดับหนึ่งอาจจะยังไม่100นะฮะแต่ว่าเรามีโอกาสตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น้องคิดเร็วๆกระบี่ต้องบุกซาอุก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะเสร็จพอเพียงเราไประยองก่อนก็คือภาคตะวันออกเราก็ไป challenge เขาเหมือนกันเพราะว่าระยองก็แบบทุเรียนดีข่าวงานทำบุญอายุวัฒนมงคล74 ปี 54 พรรษาพระธรรมเสนาบดี
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค 7 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จัดงานระหว่าง 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 1 กันยายนช่วง 16 นาฬิกาคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมกันณมณฑลพิธี 16 นาฬิกา 30 นาทีพระธรรมเสนาบดีจุดธูปเทียนสักการะพระบรมธาตุและธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7 วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพพระสงฆ์จำนวน 75 รูปสวดพระพุทธมนต์ 2 กันยายน 9 นาฬิกาพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานและเครื่องไทยธรรมถวายพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล 74 ปี โดยพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังปฏิบัติภารกิจในฐานะผู้แทนพระองค์ 9 นาฬิกาประธานเดินทางถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานพระวิหารหลวงกราบพระธรรมเสนาบดีประธานถวายธูปเทียนแพน้ำสงฆ์พานพุ่มดอกบัวผ้าไตรและไทยธรรมพระราชทานแด่พระธรรมเสนาบดีขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระธรรมเสนาบดีถวายอดิเรกประธานจุดธูปเทียนเครื่องบูชานพเคราะห์แบบล้านนาเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลและพระพรชัยมงคล 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์แบบล้านนาถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคล 2 กันยายนแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปฐุมคงคาราชวรวิหารพิธีเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษกพระพุทโธครังพระสงฆ์จำนวน 75 รูปเจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษก 3 กันยายนพระสงฆ์จำนวน 75 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแจ้งข่าวเพื่อการกุศลถึงคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาผู้มีความเคารพนับถือในตัวพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 74 ปี 54 พรรษาเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะภาค 7 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 1-2-3 กันยายนพุทธศักราช 2566 ตามกำหนดการวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันเสียงสวดมนต์การฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายนแรม 8 ค่ำเดือน 11 เหนือไปยังวัดลำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1 กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษขอเชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี 13 ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์รถด่วนขบวนพิเศษประจำปี 2566 นี้
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมเป็นศาสนาสำหรับชาติเราศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราพระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเราทั้งตามความศรัทธาเชื่อมั่นของข้าพเจ้าเองก็เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่งเนื่องในบรรดาสัจธรรมคำสั่งสอนอันชอบด้วยเหตุผลจึงเคยคิดอยู่ว่าถ้าโอกาสอำนวยข้าพเจ้าควรจะได้บวชสักเวลาหนึ่งตามราชประเพณี
ซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณพระราชบูรพการีตามคตินิยมด้วยและนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชย์สืบสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ล่วงมากว่า10 ปีแล้วเห็นว่า166รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันและสามารถรับฟังรายการต่างๆของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ได้มากถึง40สถานีทั่วไทยใครก็ตามที่ดาวน์โหลดรับฟังธรรมะจนเป็นที่พอใจเข้าใจถึงใจในธรรมะและบอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ต่อกันไปผู้นั้นได้บุญหลายต่อใครยิ่งบอกก่อนผู้นั้นยิ่งได้เยอะเพราะผู้ที่ตนเองบอกก็จะไปบอกผู้อื่นต่อกันไปอีกเป็นทวีคูณนี่คือบุญกุศลที่เราจะได้แบบเห็นแบบลงทุนครั้งเดียวได้บุญยาวไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นใครต้องการบุญเยอะๆให้รีบบอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดตอนนี้เลยโยมแล้วเราก็จะได้บุญเพิ่มพูนยิ่งขึ้นมากกว่าใครอื่นขออนุโมทนาสาธุวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมจะไม่ปรารภอะไรมากจะให้พวกเราได้ฟังธรรมบรรยายของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ป.อ.ประยุตโตยาวๆซึ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้ให้ความรู้ในเรื่องของสติซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบรรดาองค์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่จะทำให้เกิดปัญญาให้สูงยิ่งขึ้นไปเพื่อบรรลุอมตะธรรมในที่สุดวันนี้จะเป็นการถามการตอบของพระนวกะที่ได้ฟังท่านเจ้าประคุณสมเด็จบรรยายไว้แล้วเมื่อครั้งก่อนก็จะมาถามถึงเหตุผลต่างๆต่อไปให้เราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ณบัดนี้เอาสติกับสมาธิเริ่มด้วยความหมายและการทำหน้าที่ของสติก็ทวนสักนิดหนึ่งว่าสตินั้นเราแปลกันว่านึกหรือและระลึกก็คือหน้าที่ในการดึงให้จิตนั้นอยู่กับอารมณ์คือสิ่งที่ต้องการแล้วก็ทำให้จิตของเราทำงานได้ในสติตัวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการพัฒนาจิตใจและในการเป็นอยู่ที่เรียกว่าชีวิตที่ดีงามจะเป็นไปได้ต้องอาศัยสติก็อยู่ในองค์ธรรม3ประการในหมวดของจิตหรือหมวดสมาธิคือวายามะวิริยะความเพียรแล้วก็สติแล้วก็สมาธิเอานะครับวันนี้มีอะไรสงสัยไหมอยากจะกราบนมัสการพระเดชพระคุณเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิก่อนอื่นที่เราจะปฏิบัติสมาธิเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆการจะเรียกว่าปริยัติถูกต้องไหมครับปริยัติเนี่ยต้องรู้ถ้าไม่รู้แล้วก็มันก็คลำก็ไม่รู้มันก็ลองผิดลองถูกก็เริ่มก็ไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของท่านที่ได้ปฏิบัติมาก่อนปริยัติคืออะไรปริยัติคือคำบอกเล่าประสบการณ์ของท่านผู้ได้ปฏิบัติมาก่อนนั่นเองซึ่งในที่นี้หมายถึงพระพุทธเจ้าปริยัตินั้นมุ่งเอาพุทธพจน์นะไม่ได้มุ่งเอาอื่นนะ
ทีนี้ปริยัติคือพุทธพจน์คำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้วเนี่ยเอามาเล่าให้เราฟังเป็นสิ่งที่เราจะต้องเล่าเรียนก็เลยเรียกว่าปริยัติคำว่าปริยัติแปลว่าสิ่งที่จะต้องเล่าเรียนอะไรก็เล่าเรียนพุทธพจน์คือคำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าก็เราจะเอาประโยชน์จากพระพุทธเจ้าหนึ่งเรานับถือพระพุทธเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์เนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐจริงทีนี้เราก็จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ก็คือเราจะเอาประโยชน์จากพระองค์นะแล้วเราไม่ไปเรียนรู้ว่าพระองค์ไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าว่าพระองค์สอนว่าอย่างไงแล้วเราจะไปทำไงล่ะก็เราก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเองหรือยังไงนะเป็นพระพุทธเจ้าเองเราก็ยังเป็นไม่ได้เราก็ต้องไปเริ่มบำเพ็ญบารมีต้องไปลองผิดลองถูกนะไปลองยังไงล่ะนะไม่มีความรู้อะไรเลยใช่ไหมปริยัติไม่มีอะไรมันก็คืออย่างที่ว่าง่ายๆคำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดต่อกันมาถึงเราถ้าเราอยากจะปฏิบัติให้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนหรือทรงปฏิบัติมาก็ต้องเรียนปริยัติเท่านั้นแต่ว่าปริยัติเนี่ยอาจจะเรียนแคบๆคือว่าแทนที่จะเรียนโดยตรงจากคัมภีร์ก็อาจจะเรียนจากพระอาจารย์การเรียนจากพระอาจารย์แบบหนึ่งก็คือว่าเรียนเฉพาะส่วนที่ต้องใช้แล้วก็ฝากความไว้วางใจแก่อาจารย์โดยสมบูรณ์เรียกว่าขึ้นต่ออาจารย์เป็นปริยัติที่ขึ้นต่ออาจารย์หมายความว่าจะใช้แค่ไหนอาจารย์จะบอกแค่นั้นและอาจารย์จะเป็นผู้กำหนดว่าจะให้รู้แค่ไหนนั้นเวลาไปถึงอาจารย์บอกไม่ต้องเรียนอะไรเธอฟังฉันอย่างเดียวนั้นอาจารย์ก็จะบอกวันนี้เอานี่นะเอาไปกำหนดลมหายใจเวลากำหนดลมหายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโทนี่คือบอกปริยัติแหละใช่ไหมปริยัตินี่คือคำบอกเล่าประสบการณ์แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้มีประสบการณ์ที่เป็นผู้เริ่มต้นเองก็ต้องเอามาจากพระพุทธเจ้าก็ถ่ายทอดต่อกันมาแล้วก็เอามาบอกกับลูกศิษย์เพื่อให้ใช้ทีละนิดละนิดเพราะนั้นอาจารย์ก็บอกแค่นี้เอานะเธอไปกำหนดลมหายใจบอกเท่านี้ก็เป็นปริยัติแล้วนะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าอาจารย์เนี่ยจะบอกปริยัติแค่ไหนทีนี้อาจารย์อาจจะมีความกรุณาต่อศิษย์เห็นว่าถ้าลูกศิษย์ไปเรียนมากเลือกไม่ถูกฟุ้งซ่านแล้วก็จับผิดจับถูกก็จะทำให้วุ่นวายนะแทนที่จะปฏิบัติได้ผลก็เลยผิดพลาดไปพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าฉันมีประสบการณ์ฉันปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนมาก่อนเพราะนั้นเธอฟังฉันก็แล้วกันฉันจะบอกให้เพราะนั้นพระอาจารย์ก็จะบอกให้อย่างที่ว่าเอาแค่ไปใช้ปฏิบัติจริงๆเลยแค่เนี้ยแค่บอกว่าวันนี้ไปกำหนดลมหายใจเข้าออกนะหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หรือจะบอกว่านับ1 ถึง 10หรือจะบอกว่าหายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโทท่านไพบูลย์ถามใหม่สิฮะในเรื่องของปฏิเวทนั้นผมติดใจสงสัยตรงนี้ครับผมในส่วนของเรื่องของโสดาบันนะครับตรงนี้ที่เราเวลาเราเล่าเรียนเราศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วเราก็เด็กถามนะครับในหลักสูตรปวชเกี่ยวกับพุทธศาสนาพูดถึงว่าคนธรรมดาสามัญเนี่ยสามารถเข้าถึงโสดาบันทีนี้ในส่วนของเด็กพระคุณไม่มีความคิดเห็นในส่วนนี้อย่างไรผมอยากจะหลักสูตรอะไรฮะบอกคนธรรมดาเกี่ยวกับที่เรียนพุทธศาสนาแล้วหนังสือแล้วเขาเขียนว่าไงเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนนะครับสามารถจะบรรลุในระดับคนธรรมดาเนี่ยบรรลุโสดาบันได้อันนี้จุดตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่เป็นคำบรรยายในหลักสูตรมีอยู่ในเอกสารแบบเรียนเล่มหนึ่งผมก็จำไม่ได้ครับอันนี้มันก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าหนังสือหรือเอกสารนั้นมาผิดก็ต้องว่าผิดแต่ผมไม่ทราบนะคำบรรยายเขาว่ายังไงก็ต้องระวังเหมือนกันแต่ว่าคำว่าคนธรรมดามันก็คนธรรมดาทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรพอบรรลุแล้วก็เราก็เลยเรียกเป็นพิเศษดังนั้นคำว่าคนธรรมดานี่ก็คลุมเครือถ้าคนธรรมดาหมายถึงปุถุชนแล้วก็ปุถุชนก็ไม่ใช่โสดาบันถ้าเป็นโสดาบันก็ไม่ใช่ปุถุชนใช่ไหมนี่คนธรรมดาเนี่ยแม้แต่เราจะบอกว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นคนธรรมดามันก็พูดได้นะเห็นก็แล้วแต่คำว่าธรรมดานี่มันเป็นคำที่ไม่มีความหมายจำเพาะดังนั้นอันนี้ต้องมาตกลงกันก่อนว่าคำว่าคนธรรมดานี่หมายความว่าไงนะเพราะอย่างเราพูดว่า
พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรเราเล่นสำนวนเราบอกได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ธรรมดาว่างั้นใช่ไหมก็ถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำพูดเหล่านี้ต้องมาตกลงกันให้ชัดก่อนให้คนธรรมดานี่แหละก็บรรลุเป็นโสดาบันจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าพอเป็นคนธรรมดาตอนแรกมันเป็นปุถุชนก่อนทีนี้พอเป็นปุถุชนพอว่าได้บรรลุธรรมกำจัดกิเลสสังโยชน์3เบื้องต้นได้ก็เป็นพระโสดาบันไปใช่ไหมก็เปลี่ยนจากปุถุชนเอาก็เป็นอันว่ามันมีหลักการที่ชัดเจนนะฮะฉะนั้นเราอาจจะไปเป็นปัญหาเรื่องถ้อยคำก็ได้ทีนี้จุดสงสัยเนี่ยอยู่ที่ถ้อยคำหรืออยู่ที่หลักการอยู่ที่หลักการครับผมสงสัยยังไงสงสัยในเรื่องของคำว่าถึงโสดาบันครับก็ปฏิบัติชอบขั้นถึงปริยัติปฏิบัติปฏิเวทผลที่ได้รับที่จะเข้าสู่ปฏิเวทที่ว่าคือโสดาบันนะครับหลักการที่จะสู่ตรงนั้นในระดับสามัญชนทั่วไปก็คงอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยคือการปฏิบัติก็เป็นเรื่องของปุถุชนเนี่ยสามัญชนเท่านั้นแหละนะเป็นแต่เพียงว่ามีฉันทะแล้วก็ไปลงมือปฏิบัติแล้วก็วิธีปฏิบัติมันก็จะมีว่าอ้าวถ้าจะพูดกว้างๆก็มีสมถะวิปัสสนานี่เป็นต้นใช่ไหมซึ่งเราก็จะพูดกันต่อไปนะสมถะนั้นจุดมุ่งหมายก็คือให้จิตเป็นสมาธิจะได้มาช่วยให้จิตเนี่ยทำงานได้ผลดีอย่างที่เราพูดอยู่แล้วสมาธินี่มันตัวทำให้จิตทำงานได้ผลดีเราก็ต้องให้จิตมันอยู่ในภาวะทำงานได้ดีก่อนสิเพราะว่าในการที่จะได้บรรลุธรรมกำจัดกิเลสเนี่ยจิตต้องทำงานอย่างน้อยทำงานในด้านปัญญานี่ถ้าไม่มีสมาธิจิตทำงานไม่ได้ผลดีอ่ะทำงานแต่เต็มที่ทำงานไม่ได้ผลดีมันก็การที่จะบรรลุธรรมก็เป็นไปได้ยากเพราะนั้นเราก็ต้องการสมาธิอย่างน้อยระดับหนึ่งพอให้จิตมันทำงานได้ในระดับที่เราต้องการหรือจำเป็นจะต้องใช้เราก็เลยต้องการสิ่งที่เรียกว่าสมถะมาฝึกจิตให้เกิดสมาธิทีนี้พอจิตเกิดสมาธิทีนี้ก็มีว่าระดับไหนล่ะเราบอกว่าเราไม่เอามากแล้วเอาสมาธิพอใช้งานในทางปัญญาเราเอาเท่านี้เราก็มาตกลงกันว่าเอาระดับไหนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกพื้นเพแต่ละคนนี่มันต่างกันบางคนนั้นน่ะปัญญาแหมปัญญานี่เฉียบคมมากแม้ว่าจิตจะไม่แน่วเท่าไหร่แต่พอให้จิตมันอยู่ตัวนิดหนึ่งเนี่ยมันมีปัญญาเฉียบคมมันได้ยินได้ฟังอะไรนิดเดียวจิตในเวลาที่อยู่ตัวนิดเดียวมันแทงทะลุเลยบางคนนี่ปัญญาไม่เฉียบคมเนี่ยทื่อต้องใช้เวลาทีนี้ถ้าจิตไม่เป็นสมาธินานๆแกเอาไม่รอดใช่ไหมแกแทงไม่ทะลุพอจะดูยังไม่ทันชัดอ้าวไปซะแล้วทีนี้คนที่ปัญญามันเฉียบคมนี่มันแวบเดียวมันได้เลยเพราะฉะนั้นมันไอ้ความต้องการสมาธิก็ไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ว่ามันต้องการนิดนึงแหละคือมันเป็นจำเป็นทุกอันอันนี้ก็เลยพูดเลยต่อไปถึงเรื่องกระบวนการปฏิบัติด้วยอันนี้ที่จริงก็นอกเรื่องสำหรับวันนี้นะถือเป็นเรื่องพิเศษไปว่าในการปฏิบัติเนี่ยเราต้องการธรรมะ3หมวดที่เราเรียกว่าไตรสิกขาเนี่ยมาทำงานครบเลยคือศีลสมาธิและปัญญาศีลสมาธิปัญญาต้องครบเราพูดกันไปแล้วใช่ไหมพฤติกรรมก็ต้องใช้จิตก็ต้องใช้ปัญญาก็ต้องใช้มันต้องมาทำงานประสานกันทีนี้ท่านเปรียบบอกว่าศีลเนี่ยนะเหมือนกับพื้นที่เหยียบที่ยันพฤติกรรมกายวาจาของเรานี้ต้องตั้งหลักได้มีความมั่นคงอยู่ตัวพอสมควรอันนี้ถ้ามันอยู่ตัวมันตั้งหลักได้มั่นเนี่ยพฤติกรรมของเราคือศีลนั่นน่ะเปรียบเหมือนกับพื้นที่เหยียบที่ยันทีนี้2ฝ่ายจิตคือสมาธินั่นเหมือนพลังที่จะทำงานต้องมีความเข้มแข็ง
ที่จะทำงานสามปัญญาเหมือนกับอุปกรณ์เครื่องมือที่จะใช้ทำงานยกตัวอย่างว่าเราจะตัดต้นไม้หนึ่งต้องมีที่เหยียบที่ยันสองต้องมีกำลังสามต้องมีอุปกรณ์คือเครื่องมือซึ่งควรจะคมเช่นมีดหรือขวานใช่ไหมทีนี้เรามีสามอย่างแล้วหนึ่งเราก็มีพื้นที่เหยียบที่ยันได้แก่ศีลสองมีกำลังคือจิตได้แก่สมาธิเป็นแกนแล้วก็สามมีอุปกรณ์คือขวานหรือมีดที่คมได้แก่ปัญญาถ้ามีสามอย่างนี้แล้วทำงานตัดต้นไม้ได้ขาดสักอันได้ไหมไม่ได้เลยขาดพื้นที่เหยียบที่ยันนี่ มันไม่มีทางตัดได้นะสองขาดกำลังซะแล้วยกขวานไม่ขึ้นเป็นไงตัดไม่ได้สามมีกำลังแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ตัดไม่ได้อีกใช่ไหมต้องมีทั้งสามแต่ทีนี้ว่าพอมีทั้งสามแล้วเนี่ยการที่จะมีเท่าไหร่ตอนนี้ชักจะยืดหยุ่นแล้วถ้ามีดีหมดศีลบริบูรณ์พื้นเหยียบยันก็มั่นคงนะสองกำลังก็ดีแข็งแรงมากสามอุปกรณ์มีดขวานก็คมมากตัดชั่วต้นไม้ขาดเลยใช่ไหมเนี่ยบางทีก็ครั้งเดียวขาดเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นไม่แน่นแต่ว่ากำลังแรงดีมากอาวุธคมมากใช่ไหมที่เหยียบไม่แน่นนักชั่วเดียวมันขาดเลยใช่ไหมก็ยังพอตัดได้ใช่ไหมทีนี้เกิดว่ากำลังไม่ค่อยดีเนี่ยพื้นแน่นกำลังไม่แข็งแรงนักแต่มีดขวานี่คมจังเลยใช่ไหมก็ชั่วเดียวได้เหมือนกันบางทีก็บางทีชั่วเดียวยังไม่ขาดเพราะว่ากำลังมันน้อยไปก็ยังพอไหวใช่ไหมตัดก็ได้ทีนี้อะไรทีนี้ว่าถ้าหากว่าปัญญาเลยตัวเอาอุปกรณ์ไม่คมอุปกรณ์มีดขวานไม่คมชัดต้องพื้นแน่นกำลังแข็งแรงมากก็ตัดหลายๆทีมก็ขาดได้ใช่ไหมแล้วตกลงว่าองค์ประกอบสามอย่างต้องมีขาดไม่ได้เลยแต่ว่าจะเอาอย่างไหนให้มันเต็มที่ได้หมดมันก็ดีนี่ถ้าว่ามันไม่ได้เต็มที่ก็อย่างที่ว่าก็ดูว่ามันจะต้องให้อย่างไรอย่างหนึ่งมันมีความกำลังแข็งแรงมีเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ใช่ไหมมาช่วยกันเพราะนั้นว่าคนที่มีปัญญามากเนี่ยแม้แต่ว่าพื้นไม่แน่นนักกำลังไม่ดีนักแต่ว่าสามารถที่จะทำงานได้ผลใช่ไหมเพราะว่าความเฉียบคมนั้นแกพื้นไม่ดีมาฟังพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนั้นแกพัฒนาตัวพฤติกรรมแกก็อยู่ในความเรียบร้อยเฉพาะหน้าจิตแกก็มีกำลังเอาจริงเอาจังตอนฟังพระพุทธเจ้านี่เกิดสมาธิเพราะว่าสนใจจริงๆปัญญาแกพื้นแกดีเฉียบคมมากแกฟังพระพุทธเจ้าก็ชั่วฟันขาดเลยใช่ไหมทีนี้หลายคนนี่ปัญญาไม่คมเลยทำไงต้องมาสร้างพื้นให้แน่นต้องมาสร้างจิตให้มีกำลังให้พอใช่ไหมแล้วก็ต้องมาปฏิบัติตามหลักการอะไรกันโอ้ยว่ากันหลายขั้นตอนพอเข้าใจนะในจุดที่ผมกล่าวการเป็นคนนั้นก็เนื่องจากว่าในระหว่างที่ผมทำการเรียนการสอนเด็กอยู่การสอนเด็กอยู่เด็กที่สอนก็เป็นเด็กอาชีวะสภาวะจิตคงค่อนข้างจะหวั่นแหว่งคือสมาธิน้อยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ให้ความรู้ครูบาอาจารย์เองก็ในส่วนนี้ที่จะเป็นที่นำก็ต้องเป็นตอนนี้ที่เรียนถามกับเรียนอันมาตรการเด็กคุณก็คืออยากจะได้หลักนี้ไปในการเรียนในการสอนเด็กนั้นถ้าเราได้หลักไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เด็กคุณได้ให้ความรู้ในวันนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เราต้องไปพิจารณาเปรียบเทียบในจิตของเด็กแล้วก็ประยุกต์ในคำพูดของเด็กแต่ว่าแต่ว่าที่ฟังนี่เข้าใจเลยนะเข้าใจ
อันนี้ปริยัติอาจารย์ถามอะไรจะไปถึงจุดไหนอย่างไรนั้นก็แล้วแต่บุคคลจะใช้ปัญญาก็ไปพิจารณาว่าแต่ละคนปฏิบัติโดยอาศัยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทผลปฏิเวทจะเป็นอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตปัญญาต้องครบสามต้องครบทั้งศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาโดยเฉพาะตัวที่จะเป็นตัวตัดสินก็คือปัญญานี่แหละใช่ไหมเพราะเป็นตัวทำงานแท้เลยเป็นมีดที่จะตัดกิเลสทำให้เข้าถึงเป็นตัวแสงสว่างก็ได้เป็นตัวส่องทะลุให้เห็นตัวความจริงนะเป็นแสงสว่างหรือเป็นมีดอุปกรณ์ที่คมก็ปริยัตินั่นก็คือคำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้านะปริยัติเนี่ยที่จริงไม่ใช่ทฤษฎีแต่เราไม่มีคำสมัยนี้ที่จะเทียบเราก็ใช้คำว่าทฤษฎีแต่ที่จริงไม่ใช่ปริยัติคำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ผ่านมาแล้วพระองค์ก็มาเล่าให้เราฟังแล้วก็บันทึกกันไว้เพราะฉะนั้นเราจึงถือสำคัญมากเรื่องปริยัติคือพุทธพจน์ถือพระไตรปิฎกเป็นสำคัญไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อะไรผ่านอะไรมาสอนว่ายังไงใช่ไหมนั่นโบราณอาจารย์ถือสำคัญมากอันเนี้ยถือปริยัติเป็นรากพระศาสนาเลยเพราะไม่งั้นเราก็กลับไปเป็นโยคีหรือสีดาบทตามเดิมเพราะว่าเราไม่อาศัยประสบการณ์พระพุทธเจ้าเราก็ไปลองผิดลองถูกเอาเองแล้วก็เข้าป่าไปปฏิบัติด้วยตนเองแล้วเราก็บอกว่าฉันไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าแหละใช่ไหมใครพูดว่าไม่ต้องใช้ปริยัติเท่ากับพูดบอกว่าฉันไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าเมื่อไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมาบวชด้วยใช่ไหมก็ไปค้นพระเองดิใช่ไหมก็ไว้ใจตัวเองก็หมดเรื่องปริยัติแปลว่าเป็นคำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็เลยก็ถ่ายทอดกันมาเราก็เลยต้องเล่าเรียนเพื่อเราจะได้รู้ว่าพระองค์สอนว่ายังไงเราจะได้ปฏิบัติได้นี่สองปฏิบัติก็คือนำเอาคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติคำสอนของพระองค์ที่สอนเราให้ปฏิบัติก็รวมแล้วก็อยู่ในศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมเพราะนั้นปฏิบัติเนี่ยก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาคำพูดสั้นๆก็คือไตรสิกขานั่นเองอันนี้คำว่าสิกขาเนี่ยแปลว่าศึกษาเพราะฉะนั้นขอให้สังเกตว่าศึกษาเนี่ยอยู่ที่ตัวปฏิบัตินี่ในภาษาไทยปัจจุบันเนี่ยศึกษาไปเอาที่เล่าเรียนยุ่งหมดนะศึกษาคือสิกขานี่ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวปฏิบัติเพราะนั้นปฏิบัติได้แก่ศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติได้แก่ศีลสมาธิปัญญาก็ได้แก่ไตรสิกขาเพราะฉะนั้นปฏิบัติได้แก่สิกขาได้แก่การศึกษานั่นศึกษาคือปฏิบัติปริยัติเป็นเบื้องต้นในการศึกษาทีนี้เวลาพูดสั้นๆเนี่ยปฏิบัติมันต้องอาศัยปริยัติเราก็เลยพูดควบว่าศึกษาเนี่ยก็คือปฏิบัติไปตามที่ได้เล่าเรียนปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ได้เล่าเรียนเพราะถ้าไม่ได้เรียนมามันก็ปฏิบัติไม่ได้เพราะนั้นถ้าพูดสั้นๆศึกษามันก็รวมทั้งปริยัติและปฏิบัติแต่มันมาเป็นตัวจริงของศึกษาในที่ปฏิบัติเอาไปว่าแยกเป็นปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทถ้าพูดสั้นๆศึกษาเท่ากับปริยัติปฏิบัติเลยนะทีนี้ต่อไปพอศึกษาหรือว่าพูดแบบแยกก็เป็นปริยัติปฏิบัติทีนี้ผลได้เกิดขึ้นมาเรียกว่าปฏิเวทปฏิเวทนี่มุ่งเอาที่มรรคผลนิพพานเลยที่จริงนะถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยมุ่งมรรคผลนิพพานคือปัญญาชำแรกเข้าถึงสัจธรรมเลยปฏิเวทนี่แปลว่าชำแรกแทงทะลุแทงทะลุเลยถึงตัวสัจธรรมความจริงชำแรกที่ทำลายกิเลสได้เลยอันนี้ก็ต้องถึงมรรคผลนิพพานแต่ว่าเราก็เอามาใช้เป็นแบบอนุโลมว่าเอาละปฏิบัติไปได้ผลก้าวหน้าไปได้ประสบการณ์ในการปฏิบัติก็ถือเป็นปฏิเวทใช่ไหมแต่ใช้โดยอนุโลมที่จริงแล้วปฏิเวททางพุทธศาสนาจุดสูงสุดคือพระนิพพานคือการบรรลุนิพพานปฏิเวทเป็นตัวการบรรลุนิพพานไม่ใช่ตัวพระนิพพานพระนิพพานเนี่ยเป็นอสังขตธรรมปฏิเวทเป็นกิริยาการบรรลุนิพพานนอกจากว่าเราจะแปลสมัยนิพพานคือองค์ธรรมภาวะที่เราได้เข้าถึงใช่ไหมแปลเป็นกรรมไปแปลว่าภาวะที่เราได้บรรลุ
แต่ว่าปฏิเวทมันตัวการกระทำนี่มันแปลว่าการเข้าถึงใช่ไหมการบรรลุอะไรเงี้ยไอ้ตัวการกระทำมันไม่ใช่ตัวนั้นเหมือนกับเราเดินทางไปเชียงใหม่การถึงเชียงใหม่กับเมืองเชียงใหม่เป็นอันเดียวกันหรือเปล่าเป็นไหมเชียงใหม่กับการถึงเชียงใหม่มันคนละตัวอันนั้นปฏิเวทคือการถึงเชียงใหม่ไม่ใช่ตัวเชียงใหม่ใช่ไหมเข้าใจนะนอกจากว่าเราแปลสมัยเชียงใหม่ที่เราถึงว่างั้นนะเชียงใหม่ที่เราถึงแปลปฏิเวทเป็นเชียงใหม่ที่เราถึงไปแต่ว่าถ้าแปลตามตัวเป็นสภาวะสิก็เปรียบเหมือนกับว่านิพพานก็ถ้าเราเปรียบเหมือนจุดหมายก็อย่างเราจะไปเชียงใหม่ก็นิพพานเป็นตัวเมืองเชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็การบรรลุนิพพานก็คือการเดินทางไปถึงเมืองเชียงใหม่ก็เป็นปฏิเวทไม่ได้ถูกอาจารย์ผมลองเปรียบเทียบเรื่ององค์ประกอบของปฐมฌานนะครับก็วิตกวิจารณ์เรื่องสติสมาธินี่ไม่ทราบพอจะเทียบเคียงกันได้ไหมครับว่าขั้นของการวิตกนี่คล้ายๆเป็นขั้นของที่สติทำงานและขั้นของการวิจารณ์นี่เป็นขั้นที่สมาธิเริ่มเกิดสมาธิเริ่มจะหยุดตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พวกนี้มันเป็นตัวประกอบเท่านั้นไม่ใช่ตัวทำงานสำคัญมันเป็นคุณสมบัติในระหว่างทำงานที่ก้าวหน้าไปถึงระดับนี้มีเจ้าพวกนี้เกิดขึ้นในว่าตัวอย่างช่วงที่วิตกที่สติก็ต้องเป็นตัวเด่นแล้วพอถึงช่วงวิจารณ์มีสมาธิจะเด่นแทนตัวสติอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าหรือไม่เกี่ยวมันเป็นตัวรองรับในการทำงานตลอดเวลามีวิจกวิจารณ์มีอะไรต่ออะไรคือคุณสมบัติฝ่ายจิตนี่มีเป็นหลายสิบมีเยอะแยะไปหมดแต่ว่าไอ้ตัวทำงานสำคัญก็มีเจ้า3ตัวมีเจ้าวิริยะความเพียรมีเจ้าตัวสติมีเจ้าตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวยืนเลยไอ้เจ้าพวกนี้ตัวยืนไอ้เจ้าอื่นก็มาประกอบอาจจะใช้ตอนนี้ใช้ตอนนั้นแล้วแต่ใช่ไหมอย่างเมตตาเข้ามาศรัทธามาอะไรแล้วแต่เยอะแยะนี่วิตกวิจารเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในกระบวนการที่เราฝึกสมาธิไปถึงระดับนี้เพราะสมาธิมันอยู่ตัวจิตมันอยู่ตัวถึงระดับเนี้ยคุณสมบัติในจิตมันก็เป็นไปเองมันจะมีคุณสมบัติในจิตอย่างนี้เพราะจิตมันไปถึงสมาธิระดับนี้คุณสมบัติมันก็อยู่ในระดับนั้นก็จะมีอะไรเกิดเราก็มาแยกดูสิท่านก็แยกดูสมาธิมาถึงระดับนี้นะมันจะมีคุณสมบัติประกอบอยู่ด้วยอย่างนี้นะเรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าถ้าจิตมันเป็นสมาธิระดับนี้มีองค์ประกอบในจิตอยู่อย่างเงี้ยเราก็เรียกว่านี่จิตถึงปฐมฌานใช่ไหมก็คือเรื่องของที่ว่าการที่จิตเข้าถึงสมาธิเนี่ยมันแนบสนิทขนาดไหนแต่มันถึงปฐมฌานก็เป็นอัปปนาแล้วแน่วแน่แล้วแล้วตัวเอกคตานั้นเป็นตัวสมาธิมันมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเจ้าเอกคตาเนี่ยตัวสมาธิแหละรองรับอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้ไอ้เจ้าวิตกวิจารก็คืออาการทำงานของจิตในระดับนี้ระดับที่มีเอกคตาระดับนี้มันก็จะมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขต่อไปมันอยู่ตัวหนักเข้าไปอีกไอ้เจ้าวิตกวิจารหายใช่ไหมพอจะเข้าใจนะมีอะไรไหมครับเพราะยังมีเวลาคุยกันต่อแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปถึงเรื่องปัญญาพอไปพูดถึงปัญญาแล้วเราจะเข้าใจชัดขึ้นอีกในสิ่งที่เราพูดไปแล้วคือฟังไปแล้วนี่มันอาศัยสิ่งที่เรารู้ต่อแล้วมันก็จะมาโยงทำให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเสียงที่เราฟังจบไปนั้นเป็นธรรมบรรยายเรื่องของสติกับสมาธิที่จะนำไปให้เกิดปัญญาของผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนในหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาในเทปชุดนี้โดยเฉพาะในตอนที่จบไปนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเน้นให้เราทำความเข้าใจเรื่องของสติและสมาธิซึ่งถือเป็นหลักสำคัญ
ในการเจริญปัญญาถ้าหากว่าสติสมาธิวิริยะ3ตัวนี้มีการทำงานที่บาลานซ์กันเหมาะสมลงตัวกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวศรัทธากับปัญญา2อันเนี้ยมีกำลังที่เท่าเทียมกันแล้วก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับการศึกษาปริยัติธรรมก็คือการศึกษาสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีประสบการณ์ในการปฏิบัติโดยตรงการศึกษาปริยัติธรรมเนี่ยคือการศึกษาในสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติได้ด้วยพระองค์โดยตรงและพระองค์ก็ได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นให้กับเหล่าสาวกโดยตรงเหล่าสาวกเหล่านั้นก็จดจำสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงถ่ายทอดนั้นมาจนถึงเราวันนี้สิ่งเหล่านี้แหละเรียกว่าปริยัติท่านเจ้าพระคุณสมเด็จย้ำให้พวกเราได้เข้าใจในข้อนี้กันให้ชัดว่าปริยัติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งถ้าหากว่าใครก็ตามที่อ้างตัวเองว่าไม่ต้องเรียนหรอกปริยัติปฏิบัติมันไปเลยอย่างนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านกล่าวไว้ชัดเมื่อสักครู่ว่าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธเพราะฤาษีชีไพรในครั้งสมัยพุทธกาลก่อนพระพุทธกาลหรือสมัยไหนก็ตามก็สามารถลงมือทำสมาธิกันได้ทุกคนแต่ไม่ใช่พระพุทธศาสนาเรื่องนี้สำคัญนะท่านผู้ฟังสำคัญนะทางรายการจึงย้ำในตอนต้นรายการทุกวันว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์แล้วก็เปิดฟังตามความสามารถของเราในแต่ละช่วงของเวลาแต่ละวันให้ฟังให้ได้มีเวลาว่างเมื่อไรอย่างไรเปิดฟังมีสมอลทอล์กมีบลูทูธที่ฟังคนเดียวได้ยิ่งดีจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะฟังแล้วจะเกิดประโยชน์ทางการปฏิบัติเขาเรียกว่าปฏิบัติสัตธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างถูกตรงถูกต้องเพราะปฏิบัติโดยปริยัติที่เราศึกษามาดีแล้วคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองและสำนักหรือองค์กรที่กำลังพร่ำสอนเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน4มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะในชื่อของกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์โยมจดเอาไว้แล้วไปเสิร์ชหาใน Google แล้วโยมจะทราบว่าวัดวาอารามสำนักปฏิบัติธรรมในประเทศไทยที่สังกัดกับกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์นั้นมีอยู่ณจุดไหนบ้างของประเทศโยมจะได้เดินทางไปที่นั่นนำขันดอกไม้ธูปเทียนไปขอครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์เพื่อศึกษาเรียนรู้สติปัฏฐาน4กับครูบาอาจารย์เหล่านั้นโยมอันนี้ไม่ใช่บอกกันง่ายๆนะอาตมาภาพไม่เคยจะบอกเรื่องสำนักปฏิบัติธรรมกับทุกท่านสักเท่าไหร่แต่วันนี้ต้องบอกเพราะเป็นสำนักที่เดินตามพระปริยัติธรรมล้วนๆไม่ได้เกิดจากการมานั่งฝึกฝนมาดัดตนเองเหมือนฤาษีไม่ใช่แต่ป
ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดเรียกว่าปริยัตติศึกษานั่นเองกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยพิมพ์แค่นี้ก็ได้กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยนะโยมนะอันนี้แนะนำกันเต็มปากเต็มคำเลยว่าใช้ได้และใช้ได้ดีด้วยเผลอๆจะดีที่สุดก็ได้เพราะเดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระปริยัตติธรรมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจะมาขยายเรื่องของปัญญาสิกขาให้พวกเราได้สดับรับฟังกันชัดเจนขึ้นไปอีกคอยติดตามรับฟังกันในวันต่อไปวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมกระชากถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ยิ่งเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ธรรมสัญจรครั้งที่ 4
กิจกรรมฟังเทศปฏิบัติธรรมเทศกาลเข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่อปอคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเทศบาลตำบลสุเทพจัดงานณวัดร่ำเปิงตาโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปองค์แสดงพระธรรมเทศนาแห่พระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7 เลขานุการผู้รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพระอารามหลวงกรุงเทพประธานและผู้แทนกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่กล่าวสรุปกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมฟังเทศเข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาจากนั้นผู้แทนวัดที่จะจัดกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งต่อไปกล่าวเชิญชวนร่วมกิจกรรมเจริญจิตภาวนาและแผ่เมตตาเป็นเสร็จพิธีก็เชิญท่านร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันณวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยพร้อมเพรียงกันพี่น้องทั่วท้องทุกถิ่นที่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะสงฆ์อำเภอหางดงโรงพยาบาลหางดงและชาวอำเภอหางดงขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงห้อง ICU และครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลหางดงทอดถวายณวัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่วันอังคารที่ 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับแรม 2 ค่ำเดือนเกียงเหนือเวลา 13 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญติดต่อได้ที่พระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหนองตองเจ้าคณะอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่สอบถามรายละเอียด0534644154หรือที่มือถือ0819503471ได้ทุกวันบุญอันยิ่งใหญ่ในการสมทบทุนปรับปรุงห้อง ICU ครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่งานบุญนี้จะได้ทอดผ้าป่าสามัคคีการกุศล31 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 13 นาฬิกาณ วัดหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านร่วมบุญนี้โดยพร้อมเพรียงกันเสียงสวดมนต์การฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทศปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 8 กันยายนแรม 8 ค่ำเดือน 11 เหนือไปยังวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันฟังเทศฟังธรรมในฤดูกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาในการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษขอเชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมเดินทางไปกับรถด่วนขบวนพิเศษทั้งหมดมี13ขบวนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์เชิญท่านฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งมีการจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารงานท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818560 052000636-7สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศก็รับรายงานจากสื่อไทยสื่อเทศประจำวันนะครับก็กระจกเงาของสังคมโลกสังคมประเทศไทยนะครับก็ขอให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อสารเหล่านี้นะครับก็เป็นที่มาเป็นที่ไปของข่าวต่างๆท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.gawnahnew.com รวมไปถึงการทำหน้าที่สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อของมวลชนโดยอาชีพทุกแขนงสาขาแล้วก็สื่อภาคประชาชนที่ทำหน้าที่เป็นกระจกเงาของท้องถิ่นแล้วก็ของบ้านเมืองธรรมะก่อนข่าววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักธรรมชาติเป็นหลักธรรมะที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มั่นคงคงที่ตลอดไปเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามสถานการณ์ของรูปธรรมนามธรรมของกายใจของความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ทั้งคนและสัตว์นะครับหมายความว่าแม้แต่สัตว์ก็มีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมนุษย์เราเป็นสัตว์อันประเสริฐก็ย่อมจะมีมันสมองมีความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมก็ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปจากทำนองครองธรรมก็ได้นี่แหละโลกนี้มีอะไรที่น่าอยู่และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงให้เรารู้เราเห็นตลอดเวลาการวัดกันนั้นก็เป็นเรื่องของชาติวุฒิความเจริญโดยชาติที่เกิดในตระกูลที่สูงส่วนคุณวุฒิคุณธรรมที่เป็นความเจริญในเรื่องของคุณธรรมความดีจะลึกเป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินอกจากนั้นในเรื่องของวัยวุฒิของวัยที่มีการเกิดก่อนหลังกันนั้นก็ต้องเคารพกันแสดงความเคารพกันจะเป็นคนจนคนรวยเป็นระดับไหนอย่างไรก็อยู่ในเรื่องของวัยวุฒิให้ความเคารพกันในเรื่องของการมีวัยมีอายุดังนั้นวันนี้เราจะมีชาติวุฒิคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิอย่างไรก็ขอให้เราได้ให้เกียรติซึ่งกันและกันในความเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทุกชาติทุกศาสนานะครับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันข่าวแรกวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานข่าวคืบหน้ากันเข้ามานะครับที่น่าสนใจการฟอร์มตั้งรัฐบาลใหม่จากการตั้งคณะรัฐมนตรีแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานความคืบหน้าพร้อมแถลงนโยบายเศรษฐาปราบสสเพื่อไทยใจเย็นๆรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะครับเศรษฐาออกมาชี้แจงแถลงนโยบายปราบสสเพื่อไทยใจเย็นๆจัดโผคณะรัฐมนตรีอาจมีเซอร์ไพรส์บ้าง29สิงหาคม 2566 8:30 นาที 29 สิงหาคม 2566 นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในการพิจารณาความเหมาะสมคนที่จะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าขณะนี้รายชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งว่าอาจใช้เวลาในการตรวจสอบคุณสมบัติประมาณ2 วันผู้สื่อข่าวถามว่าประธานรัฐสภาวางกรอบการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเอาไว้ประมาณช่วงต้นเดือนกันยายนเรื่องนี้ทางนายเศรษฐาก็กล่าวตอบสื่อมวลชนว่าหากได้อย่างนั้นก็ดีขณะนี้มีการนัดพูดคุยเรื่องนโยบายกับพรรคร่วมรัฐบาล
มาโดยตลอดเช่นพรรคพลังประชารัฐแล้วก็จะมีการพูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยและอาจจะหารือกับพรรครวมไทยสร้างชาติสำหรับนโยบายพรรคเพื่อไทยได้ยกร่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ต้องเอานโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลมาเสริมแล้วหล่อหลอมให้เป็นนโยบายเดียวกันผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีเมื่อ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการหารือกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีความคืบหน้าอย่างไรนายเศรษฐากล่าวว่าได้พูดคุยหารือเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันแล้วก็มีข้อคิดฝากเป็นการบ้านไป 2-3 ข้อผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าพรรคก้าวไกลหวังว่าจะมีการนำนโยบายของพรรคก้าวไกลมาพิจารณาด้วยหรือไม่นายเศรษฐาตอบว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราก็นำมาพิจารณาหมดผู้สื่อข่าวถามอีกว่ากรณีมีชื่อนายพิชิตชื่นบานนักกฎหมายชื่อดังเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีแทนนายชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐากล่าวว่าเข้าใจว่าได้รับมอบหมายให้ไปทำเรื่องอื่นส่วนนายพิชิตนั้นได้ช่วยงานตนมานานแล้วผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสความไม่พอใจการพิจารณาตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีของสสพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐากล่าวตอบว่าขอให้ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างแต่อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ขออธิบายก่อนขอให้ดูรายชื่อทั้งหมดและโครงสร้างการแบ่งงานก่อนจะพยายามเต็มที่ไม่ให้ทุกคนผิดหวังวันนี้ก็จะเข้าประชุมสสด้วยหากมีโอกาสก็จะชี้แจงหากมีปัญหาไม่พอใจเราก็ต้องคุยกันในบ้านและเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคที่จะต้องช่วยกันชี้แจงต้องทนุถนอมจิตใจกันนายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำเรื่องนี้สำหรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์รายชื่อว่าที่รัฐมนตรีที่สื่อเปิดเผยออกมาเทียบกับคณะรัฐมนตรีชุดเก่าไม่ได้นายเศรษฐากล่าวตอบว่าขอไม่ตอบเพราะไม่ค่อยแปลเท่าไหร่ขอให้ใจเย็นนิดหนึ่งให้เกียรติท่านว่าที่เหล่านั้นขอให้โอกาสให้ว่าที่รัฐมนตรีทุกท่านขอให้ดูผลงานเป็นหลักนะครับก็เป็นข้อชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีนะครับได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนที่ได้สอบถามเรื่องนี้ข่าวคืบหน้าเรื่องของคณะรัฐมนตรีจะได้นำรายงานให้ท่านได้รับรู้รับทราบเพิ่มเติมเข้ามาต่อไปส่วนข่าวคืบหน้าที่ทางผู้จัดการออนไลน์ได้รายงานข่าวว่าปิดกล่องคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งครบ36รายชื่อทนายถุงขนมโผนั่งรัฐมนตรีสำนักนายกดูแลด้านกฎหมาย29สิงหาคมข่าวคืบหน้าโดยครบแล้ว36รายชื่อเศรษฐาหนึ่งส่งให้ตรวจสอบคุณสมบัติขั้นสุดท้ายสุทินฝ่าดงท็อปบูธกลุ่มกลาโหมทรงเสริมศักดิ์นั่งวัฒนธรรมกิจดารัฐมนตรีช่วยคลังกินโควต้ารวมไทยสร้างชาติฮือฮาพิชิตชื่นบานทนายถุงขนม2ล้านโผล่นั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเบียดชูศักดิ์หลุดโผข่าวขึ้นหน้า28สิงหาคม2566ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ารายชื่อบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีหรือครม.เศรษฐาหนึ่งจำนวน36รายชื่อได้ส่งรายชื่อให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสรค.ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย1นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีคลัง2นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีพาณิชย์3นายปานปรีมหิทานุกรรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีต่างประเทศ4นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี5นางพวงเพชรชลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี6นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี7นายแพทย์ชลน่านสีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข8นายประเสริฐ
จันทรวงศ์ทองรัฐมนตรี DES 9นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคม10นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม11นางสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา12นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีวัฒนธรรม13นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง14นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคม15นายสุรพงศ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม16นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ17นายเกียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย18นายชัยยาพรหมารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์พรรคภูมิใจไทย19นายอนุทินชาญวิรกุลรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย20พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ21นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน22นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา23นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย24นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย25นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ26นายณภินทรศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์พรรคพลังประชารัฐ21พลตำรวจเอกพัชรวาทวงศ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม28ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์29นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข30นายไผ่ลิกรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์พรรครวมไทยสร้างชาติ31นายพิรพันธ์สาลีรัตน์ทวิภาครองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีพลังงาน32นางสาวพิมพ์พัชราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม33นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์34นายกิตดาจินวิจารณะรัฐมนตรีช่วยคลังพรรคชาติไทยพัฒนา35นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พรรคประชาชาติ36พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมสำหรับรายชื่อครม.เศรษฐา1มีการปรับเปลี่ยนช่วงสุดท้ายโดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีการตัดพลเอกรัฐพลนาคพาณิชย์ที่เดิมมีข่าวว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกไปโดยขยับนายสุทินมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและให้นายเสริมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายเกียงเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนายชัยยาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ที่น่าสนใจก็คือนายพิชิตที่มีชื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลด้านกฎหมายในช่วงนาทีสุดท้ายเบียดนายชูศักดิ์สิรินินที่เดิมวางตัวเป็นรองนายกด้านกฎหมายหลุดออกไปในส่วนนายกฤษดาปลัดกระทรวงการคลังที่ได้รับการวางตัวเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังปรากฏว่าเป็นการเสนอชื่อจากพรรครวมไทยสร้างชาติและมีนางสาวพิมพ์พัชราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขณะที่นางพิชารัตน์ราวหะพงษ์ชนะสสบัญชีรายชื่อไม่มีชื่อในคณะรัฐมนตรีรอบนี้สำหรับนายพิชิตชื่นบานถือว่าเป็นมือกฎหมายที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากครอบครัวชินวัตรโดยเป็นหัวหน้าทีมทนายความของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก่อนจะมีกรณีหิ้วถุงขนมใส่เงินสด2 ล้านบาทไปมอบให้เจ้าหน้าที่ธุรการศาลระหว่างการพิจารณาคดีที่ดินย่านรัชดาภิเษกของศาลฎีกาคดีแผนกอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อปี 2551 ครั้งนั้นศาลมีคำสั่งจำคุกนายพิชิต6 เดือนไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาลจากนั้นนายพิชิตยังถูกสภาทนายความลงโทษลบชื่อออกจาก
ทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทนายความได้เป็นเวลา5 ปีกระทั่งการเลือกตั้งปี 2554 นายพิชิตได้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและมีบทบาทในการสนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยภายหลังรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกรัฐประหารปี 2557 และนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกดำเนินคดีโครงการรับจำนำข้าวนายพิชิตก็ยังได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยในการเลือกตั้งปี 2562 นายพิชิตจะไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อในนามพรรคไทยรักษาชาติแต่พรรคถูกยุบก่อนการเลือกตั้งกระทั่งมีชื่อเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในรัฐบาลนายเศรษฐาครั้งนี้ครับก็เป็นเรื่องราวข่าวการเมืองในการฟอร์มคณะรัฐบาลของเศรษฐาหนึ่งนะครับข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมกันเข้ามาไปทางด้านกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รายงานข่าวเศรษฐกิจทอทรับลูกนายกเศรษฐาเคลียร์ตารางบินรับนักท่องเที่ยวจีนทอรับลูกนายกเศรษฐาเตรียมเคลียร์สล็อตการบินถูกทิ้งร้างในตารางบินฤดูหนาวนี้หวังเพิ่มขีดความสามารถเปิดรับเที่ยวบินจีนเพิ่ม 20% มั่นใจนโยบายฟรีวีซ่าจะกระตุ้นนักท่องเที่ยวตัดสินใจเดินทางขณะที่กปท.เร่งประสานทุกแอร์ไลน์ให้มีความพร้อมรับในการฟื้นตัวเรื่องนี้ทางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็นำทีมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยประชุมที่พรรคเพื่อไทยร่วมกับผู้ประกอบการสายการบินของไทย8สายการบินวันที่ประกอบด้วยการบินไทยบางกอกแอร์เวย์ไทยแอร์เอเชียไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์นกแอร์ไทยสมายไทยไลออนแอร์และไทยเวียดเจ็ตรวมถึงหารือกับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทท.และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกปท.เกี่ยวกับสถานการณ์คมนาคมทางอากาศที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นปลายปีนี้สำหรับปัญหาที่เสนอนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยเช่น 1. การเพิ่มจำนวนเที่ยวบินให้ทันไฮซีซั่นอย่างน้อย 20% 2. การเพิ่มศักยภาพเครื่องบินให้การปรับเที่ยวบินที่จะเพิ่มขึ้น 3. การเพิ่มโอกาสผลักดันนักท่องเที่ยวในตลาดขนาดใหญ่เช่นจีนและอินเดีย 4. การเพิ่มจำนวนเครื่องบินให้เหมาะสมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยนายเศรษฐาได้กล่าวขอบคุณทอท.ที่ร่วมมือส่งเสริมการทำงานกับรัฐบาลเพื่อไทยในการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นก็ส่งเสริมรายได้เข้าประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นทั้งการบริหารจัดการในสนามบินการเพิ่มเที่ยวบินและการเพิ่มหรือขยายรันเวย์ข้อเสนอของสายการบินเป็นความร่วมมือที่ดีในการร่วมกันส่งเสริมและสร้างรายได้เข้าประเทศเป็นเรื่องดีที่ทุกสายการบินตอบรับนโยบายฟรีวีซ่าในประเทศที่มีศักยภาพเช่นจีนคาดว่าทุกสายการบินต้องการขยายจำนวนเที่ยวบินรับนักท่องเที่ยวตอบรับนโยบายทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและต่างประเทศทั้งนี้รัฐบาลเพื่อไทยมีแผนจะไปโปรโมทการท่องเที่ยวไทยในต่างประเทศในปี 2567 ในเที่ยวบินที่มีความพร้อมแต่ละสายการบินมีสัญญาณที่ดีว่าหากรัฐบาลสามารถเพิ่มการท่องเที่ยวในไทยได้สายการบินก็จะแข่งขันกันโปรโมทการท่องเที่ยวร่วมกันซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงตั๋วโดยสารราคาที่เหมาะสมขับข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเรื่องนี้เพิ่มเติมกันเข้ามาไปทางด้านข่าวคืบหน้าเพิ่มเติมผู้จัดการออนไลน์รายงานว่าเพื่อไทยจัดให้สุทินคุมกลาโหมหลังมีกระแสต้านบิ๊กเล็กส่วนรทสช.จัดพิมพัฒนานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวิวกุลวุฒิวิทิตสารเกิดมาเพื่อแบดมินตันจากตีเพื่อเอาชนะภูมิแพ้สู่แชมป์โลกชายเดี่ยวคนล่าสุด29 สิงหาคม 2566 ข่าวคืบหน้าก็ในเรื่องของข่าวปนข่าวท
ที่ทางทีมข่าวได้รับการวิพากษ์ในมุมมองก็โปรดใช้วิจารณญาณในเรื่องนี้เพื่อไทยจัดให้สุทินคุมกลาโหมหลังมีกระแสต้านบิ๊กเล็กส่วนรทสช.จัดพิมพ์ภัทรานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโผครม.เศรษฐาหนึ่งนิ่งแล้วทุกพรรคส่งรายชื่อรัฐมนตรีให้พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและรายชื่อทั้งหมดถูกส่งไปที่เลขาคณะรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบประวัติก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าเป็นที่ประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นมีชื่อสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจะได้ดูแลกระทรวงนี้คนส่วนใหญ่ที่เห็นชื่อต่างก็นึกขำว่าจะเป็นไปได้อย่างไรทางพรรคให้เหตุผลว่าเพื่อความเป็นสากลที่จะให้พลเรือนไปกำกับดูแลทหารเมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามเจ้าตัวยังปล่อยมุกที่ขำหนักขึ้นไปอีกว่าที่ถูกเลือกคงเป็นเพราะนามสกุลคลังแสงเมื่อมีคลังแสงอยู่ในตัวแล้วคงจะประหยัดงบซื้ออาวุธได้เยอะอันนี้ก็เป็นมุกนะครับแต่หลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการนำชมห้องทำงานอาคารต่างๆรวมทั้งชมนกชมไม้ในทำเนียบรัฐบาลเมื่อกลับออกมาในวันรุ่งขึ้นโผรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปลี่ยนไปเป็นบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพานิชอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติที่เคยเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของบิ๊กตู่ในช่วงที่โควิดระบาดหนักแค่เห็นชื่อบรรดาสสสายอีสานของพรรคโดยเฉพาะบรรดาคนเสื้อแดงก็ออกมาประสานเสียงไม่เอาทันทีเพราะพวกเขายังฝังใจกับเหตุการณ์ที่ทหารด่านหน้าออกมาสลายการชุมนุมในปี 2553 ทำให้คนเสื้อแดงบาดเจ็บและก็ล้มตายจำนวนมากนอกจากนี้คนในพรรคมีอีกเยอะแยะพร้อมให้เลือกโดยเฉพาะสสอาวุโสในภาคอีสานทำไมจะต้องไปเอาคนนอกอย่างบิ๊กเล็กเข้ามาด้วยอันนี้ก็เป็นมุมมองของสื่อที่วิพากษ์การเมืองสำหรับบิ๊กเล็กนั้นเป็นเตรียมทหารรุ่นที่20ตท20รุ่นเดียวกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัตน์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.โดยเติบโตมาคู่กันในกองทัพบกนอกจากนี้ยังเป็นที่ปรึกษาพิเศษของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยเรียกได้ว่าบิ๊กเล็กกับลุงตู่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานร่วมกันใกล้ชิดสนิทสนมเมื่อลุงตู่ลงจากอำนาจหากจะมีคนคุมกลาโหมคุมทหารก็ต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้จึงห้ามไม่ได้ที่จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าเป็นเรื่องต่างตอบแทนที่ลุงตู่สั่งสวในสายให้โหวตหนุนเศรษฐาจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นเมื่อมีกระแสต้านชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพานิชจึงปรากฏในโผเพียง 2-3 วันล่าสุดชื่อสุทินคลังแสงก็กลับมาติดโผรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะได้ดิบได้ดีถูกโฉลกกับนามสกุลคลังแสงจริงๆในคราวนี้นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้โควต้า2รัฐมนตรีว่าการและ2รัฐมนตรีช่วยโดยรัฐมนตรีว่าการเป็นกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรมส่วนกระทรวงพลังงานนั้นมีชื่อสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่รักษาการอยู่ในปัจจุบันกับพิรพันธ์สารีรัตน์วิภาคหัวหน้าพรรคเป็นคู่แคนดิเดตสุดท้ายก็เป็นพิรพันธ์ที่ได้นั่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นว่ากันว่าเสียเฮงสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานเล็งไว้ตั้งแต่ต้นและมีข่าวในเชิงออฟไซด์ว่าแอบไปเจรจากับทางพรรคเพื่อไทยให้ช่วยผลักดันจึงสร้างความไม่พอใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคโผออกมาในตอนแรกจึงเป็นชื่อหม่อมหลวงชโยธิตกิจดากรสสบัญชีรายชื่อของพรรคต่อมาก็มีชื่อพิชารัตน์เราหาพงษ์ชนะสส2 สมัยโดยสมัยแรกในปี 2562 เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
และครั้งนี้ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติพอมีชื่อว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเจ้าตัวขอไปพอมีชื่อว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเจ้าตัวก็ออกอาการงงตกใจมีแต่คนถามมาเล่นเอาปวดหัวตลอดทั้งวันล่าสุดข่าวรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติส่งให้ไปตรวจสอบประวัติเพื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นชื่อพิมพัฒนาวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชสายกปปสที่ได้ย้ายมาจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อจะไปนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยชั่วโมงนี้ใครๆก็ต้องพูดถึงและชื่นชมยินดีกับวิวกุลวุฒิวิทิตสารหลังจากสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการแบดมินตันไทยด้วยการเป็นนักกีฬาแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวคนแรกที่คว้าแชมป์โลกจากการเข้าแข่งขันในรายการ BWF World Championship 2023 ที่รอยัลอารีนากรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ฟังว่าวิวกุลวุฒิวิทิตสารจะได้เดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในเช้าวันที่ 29 สิงหาคมซึ่งเชื่อได้ว่าจะมีแฟนๆกีฬาแห่แหนไปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นแน่นอนวิวกุลวุฒิมือวางอันดับ 3 ของโลกถือว่าเป็นนักกีฬาแบดมินตันคนที่ 4 ของไทยที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ต่อจากน้องเมรัชนกอินทนนท์ประเภทหญิงเดี่ยวปี 2013 และบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต่รัตนชัยประเภทคู่ผสมปี 2021 คุณหญิงปัทมารีสวัสดิ์กูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกและนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงวิวว่าฟอร์มการเล่นพัฒนามากขึ้นตามลำดับทั้งเกมรับที่เหนียวแน่นอีกทั้งมีเกมบุกที่เฉียบขาดรวมไปถึงจิตใจที่มุ่งมั่นไม่เคยย่อท้อถึงแม้จะเจอกับคู่แข่งที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมก็ตามวิวเป็นนักกีฬาแบดมินตันที่ปรับรูปแบบเกมระหว่างการแข่งขันได้ด้วยตนเองแสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดในกีฬาแบดมินตันที่จะทำให้วิวสามารถเล่นกับคู่แข่งขันได้หลากหลายรูปแบบดังเกมที่คว่ำโคไดนาราโอกะมืออันดับ 4 ของโลกจากญี่ปุ่นคู่ปรับคว้าแชมป์โลกมาครองได้วิววันนี้วัย 22 ปีเกิด 11 พฤษภาคม 2544 ก่อนนี้เป็นแชมป์เยาวชนโลก 3 สมัยติดต่อกันปัจจุบันสังกัดสโมสรโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดตักศิราของนักแบดมินตันระดับโลกของไทยกุลวุฒิวิทิตสารเป็นบุตรของนัทวัชระและนัทกนกวิทิตสารมีน้องสาว1 คนคือสรัญรักษ์ซึ่งเป็นนักกีฬาแบดมินตันเช่นเดียวกันนะครับพูดได้ว่าครอบครัวกุลวุฒิเป็นครอบครัวแบดมินตันโดยแท้ก็คงไม่ผิดโดยวิวกุลวุฒิเริ่มต้นเล่นแบดมินตันเมื่ออายุ 7 ปีเริ่มต้นด้วยการตามพ่อเป็นผู้ฝึกสอนแบดมินตันไปที่สนามแบดมินตันว่ากันว่ากุลวุฒิเริ่มต้นตีแบดมินตันเพื่อความสนุกสนานและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อเอาชนะโรคภูมิแพ้อากาศต่อมาจึงเริ่มฝึกซ้อมอย่างจริงจังเพื่อลงแข่งขันในระดับยุวชนและเยาวชนภายในประเทศในสังกัดชมรมแบดมินตันเสนานิคมวิวฉายแววโดยเด่นการเป็นนักกีฬาแบดมินตันตั้งแต่บัดนั้นโดยได้รางวัลชนะเลิศอย่างสม่ำเสมอในปี 2557 อายุได้ 13 ปีกุลวุฒิได้ย้ายเข้าสังกัดโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดและได้รับโอกาสแข่งขันในระดับชาติและระดับนานาชาติด้วยความเป็นเลิศกว่าเด็กในรุ่นเดียวกันวิวยืน 1 ชนะเลิศในทุกปีการแข่งขันต่อเนื่องจนคว้าแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวด้วยวัยเพียง 16 ปี 5 เดือนนับเป็นแชมป์เยาวชนประเภทชายเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย
เชื่อกันว่าจากผลงานที่คว้าแชมป์โลกมาได้ครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับวิวกุลวุฒิเดินหน้าสานต่อความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้อีกมากมายในอนาคตอย่างเช่นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้วิวกุลวุฒิจะเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมแบดมินตันทีมชาติไทยที่จะไปร่วมแข่งขันในศึกเอเชียนเกมที่หางโจวประเทศจีนสำหรับวิวกุลวุฒิจะเป็นอีกหนึ่งในความหวังของแบดมินตันไทยที่จะมีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญรางวัลแรกในศึกโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยวันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยเป็นแรงใจให้วิวกุลวุฒิกันนานๆจากเด็กที่เป็นเด็กที่หยิบไม้เบ็ดมาตีเพื่อเอาชนะโรคภูมิแพ้สู่แชมป์โลกชายเดี่ยวคนล่าสุดวันนี้ต้องบอกว่าวิวกุลวุฒิวิทิศสารเกิดมาเพื่อแบดมินตันจริงๆนะครับก็เป็นการแสดงวิพากษ์ในส่วนของทีมข่าวทีมงานที่ได้รับรายงานจากทีมข่าวได้รายงานกันเข้ามาทั้งข่าวการเมืองและก็ข่าวกีฬาที่ได้รับรายงานกันเข้ามาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางทีมข่าวผู้จัดการออนไลน์ได้รายงานข่าววันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมกุเศษเพชรสำริดบรรณาธิการข่าว9 นิวก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวชาวบ้านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารถ้าอยากหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.9hnanews.com ก็จะมีข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศในรอบ24 ชั่วโมงติดตามข่าวสารด้วยความเข้าใจรอบด้านสุขกายสบายใจสวัสดีครับศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนมาพบมาปะกันอีกเช่นเคยในรายการปกิณกะแห่งธรรมะสัพเพระเนาะปะกันทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และในวันเดียวกันนี้เป็นประจำณทางสถานีวิทยุแห่งนี้ญาติโยมก็ฟังกันที่นี่ เป็นเวลาไม่เกิน30 นาทีต่อไปนี้เอามาไหว้พระสวดมนต์ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระพันปีหลวงสมเด็จพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เจริญพรญาติโยมตั้งอกตั้งใจเน้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนัมมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิมหาบัจจิลาลังการโนทัยยานังปิยาคัตติโยมหาเทชานุภาโวจาภาโอสัตตวิจักขโนภัลละหังกตัญญูตาทาเยพุทธาติติภการะโวทายามานะสัสสัมปันโนสัทธากรณะโควิโตสังฆาคานุปาทานเนนะธัมมิการะขะคุติยาสัพเพสังสัมมานานัมปิสัพเพสังรัตถวาสินังสัพพะกิจจานิการเรติสารติกานิสัพพะโสอุปัสสตะการังเกหิอาเนเกหะปิปันติโตเศตัสสะละชะภาวัสสะอนุรูปโปอนินติโยตัสสะมาทานินะรินโตยังสัมปุณณปุญญาปารมีวรมุตตาปิสิตโตวะทัสสะโมโหติคัตติโยรัตนัตตยานุภาเวนะราชูนังปุญญาเตชะสาปรเมนทมหาราชาอิกายุโกนิรามโยวันนวาภาละสัมปันโนสุขิโตโหตุสัพพะทารัตถาปิปาลโนปะยังวิจาระยังวะโยนิโสรัชังตัมเมนะการเรตุราชาธัมมังอโคปะยังสัมพุทธัสสะสนังเสถังอุปธัมปตุฐานะโสปัปโปตุสัพพะโสทินจาสัพพัญจชยมังคะลังจิรังละเชปฏิธาโตสัทธาปัตตรานิปัสสโตสัพพ
พันธลายะโมขายะเทวารักขันตุนังสทาติภวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอทุกพระองค์นั้นจงทรงพระเจริญผมอุตุได้ประกาศบอกว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันก็ว่ามีฝนตกมิดมัดเวลาประมาณ18 นาฬิกาหรือ6 โมงเย็นก็เดียวก็หายเซฟหายซอยแสงของพระจันทร์และของเดือนก็ยังแจ้งอยู่แต่มีฝนลงมามิดมัดปัจจุบันนี้ลมก็บ่แห้งอุณหภูมิปัจจุบัน26 องศาเต้าทว่าโอ้ยพอออกไม่ออกญาติโยมเป็นผู้ฟังที่ตัวเจ้าหกล้มนั่นนะต้าวนั่นนะก็บาดเจ็บมาเป็นอย่างนี้คือศรัทธาทั้งหลายสบายอกสบายใจได้มันเต้าใหญ่หรอกเต้าใหญ่โดยมันเป็นวันเปิดศูนย์สุขภาพชุมชนสาเหตุที่เต้าก็เป็นอย่างเมาเหลวแล้วก็สั่งตุว่าก็เดี๋ยวก็ลงไปเนิร์ดตัวลุงอย่าไปปั่นปอนอนุญาตโยมก่อนไปตานขันเข้าเมาเงื่อเนาะเสียไปสะดุดอะค่ะต้าวลงไปคนปรากฏว่าศอกไปคูดหัวเข่าไปคูดฝ่ามือไปคูดมีแผลเล็กน้อยปอดสบายดีทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนมาไหนได้ได้กินก็ลำน้ำลงรับดีศรัทธาก็เป็นห่วงกันพากันมาถามมาหาขอบใจนักๆแต่วันนี้ฉันเจ้าแล้วก็ไปที่วัดขันแก้วนะไปดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยคณะกรรมการส่วนขางส่วนโหนจะมาตรวจดูหมู่บ้านขันแก้วแต่ว่าก็มีพระมหาเถระหลายตนหลายองค์เดินทางมาจากต่างจังหวัดนครศรีธรรมราชมาจากโคราชมาจากอุดรมาจากจังหวัดราชบุรีนครสวรรค์แล้วก็ตั้งกำแพงเพชรตั้งเชียงรายตั้งพะเยานี่ตั้งลำพูนแม่ห้องสอนเชียงใหม่เฮาโดยมีหลวงพ่อพรหมเสนาบดีเป็นเขาเป็นประธานพร้อมพระธรรมวชิระเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าในเชียงใหม่ก็พากันไปนักไปหลายอำเภอด้วยกันโดยงานราชการมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานแต่ว่าพร้อมรองพร้อมสำนักพุทธวัฒนธรรมทั้งอบจ.ทั้งเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนทุกองค์กรทุกหมู่เหล่ามาเถระทั้งหลายเป็นฉันเป็นแล้วก็ไปก็เอาตุเจ้าวัดเนนแต่เข้าแถวเอาญาติโยมไปเข้าแถวต้อนรับแล้วเพิ่นมาถึงก็ไปพักดูการฟ้อนเล็บฟ้อนลำอวยพรของพ่อแม่พี่น้องญาติโยมศรัทธาวัดขันแก้วเดี๋ยวก็ไปแอวตรวจดูบุตรงานอบต.หรือหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลขอบใจเนอต่อคณะสงฆ์แต่ละตำบลที่เอาผลงานไปแสดงเมื่อวันวานนี้แล้วก็มีการปล่อยโค2 ตัวกำนันก็ขึ้นสู่บนวิหารก็มีการไหว้พระสวดมนต์บทที่ธรรมภาพสวดไปตะกี้เนี่ยถวายคือแก่พระเจ้าแผ่นดินพระราชินีพระพันปีหลวงพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็เจริญจิตภาวนาแล้วก็เปิดประชุมกันเสนอผลงานกันใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงกว่าเกือบจะ3 ชั่วโมงคณะผู้ตรวจนั้นที่มาจากคนกลางก็ปิกคนเทพคนเหนือนี่ก็จะไปตรวจกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่ลาน้อยนะแต่ว่าก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้องท่านควรวนลายขันแก้วสันประสักต้นแก่หลายหมู่บ้านด้วยกันร่วมกันขอบใจนักขอบใจละลายงานก็เสร็จไปถามตุเจ้าวาดเป็นไงพ่อของท่านเอาสบายใจแล้วตุลุงเอามาคิดญาติโยมการงานใดก็ตามที่ญาติโยมทำตุเจ้าทำแต่ว่าจะเป็นงานค้างานขายงานทำในตำแหน่งหน้าที่นะงานทุกสิ่งทุกอย่างการบ้านการจองการทุกชนิดเมื่อจะทำมันอาจจะมีความฝึกยากเนาะฝึกยากจะทำถึงยากจะทำก็รู้ว่าจะทำจะได้ก็จะมีที่ปรึกษามีคนนั้นคนนี้มามาจากที่แนะทำไปด้วยความวิริยะอุตสาหะจัดงานแต่ละครั้งทำงานแต่ละเตื้อญาติโยมสิ่งที่ต้องมีคือขันติคือความอดทนต่อการงานแล้วต้องใจอดกลั้นยิ่งทำงานกับหมู่หลายสมัยคนนั้นก็จะเอาอย่างนั้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้แต่ทำไปแล้วหมู่นั้นจะเอาอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงใหม่นาจิตต่างจิตต่างความคิดญาติโยมงานนั้นถ้าอย่างนั้นก็นานแล้วนานเสร็จมันจะต้องมีประธานเนี่ยจัดการฟังกันบ้างงานที่ไหนงานอย่างใดก็ตามผลงานถ้ามันเสร็จไปแล้วก็โล่งใจดีใจมีความสุขใจปีติเกิดขึ้นแม้แต่เราจะเป็นนั่งนั่งขายวันนี้จะได้ขายก็จ้ามได้ขายก็จ้าต้องไปกึศมันถึงได้ขายจะได้ขายน้อยขายนักก็แล้วแต่โอกาสเวลาแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ของที่เอาไปขายมันถึงได้ขาย
ขายเรียบร้อยก็ดีใจละมันนับพอมันนี่ได้แต่อันแต่ว่าได้แต่อันนี่นะแต่วันผู้เริ่มต้นใหม่ชีวิตไม่ต้องต่อสู้ไปอย่างนี้จะไปท้อแท้ต่ออุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าฉะนั้นเอาจะยะอย่างจะประสำเร็จขอตั้งใจอย่างมันก็จะสำเร็จถ้าว่าตั้งใจนี่สำเร็จได้ยากเป็นธรรมภาพได้ประกาศญาติโยมไปว่ามีความตั้งใจที่จะสร้างห้อง ICU ที่โรงพยาบาลหางดงร่วมกับเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนเพราะมันต้องใจทุนทรัพย์ถึง9 ล้านกว่าบุญ เริ่มต้นเอามีสักอย่างเอาก็ต้องสู้กันต่อไปเอาว่าสู้บ่ไหวบ่ได้บ่มีนี่นะมันก็ถึงมีมันก็ถึงมันได้มันก็ถึงมันเสร็จแต่เดียวก็ดีอกดีใจที่ญาติโยมทุกสารทิศได้มาช่วยสืบต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เดียวกันเวลาเจ็บเป็นนักโรงพยาบาลหางดงมันมีห้อง ICU มีที่รักษาให้เจ็บนักป่วยนักว่าคนบ้านคนวัดจะต้องติดต่อไปห้องยาอื่นๆเมื่อมันว่างเอากันไปตายน่าเสียดายแทนที่จะต้องสืบชีวิตต่อชีวิตอยู่ได้ดังนั้นจำเป็นต้องมีเครื่องมือการแพทย์เป็นต้นบาดเตียงกับอุปกรณ์ต่างๆเครื่องช่วยหายใจเหล่านี้เนาะมันจะสูงอย่างใดก็ต้องสู้ขอบใจเนอะตัวแม่บัวโรยดวงแก้วบ้านป่าสักประปูนได้ห้องมา200 บุญการไปหาอุ้ยทาอุ้ยสุขอรุณดวงแก้วขอบใจต่อคุณพงธรจันเลื่อนบ้านที่ไหนเปิ้นบอกเนาะออกมาบปะธรรมาภาพ500 กล่องบุญแต่วันนี้ธรรมาเองก็ไปงานตรวจดูหมู่บ้านรักษาศีล 5พี่น้องญาติโยมมาจากอำเภอสังกำแพงเจ้าทิศเจ้าอยู่วัดเปิดรายงานขอบใจต่อพ่อบุญทรงแม่เปลี่ยนทองวันก้อนคุณนิวัฒน์คุณจรัสศรีอุปัตตะนายอินสมนางสาวสุภาวันเด็กหญิงณประภัสบัวใสและยมเฉลิมชัยยมนิสารัตน์เด็กหญิงยานิพันธ์กันล่าอยู่จากอำเภอสันกำแพงได้หอมมาซื้อเครื่องมือการแพทย์โดยชีวิตเพื่อนมนุษย์ 11,200 กล่องบุญขอบใจนักๆนึยมเนอะอย่าไปเจ็บไปเป็นอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อจำเริญด้วยอายุวันนะสุขะพละมาต่อจากนั้นมีกตัญญูตานไปหาพ่อตุ้ยใจแม่ตุ้ยอุวันป้อนพ่อดีแม่สาวันป้อนแม่คำปันวันป้อนนายมานิตอุปัตตะเนาะก็ขอบุญกินบุญทานจงไปรอดถึงท่านเหล่านั้นด้วยจิตเนี่ยโยมทั้งหลายเมื่อเอาบัตรทำก็ขึ้นยากถ้าขึ้นยากก็ถึงทำบัตรได้เพราะคำว่าขึ้นยากเงาไว้นะอันนั้นเป็นอุปสรรคเราจะต้องทำแล้วก็ต้องทำอย่างจริงจังจริงใจทำให้ถูกต้องประพฤติศีลประพฤติธรรมประโกหกตอแหล